สักการะพ่อขุนบางรายมหาราชในวันนี้ถ้าพ่อครูวันลบแต่งตัวเสร็จสับเรียบร้อยแล้วเนอะนะครับเรียนเชิญได้มาทำหน้าที่ทำพิธีเนอะและก็จะมีดีเจชชนะมานนะครับจาก 92.50 เมกะเฮิรตซ์องค์กรสาธารณประโยชน์รักเชียงใหม่ 51 นะครับได้มาเป็นผู้เป่าสังนะครับคือพิธีมันได้เข้มขลังและศักดิ์สิทธิ์ยิ่งขึ้นไปนะครับกับขอนะครับเรียนเชิญบรรดาพ่อพี่น้องที่ฟังอยู่ทางบ้านตอนนี้คลื่นวัดเสาหินถ่ายทอดแล้วเนาะนะครับได้ถ่ายทอดแล้วนะครับกราบนมัสการขอบพระคุณไปยังเมตตาปรมีธรรมในท่านพระคุณเจ้าท่านพระครูสมุวิสุวัตรวรกิจโจนะครับเจ้าวาดวัดฝ่ายหินผู้อำนวยการสถานีขึ้น 104.50 เมกะเฮิรตซ์นะครับแล้วก็ขึ้น 96 ตัวนะครับได้ทำการถ่ายทอดกับหลวงพ่อพระครูสมุวิสุวัตรเป็นได้ส่งนะครับเจ้าหน้าที่นะครับตึงสามเณรและก็ตึงผู้ดูแลเครื่องเสียงนะครับได้มาทำการถ่ายทอดวันนี้พุทธประมาณบ่าย 2 บ่าย 3เพื่อนะครับเพื่อจะถ่ายทอดนะครับแล้วงานเขาก็มีเห็มหลายอย่างนะครับเดี๋ยวพ่อครูวันลบก็จะได้มาเรียนชี้แจงตัวนะครับหลังจากที่ทำพิธีบวงสรวงเสร็จแล้วนะครับขอบคุณไปยังนะครับน้องมินนะครับพร้อมกับทีมงานนะครับได้มาตั้งเครื่องบวงสรวงอย่างเร่งด่วนนะครับแต่ว่ามืออาชีพครับทำเมื่อใดก็สำเร็จเมื่ออันและอย่ามาจัดเก้าอี้นะเจ็ดเก้าอี้คือตัวนะขอบคุณนะครับน้องมินนะครับกับขออนุโมทนากับพ่ออาจารย์รัตน์ปรพงศ์นะครับไม่พงพันธ์ด้วยนะครับปรพงศ์เจ้าของพึ่งน้อยเบเกอรี่อันนี้แล้วไผ่จะมาตานช่วงนี้ครับท่านพระมหาสมบัติชวนาเมธีนะครับจะมาเป็นเจ้าปอนเนอร์นะครับจะมาตานป้าป่านะครับสามัคคีเพื่อที่จะได้สมทบทุนนะครับบำรุงสถานีคลื่น 96 นะครับคลื่นพระธาตุดอยสุเทพนี่นะครับสำหรับเจ้าหน้าที่ผู้ดูแลตัวนะครับแล้วก็หลายๆอย่างเนาะก็ขอเรียนเชิญได้เนอร์ครับได้นะครับมาทำบุญได้นะครับมีซองมีอย่างนะครับหรือว่าจะถวายกฐินด้วยนะครับกฐินสามัคคีของวัดผาบ้องนะครับวันที่ 18 พฤศจิกายนนะครับก็ลวดถวายได้เด้อที่ท่านพระมหาสมบัติชวนาเมธีครับวันนี้นะครับท่านพระคุณเจ้าหลายรูปเด้อตั้งแต่ท่านพระครูอดุลศิลกิจนะครับเจ้าคณะตำบลหายาท่านพระครูนะครับโอ้หลายรูปนะครับวันนี้นะครับท่านมหาสมบัติก็เป็นหนึ่งในสงฆ์นะครับหลายรูปนะครับมีเหววัดสุพรรณรังสีนะครับท่านพระมหาสุภชัยหรือว่าพระครูศิริสุตาพิมลด็อกเตอร์นะครับซึ่งเป็นเจ้าคณะอำเภอตุ้งหัวช้างนะครับวัดสุพรรณรังสีละปูนนะครับก็จะเมตตามารับทักษิณานุปทานเช่นเดียวกันนะครับตอนนี้เรารอพ่อครูวันลบเนอะตอนนี้แขกผู้หลักผู้ใหญ่หลายคนหลายท่านพร้อมแล้วครับอย่างเจ้าพงเดชนลำพูนนะครับแล้วก็พ่ออาจารย์นะครับพ่ออาจารย์รัตน์ปรพงศ์เจ้าของพึ่งน้อยเบเกอรี่นะครับและเป็นเจ้าภาพกฐินสังฆทานตัวนะครับที่จะถวายพระสงฆ์ในทักษิณานุปทานในช่วงต่อไปนะครับแล้วก็คุณปราโมทสมการและที่ลืมมาได้ก็คือท่านพลตรีสุเมธขจรประสาทซึ่งเกิดในวันนี้พอดีนะครับครบ52 ปีนะครับแต่เพื่อนขอเออร์ลี่ก่อนนะครับขอเออร์ลี่ก่อนท่านอาจารย์ปราโมทสมการสะพานบุญนะครับเทียมนั่งเนอะสหาที่นั่งได้แล้วเนอะครับพ่อครูกวนลบเก็บจะพร้อมแล้วนะครับครับเก็บจะพร้อมแล้วนะครับก็วันนี้นี่จ้างฟ้อน30 ชุดนะครับ30 คณะนะครับที่จะได้มาร่วมฟ้อนพญามังรายนะครับ784 ปีชาตการผีบอกบนคนบอกลุ่มนะพี่น้องเนอะนะครับเลขนี้เสาะหายากแล้วนะครับเรียนเชิญเนอะเรียนเชิญเลยนะครับกับกิจกรรมพิธีจะได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับถ้าพ่อครูวันลบแต่งตัวเสร็จสับเรียบร้อยแล้วก็ขอเรียนเชิญเนอร์นะครับ
พระครูวรบเตรียมพร้อมแล้วเนาะนิมนต์เจ้าปอนเนอะจะมีคนมาทำบุญละตอนนี้ก็จะมีการฟ้อนกันครับเดี๋ยวเขาจะได้บวงสรวงเนอนะครับบวงสรวงสักการะนะครับพ่อขุนมังรายมหาราชนะครับปฐมกษัตริย์แห่งล้านนาไทยผู้สร้างเวียงกุมกามและก็ผู้สร้างนครเชียงใหม่นะครับนพบุรีศรีนครพิงค์วันนี้กันก็กำหนดใจกับอันนี้โพเดียมนะครับของโพเดียมเมตตาธรรมนะครับในท่านพระมหาสมบัติชวนเมธีนะครับเจ้าคณะตำบลสีภูมิเขต2นะครับเจ้าอาวาสวัดผาบองมังคารารามเปิ้นจะได้ตาลโพเดียมแน่นะครับสำหรับกลุ่มสืบสานศิลปะวัฒนธรรมหอคำพญามังรายนะครับจะได้ใจเป็นประโยชน์จะได้ภูมิฐานสมศักดิ์ศรีเนาะเป็นลำดับต่อไปเป็นการมีงานนะครับโอ้โหจะได้คือหรือว่าภาษาเมืองไม่ว่าของคือนะครับมันแปลมาได้ละคือนี่นะครับไหว้สาท่านพระคุณเจ้าเด้อลุงจากวัดนะครับฝ่ายหินเนาะมาแล้วนะครับหัวหน้าใหญ่มาละนิมนต์เด้อจากนี้ไปขอเชิญอาจารย์วรบจ่าเนอะ1 2 3เอาดีแล้วครับขออนุญาตนะครับได้พูดจากับทุกท่านที่เปิดวิทยุฟังทางบ้านก็ดีแล้วก็ทุกท่านที่มาอยู่บริเวณนี้ก็ดีครับลายหูลายตาเต็มโมดนะครับวันนี้เป็นวันครบรอบ785 ปีชาติการของพ่อพญามังรายเนี่ยถ้ามีอายุประเด็นนี้นะอายุเป็น785 ปีละ785จำง่ายนักอะ785วันนี้เนี่ยมีงานอยู่หลายงานคืองานแรกคือเขามีล้ำลึกถึงพ่อพญามังรายนะครับเรื่องที่2เขาจะมีพิธีสงฆ์นิมนต์สังฆพระสงฆ์10 รูปเพื่อจะมาสวดธรรมนิยามถวายพ่อพญามังรายนะครับและกิจกรรมที่3คือจะมีการบรรยายธรรมของสามเณรที่สมัครมาละประมาณ10 กว่ารูปนะครับและอีกประการหนึ่งเขาจะมีพิธีทอดผ้าป่าประจำปีเพื่อบำรุงสถานีนะครับเพราะนั้นวันนี้แล้วแมลงบุญ5 โมงเกิงแมลงจะมีกิจกรรมเยาวชนยุวทูตวัฒนธรรมเชียงใหม่ถึง5 ทุ่มปิดได้ก่อนการไว้นะถึง5 ทุ่มเนอะวันนี้นะก็เทวดามาเหตุก่อนวันนี้มีละน้องเดินมาฟ้อนเดี๋ยวก่อนนะครับแล้ววันนี้ก็ได้รับเกียรติจากท่านปลัดปัลลพงศ์ซึ่งเป็นรองประธานกลุ่มสืบสานศิลปวัฒนธรรมหอคำพญามังรายพ่อทานินไปบึงจีนแล้วก็ได้ท่านพลตรีสุเมธขจรประสาทได้ท่านประโมทสมการได้เจ้าพงเดชณลำพูนนะครับแล้วก็ป้าเหลียงนี่สำคัญที่สุดแต่ว่าตัวไป
กวดซอเขาสมองมัวเนี่ยแต่ว่าปีนี้เนี่ยขออนุญาตทำความเข้าใจมาได้เจอดังภาครองผู้ว่าทางเจ้าหน้าที่ราชการที่เป็นข้าราชการเพราะว่ากว่าเพิ่นจะมาได้นะ10 โมงต้องเสร็จพิธีหลวงกุ้นก่อนเพื่อจะมาทีนี้เวลาของเขาเนี่ยพระสงฆ์จะรอพอเขาบวงสรวงแล้วพระสงฆ์10 รูปก็จะรอพระสงฆ์เสร็จแล้วก็บรรยายเน้น10 รูปละถ้าบริหารเวลาเนี่ยนะเที่ยงก็บัดแล้วพอบัดแล้วนี่เน้นนี่อย่าบรรยายกับมาเสี่ยง วันนั้นจะบริหารเวลาให้พอดีเนี่ยนะครับอันนี้ขออนุญาตแจ้งครับแล้วประเด็นนี้ได้การละเวลาสมควร สมทบไปแล้วละ โอ้สวัสดีครับท่านประธานโอ้ยสำเร็จเด้อ150 ปี เจ้า ยินดีด้วยจับนี่ครับแล้วจะนั่งได้ท่านนายกสมาคมสตรี4 ล้านนาไทยนะพระนครยังใหม่3จังฟ้อน3,000 คนเนี่ยเต็มเนี่ยเป็นประธานงามได้แต่พระราชยาวันนั้นนะเนาะวันนี้ได้รับเกียรติอย่างสูงเพราะนั้นขอบจุดเทียนชนวนหน่อยเดียวสมทบเอาจำกัดจุดทิ้งก่อนนี่ก่อนเด้ออย่างเดียวเอาดูกันเดี๋ยวขอจะคำประชัดแล้วครับเราเบื้องต้นขออนุญาตดำเนินเชิญท่านประธานคือท่านรัตน์ปรพงศ์รองประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดเชียงใหม่ฐานะที่รองประธานกลุ่มสืบสารจุดเทียนกูนี่นะครับจังภาพได้จังภาพถ่ายรูปกันอาจารย์ไพศาลแล้วถ่ายรูปครับขอบพระคุณท่านรัตน์ปรพงศ์นะครับประธานวันนี้ต่อไปขอเชิญท่านพลตรีชเมธเล่มนี้เนี่ยนี่ครับวันนี้วันเกิดวันเนอะขออนุญาตอวยพรนี่เบิร์ธเดย์วันนี้นะครับโอ้วันนี้เป็นมังคละอย่างยิ่งได้ไหว้สาพ่อพญามังรายนะครับครับขอบพระคุณครับท่านนายกวรยาขออนุญาตจิตอันกลางเนี่ยอันกลางนะครับทดสอบโอเคครับทดสอบ1 2ทดสอบ1 2ขอบพระคุณครับตัวแทนเจ้านายฝ่ายเหนือเอาเจ้าพงเด็กเป็นเจ้าปุ่นนะครับเนื่องจากมีเหตุจำเป็นบางประการผมขออนุญาตเป็นผู้ประกอบพิธีนะครับปีนี้ครับขออนุญาตนะครับและคุณชนะมาเนี่ยจะเป็นอัญเชิญสังจ้างฟ้อนนั่งเต็มๆนะจ้างฟ้อนนั่งเต็มๆเลยครับไอ้สรเชษฐ์เชิญเลยครับนั่งเต็มๆเลยขออนุญาตนะครับลำดับต่อไปจะได้มีพิธีบวงสรวงสักการะพ่อพญามังรายนะครับเนื่องในโอกาสสำคัญคือครบรอบ785 ปีชาตการปีนี้ทุกท่านที่เป็นพระสงฆ์นิกรของพระองค์ท่านก็ได้มาได้นั่งได้ยืนต่อหน้าของที่ประทับของพระองค์ท่านนี้แล้วบัดนี้จะได้ขออนุญาตบวงสรวงสักการะพ่อพญามังรายเพื่อความเป็นสิริมงคลและขอพรจากพ่อพญาคุ้มครองคนหมู่เฮาได้
มีความเจริญรุ่งเรืองกิจการงานทุกอย่างราบรื่นด้วยดีนะครับขออนุญาตเริ่มประกอบพิธีครับสักเคกาเมจารุเปสิลิสิขลาตาเตจันตลิเควิมาเนทีเปรเทจะคาเมตลุวนาคหะเนวัตุมหิเขเตภูมิธาทะเลจตุโลกัปปลราชายมราชาอินโทเวสสุวรรณโนราชาอารยเมตโยโพธิสัตตาวลาทะโยอริยสาวกา จะรูปุถุชเนกัลยาณาจะสัมมาทิฏฐิเยวะทัพพุทเทปัสสนาธัมเมปัสสนาสังเคปัสสนาพุทเทสกลวาธัมเมสกลวาสังเคสกลวาอิโตทานาโตยาวะปลัมปลาอิมัตสมิงสุจักวะเลสุเทวตายังมุนิวลวัจนังสาทวุโนสุนันตุธรรมสวนาการโรอะยัมปทันตาธรรมสวนาการโรอะยัมปทันตาธรรมสวนาการโรอะยัมปทันตานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะดูลาหมู่เทพเต้าอันอยู่ด่างดาวแผ่นพระสุธาสังขยาลวงนาวได้240,000 โยชนะคณะนาอนันตาลวงสูงหาที่สุดบ่ได้ไปต่ำใจถึงอเวจีเป็นแดนลวงแขวนถึงภกวะพรหมลวงกลมอนันตจักรวาลจุงมาเป็นสักขีพยานพรำหูเทพเจ้าอยู่หักษายังวรพุทธศาสนาและหักษายังพระบาทพระบทพระบาทพระธาตุเจ้าเจดีย์อันหักษานาคลาปุเรเมืองเนื้อเมื่อฝ่ายไลนาคำมาเขตอันหักษาแต่ต้องเคหะห่อเรือนอันหักษายังมนุษย์เจ้าเมืองอยู่สร้างอันหักษายังปากกว้างวนาภรายในดวงดอยหุ่มหอยเป็นกับดอยภูมิเทวดาลูกขเทวดาสัพพตาเทวดาอรัญญเทวดาอันหักษาของเขตห้องประเทศต้องล้านนาไทยท่านตั้งหลายได้ผ่านีภาพหูว่าวันนี้เป็นวันครบรอบ785 ปีชาตการของพ่อเจ้าพญามังรายต่างมูลนิธิพระบรมธาตุเจ้าดอยสุเทพและกลุ่มสืบสานศิลปะวัฒนธรรมห่อคำพญามังรายก็ใบละเสียยังจาริตหิดหอยก็ได้ปากันมาสะลงคงควายยังเครื่องขาธนิยะโพธิยาเครื่องบวงสรวงสักการะวันนี้เพื่อถวายพ่อเจ้าบ่เต้าแต่นั้นงานวันนี้ก็ยังจะมีอารัธนาพระสังฆเจ้า10 รูปมาสวดธรรมนิยามถวายแด่พ่อพญาบ่เต้าแต่นั้นนะยังได้อาราธนาสามเณรในสำนักเรียนต่างๆในจังหวัดเชียงใหม่ได้มาสาธยาย
บรรยายธรรมเพื่อจะได้ฝึกทักษะประสบการณ์ของสมณเณรเพื่อจะได้สืบต่ออวรพุทธศาสนาต่อไปกิจสำคัญวันนี้นั้นใช้ทางคณะผู้จัดรายการตั้งสถานีวิทยุคลื่น96 เมกะเฮิรตซ์ก็ได้มีการทอดผ้าป่าประจำปีเพื่อหาและได้บำรุงสถานีวันนี้แหละนะสุดท้ายเยาวชนซึ่งเป็นลูกหลานเหลนของพ่อเจ้าพญามังลายจะได้มีการฟ้อนลำถวายแต่พ่อพญามังลายได้มีการประกวดดูทุดดุดเยาวชนดุดวัฒนธรรมเมื่อตอนวันนี้แหละนะขอกราบไว้อัญเชิญเทวดาตนผู้มีฤทธิ์เดชอารักษาเขตห้องพระพุทธศาสนาอย่างพระเจติยเจ้าองค์วิราชคือพระมหาธาตุหริพุนชัยกับพระวิญญาณของพนงไวยแว่นฟ้าพระนางหนอลาจามเทวีพระมหาสุขตะฤาษีตนใหญ่ทรงเมตตาใจสามานได้กระทำการก่อสร้างยังตาตั้งหริพุนชัยขอให้ได้พ่ายแผ่แก่ผู้ค้าทั้งหลายขอให้ได้อยู่สุขสบายไปนาเทวดาอันทักษายังพระพุทธบาทตากผ้าป่าสร้างงามอันยังรักษายังสามคูบาลำเลิศขอกราบอัญเชิญดวงวิญญาณของพระบรสีตนผาเสดเรียงฤทธีชื่อว่าสุเตวะฤาษีเรียงอาครับอยู่รักษายังพระปัตตะกวนอามได้จัดแต่งคือพระอภิบาลดกดาวตนผ่านดาวจุลีเมืองใหญ่คือเจ้าหนอดให้คำแดงสร้างแปลงล้านนาแคว้นนี่คือเป็นที่อยู่อาศัยขออัญเชิญวิญญาณของเจ้าใจโจรณีตนพ่อหนอแก้วคำแดงได้สถิตแฝงอยู่เผายังแก่งปันเต้าเจงดาวขอมาฟังข่าวสารแห่งผู้ค้ากับดังวิญญาณแห่งพระเจ้าฟ้าคือนาอันได้สร้างเจติยะพระธาตุเจ้าดอยสุเทพเป็นเก้านามเมืองเทวดาเจ้าทั้งหลายกันได้ยินเสียงแห่งผู้ค้าจึงพร้อมนาสู่สมาคมเพื่อเกิดสัสดีมงคลในการกระทำกุศลอันยิ่งใหญ่ขอให้มีโชคใจยาบัดนี้มูลสมณศรัทธาและมูลศรัทธาทั้งหลายอันภายในมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมเสนาบดีเจ้าอาวามาธิปติวัดพระธาตุเจ้าดอยสุเทพรองเจ้าคณะภาค7เป็นเก้าหนไหห้องภายนอกนั้นเล่าได้เรียนเชิญท่านพ่อรัฐปาละพงรองประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดเชียงใหม่บริษัทพึ่งน้อยเบเกอรี่จำกัดรองประธานกลุ่มสืบสานศิลปะวัฒนธรรมหอคำพญามังลายพร้อมดึงมูลศรัทธาทั้งหลายอันมีท่านพลตรีสุเมธขจรประสาทท่านปรโมทสมการมีหลายท่านพวกนี้ที่บ่สามารถจะอ่านกล่าวนามนี้มดใดได้มาจุ่มนุมสโมสรแห่งนี้ขออาราธนาเจ้าทั้งหลายจุงมาจักสโมสรพร้อมนาตั้งบูเทพพระเจ้าที่อยู่ไปบนเถิงเจ้าจตุรกบาลองค์สี่อันอยู่รักษาอยู่ที่ไผ่มันท้าตระทะอยู่หนตะวันออกเป็นเจ้ายอดคัตภาตาวิรุณหะสดใหญ่เป็นใหญ่หนไตแห่งทิสาเป็นใหญ่กว่ากุมพันใจกาตาวิรุณปักษาเป็นหัวหน้าแห่งนาคน้ำนาคีประจำอยู่ทิศตะวันตกศรีวิลาท้าวกูเวนเป็นใหญ่แก่อันรักษายังอยู่หนเหนือเป็นพญายศใหญ่ผู้ค้าทั้งหลายขอกราบอาราธนามาถึงเทวดาทั้ง6ชั้นฟ้าในแหล่งลาชั้นจตุมหาราชิกาตาวติงสาองค์อินอมรินทิราชอันเป็นเจ้าฟ้าลวงสวรรค์ดังจันยามาโดสิตานิมลติปรมิตาวสวัสดีเป็นที่อยู่ของผู้มีบุญฝากฟ้าวสวัติมานพระมปริชงามผ่องแผ้วพรหมปริตาอยู่แล้วบุญสมปานมหาพรหมาใดโดยกำลังฌานอันแก่กล้าอ่อนละเอียดปริตภาเป็นระเบียบโดยความเพียรอัปปนามาจันความดีมีความสุขกายและสุขใจ
พรโตเตวสังขายโยดูแลฝูงเทพเต้าเทวดาเจ้าดังหลายที่ได้ปกปักรักษายังห่อคำพญามังรายที่นี่ขอได้กราบทูลถวายแด่พ่อเจ้าพญามังรายจุงได้ไข่พาโสตวิมานคำโอกาเสกาเลในทีฆากาลาบันนี้เป็นวันจันทร์ที่23 ตุลาคมพุทธศักราช 2566 อันเป็นวันครบรอบชาตการ785 ปีย่างของพ่อเจ้าพญามังรายในนามมูลนิธิพระบรมธาตุเจ้าราชุเทพและกลุ่มสืบสานศิลปะวัฒนธรรมหอคำพญามังรายพร้อมประสบนิกรเก่าเจียงใหม่พร้อมดึงลูกหลานเลนหลนประชาชนชาวล้านนาไทยทุกหมู่เหล่าต่างก็ได้มาจุ่มนุมกันหน้าทีคาหน้าหอคำที่ประทับของพระองค์ท่านในทีคากาละบัดนี้ต่างก็ได้นำน้อมลำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านที่ได้สร้างบ้านแปลงเมืองลพบุรีศรีนครเพ็งเชียงใหม่จนการกุ้งรุ่งเรืองพร้อมถึงปกป้องผ่องภัยให้หมู่ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายได้อยู่เย็นเป็นสุขตลอดต่อเต้ายาวจีวังต่างก็ได้น้อมนำมายังมัทุบุพาราจาเขาดอกไม้ผู้ทำเตียนทั้งหลายเพื่อจะมาสักการะบูชาในทีคากาละบัดนี้ยามนี้บ่เต่าแต่นั้นมีจังฟ้อนทั้งหลายอยู่หอกยามังลายได้แต่งตัวงดงามเพื่อจะฟ้อนถวายแด่พ่อเจ้าพญามังลายเนื่องในว่าชาตการครบรอบ785 ปีในทีคากาละบัดนี้ยามนี้จึงแต่ดีเลยยังมีเยาวชนที่จะได้มีการจัดประกวดยุวทูตวัฒนธรรมก็จะได้มาฟ้อนถวายพ่อเต้าพญาในวันนี้แต่ดีเลยขอเจ้าหน้าที่จุดที่ทูบนะจุดทูบ108หันประโมทจะได้ปักจุดทูบไปก่อนนะครับพูดเลยครับขอดวงวิญญาณพระองค์ท่านพระมหากษัตริย์ทั้งหลายทั้งมวลรับรู้ขออินดูข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายจักได้อยู่ย่อหัตถถวายกับไว้ยังดวงพระวิญญาณของพระบาทให้ทุกพระองค์บัดนี้ผู้ข้าทั้งหลายก็ได้มีการประกอบกิจกรรมต่างๆดังที่ได้จัดมาในทีคากาละบัดนี้จึงได้แปลงแต่งยังขาธนิยาโภชนิยาทั้งหลายหมายมีจิ้นป่าข้าวกาผลหมากหลากไม้ถึงข้าวต้มขนมลูกไม้ของหวานดังเป้าตาลและกล้วยอ้อยตั้งไว้เป็นถ้อยหากดูงามทุปปุภามาลาตั้งงามไว้ข้าวตอกดอกไม้หอมดีจุดเทียนตามส่องแจงทั้งสี่แจงปริมณฑลชัดมงคลน้อยใหญ่ใส่ไว้องค์อาจงามตาเครื่องโภชนิยาเป็นทอยมีตังจอน้อยและตุงใจลมพัดไกวควัดแกว่งสะพะแห่งเครื่องปูจามาทปนาไตโดยใจจืน10 นิ้วขอยืนถวายบัดนี้ขออัญเชิญดวงวิญญาณเจ้าท่านเจ้าทั้งหลายมวลมากได้โอกาสเมตตาธรรมฮับเอาเครื่องขีญาปูจาพิกรรมแห่งผู้ฆ่าทั้งหลายอย่าเนิ่นนานขอกันว่าท่านประธานเจ้าทั้งหลายปฏิกาหะแล้วขอฮือจงผ่องแผ้วเจงนื้อฮืองานราบลื่นเป็นไปตามปกติยินดีจะได้มีอุปสรรคใดแต่ประการใดแต่เตอจุดถูกเด้อจุดถูกเด้อ
เชิญทุกท่านนะครับเบามาบัดนี้พระสงฆ์นิกรตัวแทนเจ้าจังหวัดเชียงใหม่ลูกหลานป้อพญาบางไลได้จุดธูปเพื่อสักการะขอดวงวิญญาณของท่านเจ้าทั้งหลายได้มารับเอาเครื่องขี่ยาปูจาเหล่านี้แล้วขอให้มีใจผ่องแผ้วจืบยินดีอินดูผู้ค้าทั้งหลายขอให้มีใจคุยจึงเรื่องไหลมีมหาโจกจยาลาภอุบาทนี้หายหมู่ยักษ์พลายและปีศาจอมนุษย์ชาติสิมิจฉาทิฏฐิอย่าได้มาลาวีเบียดคือเกิดความเดือดร้อนใจกังวลอันตรายขอคือข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายอันปากันน้อมกราบวอนขอพนมกรกับไว้จงหือได้ใจหวังอย่าได้มีความอับจนกันอยากสภาพญาติคลี่หายแม้นว่าจักกระทำก้าขายกิจการใดก็ขอให้ลุ่งเรืองจำเริญดีมีกำลิกำไรฮือมดนีมดสินดูตั้งกินดูตั้งตานจูงให้ได้มีสุขเสถียรสุขรานหวันใจทุกคำเจ้าบ่โศกเศร้าแสนสะเบยสัพพสัตตุเมยปูจามิตรนั่นนาเลยอย่าได้มาไกลจุงเลยระงับดับหายกลายเป็นมิตรแก้วสหายคำมีใจผ่องแผ้วมโนธรรมน้ำเอาตัวเตียวไตหลงเข้าไปสู่ห้องอบายกองธรรมแม้นว่ายังบ่ได้บ่ได้แก่กาได้เตียวพัดแวดไปมาคือมีกายาใส่สูตรงามตื่นขึ้นมามือและบักโคตเหน็ดเหนื่อยมนกายามีหูตาอย่าฟังมีหันอันออกมามีฟันออกมาแต่เก้าจงฮือได้มันเต้าถึงสังขารพญาสิบบาการอย่าได้มาป้านภายนอกอย่าได้มาแผ่พอกภายในฝูงเป็นวัดไออย่าได้จงหลุงเรืองไกกาอย่าฮือพญาติมีเผาใส่พองเยวยืนยองจงฮือใดปองกระทำเป็นป่ามีจิตใจมันอย่ากล้าลงไหลการถึงดับจิตใจขาดแล้วขอบุญนำตนไปเกิดในจันฟ้าหกสวรรค์สามปฏิท่านยิ่งกว่าหมื่นดังรับได้เงินตื่นดื่นได้เงินแสนสุขเมืองแมนได้ปันโกสมประโยชน์เวียนสุขเสถียรยืนเตียงมันมีชื่อจันวสักโกมาลินโดตนเอกอ้างเหมือนได้ดังขี่จ้างตัวชื่อเอลาวานมีลักษมีผิวพันโสดงานล้ำโลดแก่ตาเทพกัญญาว่าได้200,000นับเต็มแควนว่าได้4-5 ล้านตื้อถูกงามใส่แสงขอให้ได้รับเขียงขีญาปุจจาที่ถวายในทีคากาละบัดนี้แด่เตอขอให้ผู้ขาทั้งหลายไพ่ฟ้าลัสดรแผ่นดินใดได้สุขกายสุขใจบ่ใจไปใจขอให้ได้อยู่สักสดีนั่นจุงจักมีเสียงแต่ดีหลีอากาศาสัทธาจะภูมิธาเทวนาคามหิทธิกาปุญญังโนอนุโมทันตุจิลังลักขันตุศาสนังจิลังลักขันตุชินาธาตะกังจิลังลักขันตุพุทธโลปังจิลักลักขันตุมหาโพธิโลกังจิลังลักขันตุปานิโนอัมเหหิอนุรักขันตุสัพพทาสัทธาโสถิงคัจฉันตุอะยาตกาโสทิคัจฉันตุปานิโนโสถิงคัจฉันตุโนสัทธา
รียนเชิญท่านประธานโปรยดอกไม้เนอะอาจารย์ประสานโปรยดอกไม้เฮ้ยท่านผู้ทรงเกียรติทุกท่านด้วยกันโปรยเนอะท่านประธานก่อนเชิญท่านประธานไปก่อนเชิญโปรยดอกไม้เนอะแล้วก็แม่บุญดวงก็เตรียมดาบไปแล้วเนอะเดี๋ยวจบละครับเจ้าฟ้อนเตรียมตั้งบนแล้วครับตั้งฟ้อนเตียงเลยโปรยดอกไม้กันนะครับสาธุเลยเสียงบัคดีอย่าอมหมายเดี๋ยวครับโปรยดอกไม้นะครับเดี๋ยวกำครับโปรยดอกไม้เนออธิษฐานเอาเนอ785 ปีป่อพญามังลายนะครับคนนี้ครับนักไปนักเดี๋ยวพอแล้วโอ้เสียงให้หายไปก้อยนี่สำคัญนี่ก็ถ่ายได้เลยก็ถ่ายได้เลยยังไม่ได้โปรยดอกไม้สาธุนะท่านอดีตประธานวันนี้อาจารย์เพ็ญศรีได้ให้เกียรติมาเนื้อโปรยเนื้ออาจารย์เนื้อครับที่ฐานเอาก็ลุงน้องตองฝากตังมาแล้วอันพันตังพอดีไปเยี่ยมเปิ้ลแล้วก็เปิ้ลติดไอ้ต่อทำตาน้ำหลวงไม่ได้มาวันนี้มาต่อตังมา3,000แล้วติดต่อเปิ้ลนะไม่ได้โทรสาธุเล็กโปรยระบอกน้องแค่ขอบคุณครับอาเจนโปรยเนอะเดี๋ยวไปอย่างหล่นอย่างหล่นนะไปเช็คหมดไปเช็คเก็บกันผมไปกลมไปเดี๋ยวท่านผู้ช่วยมาพอดีนะผู้ช่วยนะอะไรครับดีจะดีละขอสั่งก่อนไม่ส่งสั่งก่อนปอสั่งกันเล่นหรอครับปอสั่งปอเลยเนี่ยประเด็นนะครับจะได้ขอลวดเสสั่งกันเด้อขออนุญาตป้อพญาในทีคากาละบัดนี้เด้อครับสาธุข้าแด่เทพยราเจ้าทั้งหลายหากท่านเจ้าทั้งหลายได้รับเอาเครื่องขี่ญาปูจาพลีกรรมตีข้าพระเจ้าทั้งหลายได้นำมาทะปนาถวายพร้อมได้สั่งเวยเป็นที่บรมวลแล้วตามกาลเวลาอันเหมาะสมเปิงกวนข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายทั้งมวลขออนุญาตรับเอาของเครื่องสั่งเวยที่ท่านเจ้าทั้งหลายได้มาแบ่งปันรับประทานเพื่อความเป็นสิริมงคลมีพญาปัญญาแก่กาประสบแด่สัพพมิ่งมงคลต่อไปเสสังมังคลังยาจามิเสสังมังคลังยาจามิเสสังมังคลังยาจามิสาธุบัดนี้การพิธีบวงสรวงสักการะป้อพญาได้บรมวลแล้วนะครับขอให้ทุกท่านขอให้ทุกท่านได้เก็บเก้าอี้เพื่อให้จังฟ้อนได้ฟ้อนถวายเต็มพื้นที่นี่นะครับแล้วก็ขอเจอทางด้านพิธีสงฆ์ทั้งปุ้นศาลาปุ้นนะครับสาธุครับครับตอนนี้ทางพิธีการบวงสรวงก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับทางประลัมพิธีเลยนะครับทางประลัมพิธีเลยนะครับ
ตอนนี้เดี๋ยวจังฟ้อนนะครับจังฟ้อนเตรียมตัวได้เลยเนอะโอ้สับตกสับจะตกครับเดี๋ยวสักกรรมเนาะเดี๋ยวสั่งเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวสักกรรมเราแจกของผลไม้มงคลนะครับครับขอเรียนเชิญที่ประลัมพิธีด้านนู้นได้เลยนะครับด้านข้างศาลาได้เลยนะครับในกิจกรรมของเราวันนี้นะครับในช่วงเช้านะครับมีการบวงสรวงนะครับพญามังลายนะครับทำพิธีบวงสรวงเสร็จแล้วก็จะมีการฟ้อนถวายเจ้าป่อจังฟ้อนเรียกจังฟ้อนเจ้าครับมันอยู่ตรงนี้ทีนี้เลยเอาไม้ให้เลยมาดามฮะนะได้เลยครับโอเคเลยขออนุญาตนะเจ้าขออนุญาตเจ้าแอลธัญพรขออนุญาตดูแถวตังเพชรนะคะมาเป็นอย่างเจ้าเอาตามนี้เจ้าแถวนับจากฝั่งเวทีเนี่ยนะคะ มองตามนี้นะเจ้านับจากฝั่งเวทีหัวอะไรกันผู้ใหญ่ไปฟังผมแอมบาสเดอร์เนาะแถวนี้นะคะแม่สาค่ะแม่สายกมือและต่อจากแม่สาจะเป็นช่างฟ้อนอิสระนะคะแล้วสุดท้ายปิดด้วยป่าขุยเนาะนะคะพอแถวถัดมาชมรมอนุรักษ์ยกมือค่ะหลังชมรมอนุรักษ์อยู่ข้างในแค่2 คนนะคะนอกนั้นอยู่ข้างนอกให้หมดนะคะเพราะว่าเราใช้ตัวแทนค่ะเราจะใช้ตุนเป็นตัวแทนนะคะค่ะและชมรมอนุรักษ์ค่ะยกมือค่ะต่อด้วยอิสระนะคะแล้วสุดท้ายดอนแก้วยกมือค่ะวัฒนธรรมหนองหอยสตรีศรีลานา2 ท่านต่อค่ะต่อสีส้มค่ะสตรีศรีลานา2 ท่านสตรีศรีลานา2 ท่านนะคะนอกนั้นออกข้างนอกนะคะแพะสันใหม่บ้านแพะ2 ท่านวัดประขุยค่ะวัดประขุยต่อเลยค่ะต่อชุดสีชมพูเนี่ยค่ะเอานะคะป่าขุย3 คนนะคะป่าขุย3 คนต่อสีชมพูดูหัวแถวก่อนนะคะเดี๋ยวคุณแมวยกมือก่อนเนาะดอนแก้วนะดูแถวนะคะดอนแก้วหนองหอยสตรีศรีลานา2 ท่านบ้านแพทย์สันใหม่2 ท่านป่าขุย3 ท่านป่าขุย3 ท่านนะคะแถวนี้3นะคะโอเคแถวต่อมาศิษย์วัดป่าดาราพิรม2 ท่านนะคะแถวต่อเอาเลยค่ะศิษย์วัดป่าดาราพิรมวังสิงคำ2 ท่านนะคะช่างวังสิงคำต่อด้วยสุเทพค่ะสุเทพต่อแถวนี้นะคะสุเทพ2 ท่านนะคะสันเหนือ2 ท่านต่อแถวนี้นะคะเขลางลำปางค่ะลำปาง2 ท่านนะคะเดี๋ยวลำปางจะจัดให้นะคะลำปางเข้าไปก่อน2 ท่านนะคะแถวนี้วัดป่าดาราพิรม2 ท่านสตรีนครเชียงใหม่1 2 3 5ค่ะสตรีนครเชียงใหม่5 ท่านต่อเลยนะคะเขลางต่อเหลืออีก2 คนใช่ไหมค่ะต่อแถวนี้นะคะแม่ลำปางด้วยเขลางที่เหลือต่อแถวนี้นะคะเขลางจะมี2 แถวนะเขลาง2 ท่านฝั่งนู้นค่ะแถวใหม่ค่ะหอคำตรงกลางนี่จะเป็นหอคำพญามังลายนะคะ2 แถวหนองพึ่งมาหนองพึ่งตรงนี้ค่ะหอคำเดียวไปค่ะหอคำหนองพึ่งค่ะนันทรามสันกลาง3 เสนสันเหนือค่ะเดี๋ยวถ้ายังไม่เรียกอย่าพึ่งนะคะเดี๋ยวก่อนนะคะตั้งก่อนเอาเดี๋ยวก่อนนะคะเดี๋ยวเอาแถวนี้ก่อนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเดินกลับไปกลับมาไม่เข้าใจกันนะคะหนองพึ่ง2 ท่านยกมือนันทราม2 ท่านพี่เสื้อสีเขียวจากสีน้ำเงินจากไหนคะหนองพึ่ง2 ท่านค่ะ2 ก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยเข้ามานะคะหนองพึ่งนันทรามสันกลางต่อนันทรามค่ะ3 เสนวิลล่า2 คนสันเหนือ
สันเหนือโอเคจบนะคะ ไม่เรียกแล้วนะคะพืชฟ้อนเมือง คุณจุนจิลาค่ะ ฟ้อนเมือง2 ท่านธาตุคำ2 ท่านบ้านเอื้อรักไทย2 ท่าน เอื้อรักไทยโอเคสืบสารศีล2 ท่านลายศีล2สืบสารศีล2ลายศีล2แม่สืบสารศีลยกมือลายศีลค่ะไม่มาไม่เป็นไรค่ะโอเคแถวต่อไปตำหนัก2 ท่านกิวแล2 ท่านบ้านท่อ2 ท่านยกมือค่ะสลีป่าตาล2 ท่านกลุ่มนางรำค่ะกลุ่มนางรำ2ที่เหลือปิดท้ายเลยนะคะลองกลางขยายค่ะขยายประดาขยายเจ้าเดี๋ยวก่อนขยายค่ะลูกขยายฝั่งนี้ขยายเลยนะคะที่เหลือปิดท้ายเลยนะคะโอเคขยายอย่าเพิ่งเข้ามาค่ะเดี๋ยวขอขยายก่อนฝั่งนี้มันติดเนาะอย่าเพิ่งเข้ามาค่ะที่เหลือต้องอยู่ข้างหลังหมดเลยค่ะเอาข้างหน้าตามนี้ค่ะไปปิดข้างหลังค่ะป้าดาขยายก่อนขยายลูกฝั่งโน้นขยายมาค่ะเอาแถวมีเท่านี้นะคะนอกนั้นให้ปิดข้างหลังนะคะขยายโอเคขยายค่ะลูกแอมบาสเดอร์ขยายแม่โอเคตามนี้นะคะข้างหลังถ้าจะเข้ามาต้องปิดนะคะเพราะแถวจัดไว้ได้แค่10 แถวค่ะโอเคขอบคุณค่ะความจริงเราส่งเข้าไปในกลุ่มไลน์เมื่อคืนแล้วนะคะถ้าทุกคนอ่านก็จะเห็นอาจจะไม่ได้ดูกันเนาะค่ะตามนี้นะคะเพราะข้างหลังก็ปิดเลยนะคะครับตอนนี้ธรรมดาจังฟ้อนนะครับก็พร้อมแล้วตั้งเสียงพร้อมหรือยังครับจังฟ้อนพร้อมแล้วนะครับในการที่จะฟ้อนถวายแด่องค์เสด็จพ่อเจ้าพระยามังรายนะครับ785ชาติการนะครับปฐมกษัตริย์แห่งล้านนานะครับถ้าหากว่าตั้งเครื่องเสียงพร้อมแล้วฟ้อนดาบมาหรือยังแม่บุญด่วนมินี่เหรอแม่เพลงเดียวกันใช่ฟ้อนดาบพร้อมแล้วมาด้านหน้าเลยนะครับเราจะรอบเดียวเพลงเดียวกันตึงฟ้อนเล็บฟ้อนดาบลูกด้านนี้เลยลูกมาที่แม่นี้ถ้าหากว่าตั้งเครื่องเสียงพร้อมแล้วนะครับเราจะเข้าสู่การรำถวายนะฟ้อนถวายเสด็จป่อนะครับเจ้าป่อพระยามังรายนะครับ
Thank you.
ครับล่าสุดนี้กราบนะครับนมัสการขอบพระคุณนะครับท่านพระอธิการรัตติพงษ์มหาคัมภีรวังโสนะครับจากวัดต้นโพแฝดจากบ้านมอนนะครับ ได้มาร่วมทำบุญกับสถานีพระป่าสามัคคีสถานี 96 นะครับ 5,100 บาทกราบนมัสการขอบพระคุณนะครับกับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับช่างฟ้อนทุกคณะเลยนะครับโอ้สวยสดงดงามได้ถวายเนาะนะครับเนื่องในงานชาตการนะครับ785 ปีของพ่อขุนบางรายมหาราชในวันนี้ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างเป็นอย่างยิ่งนะครับกับผมกำนันก็กราบถวายการต้อนรับท่านพระคุณเจ้านะครับท่านพระครูอดุลศิลกิจนะครับเจ้าคณะตำบลหายาเจ้าหายาเขต1นะครับเจ้าวาดวัดธาตุคำมหาปราชญ์นะครับของล้านนาไทยนะครับช่วงนี้ปฏิทินหลวงพ่อเสร็จสับเรียบร้อยเนอะล้านนาพระสงฆ์องค์เจ้านะครับครูบาอาจารย์นะครับท่านที่สนใจนะครับท่านใดนะครับติดต่อได้ที่วัดธาตุคำได้เนอะนะครับหลวงพ่อมาตัวก้าจังฟอนเพราะว่าขอถ่ายรูปรวมกันครับกศนขอเก้าอี้บารมีกำเนอจังฟอนถ่ายรูปรวมกันตรงหน้าหอคำพญามังรายกัมครับซ่อขนเก้าอี้ขาวๆมากำเนอขอเชิญจังฟอนเลยนะครับตรงบริเวณด้านหน้าหอคำพญามังรายนะครับทางพระครูว่าขอถ่ายรูปรวมไว้เป็นหลักฐานกัมนะครับเอาเก้าอี้ขาวมาให้ก่อนเนอนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะฉากจะบางงามนะจังฟอนตรงบริเวณด้านหน้าหอคำพญามังรายนะครับแล้วบิดหน้ามาตังตะวันเพ่ครับบิดหน้ามาตังตะวันกัมเดียวนะครับพระครูพร้อมยังสมบูรณ์พร้อมเนาะครับเดี๋ยวขอเจ้าหน้าที่นะครับกศนได้เอาเก้าอี้นะครับสีขาวนะครับมาที่ศาสนพิธีทางเพศนะครับกับที่ศาลาเพศนะครับขอจ้างฟ้อนจัดระเบียบเลยนะครับถ้าถ่ายต้องพูดเรียบร้อยแล้วจะได้เชิญบริเวณตั้งหน้าหอคำพญามังรายนะครับเขาจะได้บันทึกภาพประวัติศาสตร์นะครับจ้างฟ้อนนางฟ้าของเขา333 คนนางฟ้า333ว่ะเลขงาม333เป็นเลขสบายนะครับขอเรียนเชิญท่านอาจารย์ไพศาลครับเด้อกำไม้อยู่ตรงเพครับกับอาจารย์ไพศาลมีตรงไหนกำไม้อยู่ตรงเพกำไม้ปุ้นประสานกับเอวครับประสานกับเอวครับจัดระเบียบจ้างฟ้อนครับกับพระประสงค์เจ้าก็เริ่มทยอยมาเลยนะครับท่านพระครูไพบูลย์เจติยานุรักษ์ด็อกเตอร์นะครับท่านจังฟอนเดี๋ยวขอเชิญที่ประลัมพิธีก่อนเลยนะครับเดี๋ยวคุยเอาไว้เดี๋ยวเราก็ถ่ายรูปรวมกันแถมกรรมเดี๋ยวครับใบประกาศก่อนมันจะได้งามมีใบประกาศตัวนะครับเดี๋ยวพิธีส่งเสร็จแล้วนะครับจะถ่ายรูปรวมนะครับขอเรียนเชิญเลยนะครับขอเรียนเชิญประลัมพิธีแล้วก็พักผ่อนทยาใส่เลยก่อนเลยนะครับผมจะมอบเวทีนี้ให้ตั้งประลัมพิธีนะครับพระเดชพระคุณเจ้าทั้งหลายก็ได้เดินทางมาถึงแล้วนะครับประธานสงฆ์เราก็ได้มาตอนนี้นะครับได้มากันละนี่จากสำนักสงฆ์มิ่งมงคลสันทรายดอนจันทร์นะครับเมตตาธรรมในท่านอาจารย์พระไมตรีติสโลนะครับได้นำพระป่ามาร่วมทำบุญตัวเนอเอาปอนจากหลวงพ่อของพระครูอดุลก่อนนะครับยะถาวาลิวะหาปุราปาลิปุเรนติสากลังเอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกัมปติอิจิตังปัฏฐิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจันตุสเปปุเรนตุสังกปาจันโทปนะละโสยะถามณีโยติละโสยะถาดีและในบัดนี้หมายมีสำนักสงฆ์มิ่งมงคลสันสายรายการมิ่งมงคลได้น้อมนำจตุปัจจัยมาร่วมทำบุญทอดผ้าป่าสามัคคี
ในคากาลบัดนี้เจโตปณิธากรรมกัมภาธนามีด้วยประการสันใดสมิจันตุเพื่อปันได้อุดมสมสละวุธิจุนอย่างจุภาการขอคือบุญกุศลปกปักรักษากระตนกระตัวได้รับความสุขความเจริญด้วยอายุวันนะสุขะภละเปิกปนสัพพะทุกโศกโรคภัยข้อร้ายอันตรายมีความสุขกายสบายใจมีสมปรารถนาไปจุปีเดือนบรรยามจุจักมีตั้งแต่ดิเหลสัพเพติโยวิวัตจันตุสัพพะโลโกวินัสสตุมาเตภวะตวนตะละโยสุขีเตคายุโกภวะอาภิวาตนาสีริสานิจจังพุทธาปจายโนจัตตาโลธรรมาบัทันติอายุวันโนสุขังปะลังเอานับท่านมหานับท่านอาจารย์นับกราบนมัสการขอบพระคุณหลวงพ่ออดุลนะครับที่ได้เป็นเจ้าปอนหลวงพ่อบรรจงนิมนต์เด้อครับมาร่วมทำบุญด้วยนิมนต์เด้อหลวงพ่อบรรจงครับหลวงพ่อบรรจงจากสันป่าสักงามนะครับป่าสักงามดอยสะเก็ดนะครับอันนี้มาเอาพรที่พ่อหลวงพ่อมงบรรจงนะครับจากป่าสักงามเนอะไม่ไหวสาครับเดี๋ยวที่อาจารย์สมทบเปิ้ลนับเนอะนับนะครับดับยอดแล้วก็เขียนชื่อท่านอาจารย์เนอะมีประกาศเอาเขียนชื่อที่เปิ้ลเป็นของชื่อเปิ้ลเลยจำนวนเงินเข้าไปนะครับขออนุโมทนาสาธุกับจ้างฟ้อนทั้ง30คณะนะครับได้ประกาศชื่อไปแล้วนะครับขอให้มีแต่สภาพสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคลอุดมพูนผลไปด้วยจตุรพิธพรชัยทั้ง4ประการอายุวรรณสุขะพระปฏิภาณธนสารสมบัติยิ่งยืนนานนะครับเจโตปณิธานการงานการเงินการดำเนินชีวิตการประกอบธุรกิจการดำเนินชีวิตก็ขอให้สมสำฤทธิ์ดังความมุ่งมั่นปรารถนาทุกคนทุกท่านนะครับครับถวายการต้อนรับท่านพระคุณเจ้าหลวงพ่อพระครูสิริสุตาพิมลด็อกเตอร์นะครับเจ้าคณะอำเภอตุ้งหัวช้างเจ้าอาวาสวัดสุพรรณรังสีนะครับเมืองละปูนนะครับเมตตาเดินทางมาถึงแล้วนะครับหรือว่าท่านอาจารย์พระมหาสุทธิชัยนะครับสุภาชัยสุทธิยาโนริคุนะมาแล้วนะครับนิมนต์เด้อรูปที่2เด้อหลวงพ่อเด้อนะครับนิมนต์นะครับนี่ก็จะตามเอาผ้าป่ามาตัวนะครับวันนี้นะครับขับตุ้งหัวจ้างแต่ว่าสุพรรณรังสีไม่หอมเลยที่อาจารย์สมบัติเลยครับนโมทนาสาธุกับแม่เนอร์มันจะยุ่งน้อยๆนะครับเป็นอย่างครับเรื่องงานเนี่ยมุ่นนะครับงานพ่อขุนเมืองไรอีกก็เตือนเลยนะท่านอาจารย์ประสานหูดีหรอว่ามันเป็นจึงด้วยครับอยากให้บรรดาพี่น้องที่อยู่ทางบ้านได้มาหาบรรยากาศนะครับกล้าจ้างฟ้อนนี้กับปันชีวิตเลยนะครับครับขาค่ำไปด้วยผู้คนตัวนี้แดดนะครับออกแล้วนะครับสบายแล้วนะครับวันนี้เขาฉลองวันเกิดนะครับฮือกับพลตรีสุเมธนะครับขจรประสาทตุยนะครับ66 ปีนะครับครับวันนี้นะครับท่านพระครูปลัดกิติพงศ์กิติโสพโนนะครับครับเลขานุการเจ้าคณะตำบลสันทรายน้อยนะครับรองเจ้าวาดวัดสันขยอมสันทรายนะครับมาเป็นทรงตัวแล้วก็เอากระเป๋ามาออกรางวัลแกนละ10,000 กว่าบาทนะครับกราบนมัสการขอบพระคุณดร.แกนนะครับพี่นานอาจารย์วุฒิชาตินะครับเอาวิทยุธานินเครื่องละ 5,000 กว่าบาทนะครับ10 เครื่องมาออกรางวัลนะครับรวมราคาแล้ว 30,000 กว่านะครับสำหรับของพี่นานวุฒิชาตินะครับกับวันนี้สอยดาวเดี๋ยวปุ่นครับมีปุ่นครับปุ่นข้อนักห้ามปิกกันเด้อนะครับห้ามปิกกันเด้อครับถวายการต้อนรับครับท่านพระครูปลัดกิติพงศ์กิติโสพโนดร.แก่นนะครับกับครูบาฟุกจากสันขยอมต้นของพวกนี้10,000 บาทพอดีนะครับพยาหอมต้นก็หอมเด้อครับเอาต้นมา10,000 บาทปัดต้องเข้าได้กันต้นสูงเนาะ
นิมนต์เนอร์นะครับเพิ่นมาไปส่งตัวครับวันนี้นะครับสำหรับท่านพระครูประหลัดกิติพงศ์กิติสุพโนดร.แก่นนะครับก้มลงเอาค่อยๆเข้ามาเนอะค่อยๆเข้ามาเอาครูบาฟุกค่อยๆเข้ามาวันนี้มีครูบาฟุก2 ท่านแล้วนะ2 รูป ครูบาฟุกจากยางกวงกับครูบาฟุกนะครับจากสันขยอมนะครับครูบาฟุกยางกวงการกับวันนี้เพิ่นมีบักกรรมมาตัวเต็มเนี่ยเขาอยากให้ผ่านบรรยากาศได้ไปน้องเนอะนะครับโอ้พระสงฆ์ข้าเจ้าก่อนนักนะครับพี่น้องศรัทธาชาวบ้านก่อนนักขนาดนะครับผู้รักผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองตะกี้เจ้าปี่สุรีนะเชียงใหม่ก็มานะครับมาขวายหน่อยเจ้าปี่สุรีนะครับประธานได้ฟ้อนซักกรรมฟ้อนอยู่เนาะหลวงพ่อบรรจงว่าฟ้อนอยู่แสดงว่าหลวงพ่อบรรจงหันนั้นเจ้าปี่สุรีฟ้อนอยู่นะครับวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านผู้ช่วยอธิการบดีมจร.เชียงใหม่นะครับท่านรองศาสตราจารย์ดร.อภิรมย์นะครับนับกูหนึ่งก็ศรีดาคำนะครับอันนี้นะครับเป็นเพื่อนรักเพื่อนสีของพระดาเจสีนะครับอภิรมย์นะครับรู้จักกันมาหลาย10 ปีแล้วนะครับสมัยได้เป็นสามเณรตู้วัดทีกันแล้วนะครับเดี๋ยวนี้เพื่อเป็นรองอธิการบดีผู้ช่วยอธิการบดีแล้วนะครับครับการนมัสการหลวงพ่ออันพระครูศิริสุตาพิมลด็อกเตอร์นะครับเจ้าคณะอำเภอตุ้งหัวช้างวัดสุพรรณรังสีนะครับได้เมตตาเอาต้นมาต้นใดอ่ะโอ้โหแม่ปอนปลายฮะแล้วก็ขอบพระคุณนะครับท่านดร.แกนเนอร์นะครับครูบาฟุกด้วยครับ10,000 บาทนิมนต์เด้อนิมนต์ไปส่งเพื่อเลยครับท่านดร.แกนนิมนต์เลยเด้อนะครับครับเดี๋ยวถ้าพระสงฆ์ข้าเจ้ามาพร้อมแล้วนะครับเราจะได้เริ่มประกอบพิธีเนอะนะครับเอาใบตกเอาใบมาเลยครับท่านอาจารย์สมทบนะครับไปเข้าไปของพ่อสิริเดชผมก็จะทำอยู่ ตกเนอะนี่นะตกเนอะดร.กบตกเนอะเนี่ยกัดกี่ไว้นั่นนี่ก่อนเนาะหูนั่งนี่กันอาจารย์ประสานเข้ามาเพื่อนเด้อฮะดร.สมทบเพื่อนเด้อครับวันนี้ที่ม่วนงานสันเล้าเนอะครับถ่ายทอดไปยังนะครับขึ้น 104.50 เมกะเฮิรตซ์นะครับเมตตาปรมีธรรมในท่านพระคุณเจ้านะครับท่านพระครูสมุวิสุวัตรวรกิจโจนะครับวันนี้ได้ส่งตุลุงกับพระน้อยนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ได้มาควบคุมเสียงนะครับในการถ่ายทอดสดในครั้งนี้มีทั้งภาพทั้งเสียงนะพี่น้องเด้อนะครับแต่พอจุดตั้งบ้านนะครับถ้านะครับถ้าไม่ได้มาก็เปิดวิทยุเนอะเปิดนะครับดูโทรศัพท์ตัวนะครับกับจะได้หันทั้งภาพทั้งเสียงนะครับในวันนี้นะครับอันนี้มนต์อาจารย์สมบัติก็ดีก็นอนนี่ก็นั่งก็ได้ครับครับเดี๋ยวเรารวบรวมกันนะครับจะได้แจ้งนะตั้งสถานีวิทยุถึง2 คลื่นเลยนะครับหลายคลื่นตัวครับพี่น้องมาร่วมกันทำบุญในวันนี้นะครับต้องกราบนมัสการขอบพระคุณท่านพระคุณเจ้านักจัดรายการนะครับทุกรูปนะครับแล้วก็พี่น้องศรัทธาที่ฟังอยู่แล้วก็เกิดความศรัทธานะครับได้มาร่วมกันทำบุญนะครับบำรุงสถานีตัวแล้วก็มาบูรณะปฏิสังขรณ์เนาะนะครับที่คำพญาเมืองรายนะครับมีหลายอย่างที่จะได้ก่อสร้างนะครับ
มีหลายอย่างเรื่องความริเริ่มของพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระธรรมเสนาบดีมีพ่อครูวันลบนามวงพรหมนะครับผอสถานีได้สนองนะครับได้สนองเจตนารมณ์ของหลวงพ่อนะครับวัดเจ็ดลีนนี้เพื่อจะมาตอนบ่ายเนอะครับวัดเจ็ดลีนวันนี้เพื่อจะมาตอนบ่ายนะครับจะได้มาตอนบ่ายจะได้นำผ้าป่ามานะครับตั้งต้นไว้ที่ 30,000 บาทนะครับสำหรับวัดเจ็ดลีนของท่านอาจารย์พระมหาวิษณุจารุธรรมโมนะครับครับสำหรับพระสงฆ์ข้าเจ้าที่เป็นสงฆ์นะครับมาถึงแล้วกราบอาราธนาเนอะว่าการต้อนรับท่านพระครูบดีกาประเสริฐประสันโนนะครับนั่งหนอนอนหนอมาได้นอนมาได้หนอนะครับมาได้นอนนะครับเพราะว่านั่งอย่างเดียวครับในตลอดพรรษานี้นะครับและหลวงพี่โดงเนอะนะครับหลวงพี่โดงอภิญญานะครับครับเจ้าของเสียงเพลงหลายเพลงที่เขาได้ฟังกันนะครับฝีมือของนะครับท่านอาจารย์โดงเนอะโดงอภิญญานะครับอาจารย์โดงอภิญญาแต่งเพลงเก่งมากเลยนะพี่น้องนะครับแต่งให้พี่หนานวุฒิชาติให้กับต้อนแลวุฒิชาติ นะครับนิมนต์เนอะนิมนต์นะครับพระป่าเจริญมาตอนบ่ายนะครับมาตอนเที่ยงนะครับครับเดี๋ยวสักกรรมนะครับถ้าคุณเจ้าพร้อมแล้วเขาจะได้เริ่มประกอบพิธีกรรมทางศาสนาขณะนี้ประธานสงฆ์ประธานในพิธีนะครับมาเรียบร้อยแล้วนะครับกับขออนุโมทนาสาธุกับเจ้าภาพสังฆทานเจ้าภาพโรงทานทุกคนทุกท่านนะครับเจ้าภาพปัจจัยต่างๆนะครับที่ได้นำมาร่วมถวายในวันนี้นะครับขอขอบพระคุณไปยังพ่ออาจารย์นะครับพระอาจารย์รัตปานละพงศ์นะครับกับแม่พงพันธ์ปรพงศ์นะครับเจ้าของพึ่งน้อยเบเกอรี่นะครับแต่เจ้าก็มาเป็นประธานในพิธีในบวงสรวงนะครับแม่เรนูก้อนแก้วมาตั้งแม่เดชบุญด่วนเพนเนอร์นะครับอ๋อไปนั่งแล้วเนาะเดี๋ยวตอนบ่ายพระนางเจสีจะไปส่งนะครับ เป็นภาระ เป็นภาระโอ้เป็นภาระทางบุญนะครับเป็นภาระทางบุญนิมนต์ท่านพระคุณเจ้าตรงนี้นะครับครับนิมนต์ท่านพระคุณเจ้าเนอะเกาล้านด่านหลวงครับนิมนต์หลวงพ่อเกาล้านด่านหลวงเนอะครับตังเพนะครับเพื่อเอามา50,000 บาทนะเกาล้านด่านหลวงนะครับนิมนต์เกาล้านด่านหลวงตังเพครับนิมนต์หลวงพ่อตังเพมาตังเพมาตังเพ เกาล้านด่านหลวงนักเตะชื่อดังนะครับเจ้าขวงนะครับข้าวห้ำกำซอนี่นะครับยกคือเกาล้านด่านหลวงเนี่ยมาแล้วนะครับนะครับรายการข้าวห้ำนะครับเกาล้านด่านหลวงมาแล้วโดยด่านหลวงนักหน่วยนะ ประธานกลุ่มหนุ่มสาวเด้อครับเรียนเจอนะครับเนี่ยเกาล้านเนี่ยเขาเนี่ยนี่คือเกาล้านนี่เนี่ยเกาล้านด่านหลวงนี่แหละครับเนี่ยครับเอามาตานเลยมาตานให้เลยที่พระครัวดูนี่ครับหลวงพ่อพระครัวดูนี่เด้อข้าวปอนครับวังโหตุสัมปติสามิดีและบัดนี้หมายมีรายการข้าวห้ำเก้าล้านหนานหลวงน้อมนำจตุปัจจัยร่วมทำบุญทอดพระป่าสามัคคีนะคะกะละบัดนี้เจโตปณิทดสอบ1-2กรรมกรรมภาธนามีด้วยประการสันใดก็คือสมดังกรรมกรรมปรารถนาจึงอย่างจุภาการนั้นจุงจักมีตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปมาหน้าคือได้ประกอบจอบด้วยอายุวันนะสุขะภาละปราศจากสัพพทุกโศกโรคภัยอันตรายข้อปีเดือนวันยามทรงความปรารถนาทุกประการจุงจักมีสัพพีติโยวัจจันตุสัพพะโลโกวินัสสตุมาเตภวัตวันตาลายโยสุเขเตคายุโกภวะอภิวาตนาสีริสันนิจังบุธา
ปัจจายิโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง สาธุสาธุสาธุขับกราบนมัสการขอบพระคุณนะครับเกาลานด่านหลวงนะครับที่ได้มาร่วมทอดพระป่าในวันนี้นะครับเดี๋ยวสกรรมเขาจะได้ประกาศรายชื่อนะนิมนต์พระสงฆ์ข้าเจ้านะครับที่เป็นสงฆ์นะครับได้พเดียงสงฆ์นะครับครับนิมนต์เลยนะครับครับเดี๋ยวเขาจะได้ประกอบพิธีกรรมทางศาสนานะครับในการทำพิธีทักษิณานุปทานในวันนี้นะครับถ่ายรูปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะได้ทำพิธีแล้วอาจารย์ครับมีกาแฟแล้วเนาะครับตอนนี้ประธานนะครับครับพร้อมแล้วนะครับอาจารย์เนาะอาจารย์เนาะเอาชื่อตกเราเนาะขออนุญาตด้วยก่อนจะเข้าสู่พิธีนะคือมันจะแก้ตัวเก้าอี้มันหนักละออนจังฟ้อนหนึ่งออกเป็นด่างดังในผู้นำห้องประชุมนอกได้ก็มาเป็น200กว่าตัวทั้งปุ้นก็มี200กว่าตัวบ่ปอนนั่งเรื่องประการหนึ่งนี่ฝนตกตะคืนฝนตกหนักการจัดสถานที่ก็มีข้อจำกัดน้อยนะครับแล้วก็พัดลม3 ตัวเอาไว้นอกฝนตกมันเปียกหมดช่างไฟว่าห้ามไปเปิดเนอะยังไงเนี่ยเปียกหมดพัดลม3-4 ตัวเมียนมัดขอเอาจากธรรมชาติกันเด้อสาธุพ่อพญาเป็นคือเป็นปัญญานะครับอันนี้พัดลมเตรียมหมดละฮะพอได้แล้วบอกแล้วเนี่ยอันนี้ก็เปียกเหมือนกันเราลองก็บอกช่างไฟลองพอเหรอลองเปิดได้พอแล้วเอาช่างไฟพอไอ้ประจ่าไปใส่พอเหรอครับลองกันเด้อเอาไผ่ดีเจ็บชิบเบิกกันแล้วจุดที่พวกคุณเหรอผมเพื่อนแล้วพวกคือแม่รัญญาใช่ชื่อกันผมรัญญาประธานนายกสมาคมสตรีบรัญญาเหรอเดี๋ยวก็เขียนชื่อเอาเพราะว่าไม่รู้เงินครับจากนี้ไปขอนำท่านทั้งหลายเข้าสู่พิธีกรรมทางศาสนาในวาระนะครับชาตการ785 ปีพ่อขุนบางรายมหาราชจะได้ทำพิธีทักษิณานุปทานได้นิมนต์พระสงฆ์จำนวนทศวรรษ10 รูปเมตตามาสวดพระพุทธมนต์ธรรมนิยามสูตรนะครับแล้วก็พิจารณาผ้าไตรบางสกุลนะครับครับจากนี้ไปขอได้รับเกียรติจากท่านพลตรีสุเมธขจรประสาทนะครับได้ให้เกียรติเป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับวันนี้ก็เป็นวันเกิดของท่านพลตรีสุเมธขจรประสาทครับ66 ปีนะครับวันนี้นะครับทุกคนได้ประนมมือขึ้นเนอสงบกายวาจาใจให้เรียบร้อยนะครับเข้าสู่พิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ต่อนะครับครับขอบพระคุณนะครับท่านพลตรีสุเมธขจรประสาทนะครับเสสุเมธครับที่ได้ให้เกียรติเป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยในช่วงนี้รวดถวายพานขอศีลเลยครับครับครับขอบคุณท่านพลตรีสุเมธนะครับเรียนเชิญท่านกลับไปนั่งที่รับรองนะครับจากนี้ไปเรียนเชิญทุกคนทุกท่านได้ประนมมือขึ้นนะครับแล้วก็กราบพระพร้อมกันณบัดนี้กราบ1กราบ2กราบ3ขับกับกัมพูชาดอกไม้ไหว้พระสมทานเบญจศีลพร้อมกันนะครับอิมินาสการเรนะพุทธังอภิปูชยามะ
อิมินาสการเรนะธัมมังอภิปูชยามาอิมินาสการเรนะสังฆังปูชยามาอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิกราบสวากาโตภควตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิกราบสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิกราบมะยังพันเตวิสุงรักขันธายาติสรเนนะสหปัญจศีลาทุติยัมปิมายังพันเตวิสุงรักขันธายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามาตาติยัมปิมายังพันเตวิสุงรักขันธายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปตังสมาธิยามิปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปตังสมาธิยามิอาทินนาตานาเวระมณีสิกขาปตังสมาธิยามิอาทินนาทานาเวระมณีสิกขาปตังสมาธิยามิเมสุเมชฌาจาราเวระมณีสิกขาปตังสมาธิยามิปาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปตังสมาธิยามิมุสาวาตาเวระมณีสิกขาปตังสมาธิยามิมุสาวาทาเวระมณีสิกขาปตังสมาธิยามิสุราเมรยมัจจปมาตฐานาเวระมณีสิกขาปตังสมาธิยามิสุราเมรยมัจจปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปตังสมาธิยามิมานิปัญจสิกขาปตานิสีเลนะสุขติงยันติสาธุโปกสัมปตาสาธุสีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเยสาธุครับต่อไปขอเรียนเชิญพระครูวันลบครับลำดับต่อไปจะได้สวดธรรมนิยามถวายป่อพญามังรายที่มีอายุเรียกว่าชาตการ700
85 ปีนะเบื้องต้นนี้ขอได้รับเกียรติจากเจ้าเจียจันทร์ณเชียงใหม่ได้จุดเทียนเครื่องทองน้อยเนาะจุดรูปเนาะขอเชิญเจ้าตรงนี้ครับนี่แหละแล้วก็ปอกถวายปอกพญาเนอะเพิ่นเป็นประธานฝ่ายจัดการประกวดซอปื้นเมืองตะวาเนี่ยโอ้ม่วนสำเร็จโดยดีมีจังซอ14 คณะคัดเหลือ7 คณะเจ้าเจียจันทร์เป็นประธานโอ้ม่วนตะวาครับครับสาธุครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมอันตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมอันตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยมปิสังฆังสรณังมิตติยามปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยามปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยามปิสังฆังสรณังคัจฉามิยถาปิเสลาวิปุลานาพังอาหันจัมปัมพันตาสมันตาอนุปริยายโยงเนโปเทนตามจตุทิสาเอวังชราจมัจจุจาติวัตันติปานิโนคาติเยพรามเนเวเสสุเดจันดารปุกุเสนกินจิปริวัตเชติสัมภเมวะพิมาตตินาตาทาหาทินังภูมินารัฐานังนาปาติยานาจาปิมันตโยเทนะสากาเจตุงทะเนนะวาตัสมาหิปันดิโตโปโสสัมปัสสังอาตมาตโนโพเทธัมเมจะสังเกจะทิโรสัทธังนิเวสเยโยธรรมจาริกาเยนวาจายะอุทาเจตสาอิเทวนังปัสสังสันติเปจะสังเกปโมตติสาสาตาตาตาคเตอจาราสุปฏิทิตาสิลัญจยาสกัลยานังอริยกันตังปัสสังสิตังสังเขปัสสาตุยัสสัทธติอุจุภูตันจัตตัสสนังอัทาริโทติตังอาหุอโมคันตัสสะเจวิตังตัสมาสัทธันจะสีลันจะปัสสาทังธรรมทัสสนังอนุโยนเจธรรมเมธาเวียสลังพุทธานาสาสนาติเอวเมสุตะเอกังสมัยยังภคะวาสาวัตติยังวิหารติเจตวันเนอนาถปิทิการสะอาราเมตาตะโคภคะวาภิกขุอามันเต
สิภิกขวติภาทานเตติเตภิกขุภะคะวะโตปัจจันโสสงภะคะวะเอตตะโวจะอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราอนิจจติตังตถาคโตอภิชัมโพจติอภิสัมเมติอภิสัมโพเจตวาอภิสัมเมตวาอาจิกติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวารติวิปัจจติอุตตานิกโรติสัพเพสังขาราอนิจจติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมโพชติอภิสัมเมติอภิสัมโพจิตวาอภิสัมเมตวาอาจิกติเตเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวารติวิปัจจติอุตตานิกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยามตาสัพเพธรรมาอนัตตาติตังตถาคโตอภิสัมโพชติอภิสัมเมติอภิสัมโพจิตวาอภิสัมเมตวาอาจิกติเตเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภัจจติอุตตานิกโรติสัพเพธรรมาอนัตตาติอิธัมภโวจะภคะวาอัตตมานังเตเวกวะโตภาสิตังอภินันโทนติสัพเพสังขาราอนิจจติยถาปัญญายาปัสสติอัฏฐานิพินตติโตเกเอสัมมังโควิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญายาปัสสติอัฏฐานิพินตติโตเกเอสัมมังโควิสุทธิยาสัพเพธรรมาอนัตตาติยถาปัญญายาปัสสติอัฏฐานิพินตติโตเกเอสัมมังโควิสุทธิยาอัปปกาเตมนุสเสสุเยชนะปารคามิโนทายังอิตราปจาติระเมวานุทาวติเยจะโคสัมมาทัคขาเตธรรมธรรมานุวัติโนชนะปารเมตสันติมาจุทัยยังสุตุตรังตันหังธรรมังวิปหายสุกังภาเวตาปันติโตโอกาอโนกัมมาคามวิเวเกยาตตัวรัมมังตตราภิรติเมชัยยหิตวากาเมอากินจโนปริโยทัปไปยังอัตตานังจิตกะเรเสหิปันติโตโยสังสัมมาทิยังเกสุสัมมาจิตตังสุภาวิตังอาทานปฏินิสักเกอนุปาทายาเยรตาขีนาสวาชุติมันโตเตโลเกปรินิพุตาติ
ติตังนานวาขาม กัมบายนาปฏิกังเขอนาคตังยถาทิตัมตัมปยินันตังตาภาตาทวิปัสสติ สังหิ ลั ลั ง ง อ อ สั สั ง ง โก โก ปังตังเวตามโนโพรหะเยอาเชวะเกจมาตาปัง โก ชัญญามรณังสุเว นะยิโนสั สังฆรันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเอวังวิหาริมาตาปิอโหราตมตันทิตังตังเว พัทเทกาลาโตติสันโตอา ติ ทิ ก ก เต เต มุนี เต ติ ภวตุสาพมังคลังลาการตุสัพพะเทวตาสาพะพุทธานุภาเวนัสสะตะโสเทภวันตุเตภวตุสาพมังคลังลาการตุสาพะเทสัมปะธรรมานุภาเวนัสสะทาโสติภวตุสาภมังคลังลาคันตุสาภเทวตาสาภสังฆานุภาเวนัสสะทาโสติภวันตุเต สาธุสาธุสาธุ พอดีเนาะเดี๋ยวไปอีกคนเนาะครับตอนนี้ดร.สมทบพาจรทิศและท่านประนานเจ็ดสีได้เทียบผ้าไตรบังสกุลกันเนอร์ได้จะเรียนเชิญท่านผู้ทรงเกียรติที่เป็นเจ้าภาพมาก่อนนะครับได้เป็นเจ้าภาพมาได้ทอดผ้าเป็นเบื้องต้นก่อนนะครับ ก่อนอื่น ขอนำเรียนชื่อเจ้าภาพกันเนอะ ได้อย่างแม่เตียวมาอย่างเจ้าภาพครับท่านแรกคือน้องนิ่มนวลรอดเรือนนะครับเชิญน้องนิ่มนวลเนอะนิ่มนวลรอดเรือนมาตั้งหน้าสองกองทุนดารารัศมีเจ้าสุรีน่าเจียงใหม่ที่กี้หันมาอยู่เดี๋ยวด้านหน้าก่อนสามเจ้าภาพคือท่านธานินทร์สุภาแสนท่านมาได้มาท่านมอบเพื่อผลตรีสุเมธเนี่ยเจอหนึ่งกันเนี่ยจากสีพันนะสี่อาจารย์สุพันนีมาลาวันโรงเรียนอนุบาลศรีชัยวันนี่มานะครับอาจารย์ทุวันนีเดี๋ยวมาทางหน้าเด้อต่อไปท่านสถาพรสุขใหญ่อันนี้ก็ถ้าอย่ามาได้มานะครับเดี๋ยวจะให้ท่านที่มาอยู่ในเรียนเจน้องรับยมนั่นเลยครับแล้วก็ต่อไปท่านเจ้าเจือจันทร์หน้าเจียงใหม่ท่านมานี่แล้วเอายืนหน้านี่ก่อนเนอะขอน้องดับสองนี่คือเจ้าเจือจันทร์ตรงนี้เจ้าอยู่นี่เนอะครับต่อไปครับคุณพรพิมลผู้ผลทานจะรัฐธุรกิจมโหมาก่อตัวแทนเดี๋ยวเนอะอ่านชื่อก่อนเดี๋ยวจะเจิญครับเอาเจ้าป้ามาครับแล้วก็คุณธนพรบุญมั่นเนอะธนพรบุญมั่นถ้ามาก่อนเดี๋ยวจะแทนแล้วแม่พิมพ์ทองสิทธิปัญญาแม่พิมพ์ทองมาละแม่พิมพ์ทองเจนนะครับเดี๋ยวต่อแม่พิมพ์ทองนะครับครับเจนนะครับที่มาบัดได้คือแม่ครูปาริชาติไอสุวรรณนะครับแล้วก็คุณครูพิกุลดุลลิกานนท์เนอะแล้วก็แม่หลวงกัลยาสุนินหงส์มาจากการหลวงกัลยาบ้านต้นเปาเนี่ยนะครับประดาษาหลายท่านที่มาได้มานะครับขอเรียนเชิญไม่ได้เดียวกันท่านวรัญญาอยู่แล้วท่านนายกเชิญท่านนายกเลยใกล้ๆท่านเนี่ยมาแล้วแม่หลวงกัลยาเหรอเป็นมันต่อเลยครับต่อให้ครบยังนะครั้งหนึ่งดร.พิรมสุดท้ายว่าขอจะดร.พิรมต้องกวกเอกสารให้วันนี้มีแต่งตัวกำนันมาแล้วเอาท่อขวางตั้งขวางเนี่ยตั้งขวางเนี่ยครับเดี๋ยวเอาท่าทอดถวายด้วยครับต้องลุกเดินเลยเจอกันนั่นเจ้าพงเดชนั่นลำพูนใส่แว่นมาหันทีเจ้าพงเดชอะไรครับฟังลูกเดือนถวายตัว
อนิจจวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโนอุปัญจิตวานิโรธจันติเตสังโฆปัสสัมโมสุโข ครับขอหยัดพาผู้สายโยมกันเนอะขอฟังลูกเดี๋ยวขอตานต่อไปเค้นต่อเดี๋ยวเอาเค้นต่อเลยเก็บนี่ก่อนครับพอตีมันกินมันเต็มขอเป็นตัวแทนเป็นเจ้าภาพดึงนะครับดึงเลยครับลากมาเลยขอเทียบสังฆทานก่อนซองเดินเลยเอาเทียบเดี๋ยวครับคุณวันนี้แม่หลวงกัลยาคุณแผนเบื้องต้นเป่ามาเองนะวันนี้เนาะนึกว่าจะไปมันวัดดอนจันทร์ เอาวางกันท่านที่มาก่อนตัวแทนของคุณปฏิบลผู้ผลทานก็ไม่ได้มาเนาะไม่ครูปริชาติได้มาขอสุมาได้ขอวางกันแค่นี้สมทบสองตัวใส่แล้วเนาะครับต้องละป้อพญามาก่อนบ่ต้องครับเดี๋ยวกันเดี๋ยวเบื้องต้นนี่ไผ่เท่าบ่เดี๋ยวนี้เอาวันเท่าพ่อบรรจงนิมนต์ถวายพระพุทธเหนียงพ่อบรรจงนี่แฟนครับไปเหนียวแน่นนะปูนมันประสักงามมันเนอะฟังกันวัดบอกฟังขอมาขอหันหน้าหลวงพ่อวัดห้วยห้างไงเด็กบ้านทหารละเดี๋ยวพ่อบรรจงกันเนอะเดี๋ยวกันเนอะอ้าวมาหาประเคนต่อแล้วหลังที่รับรองเดิมเนอะดร.สมทบลืมโอที่น้ำยาตาผมมีแล้วบอกนี่เจ้าที่ขึ้นมาหน่อยโอเคได้เด่นรับรองเดิมนะครับครับผมครับเดี๋ยวไปชื่อเจ้าเขาจะแทนแน่นนะครับครับนั่งเล่นนั่งเลยใครขอเมตตาเจ้าคณะอำเภอท่งหัวจ้างเนี่ยมันมีเสียงนะขอสามโมขอไปสามโมครับนะขอเป็นตาตะโมครับเสียงดีนั่งเด้อเงียบเด้อครับฟังสักก็ขอถวายความนับถือยังพระสงฆ์เถรานุเถระทุกรูปเจริญพรท่านสาธุชนญาติโยมท่านผู้มีเกียรติทั้งท่านเจ้านายฝ่ายเหนือพร้อมทั้งพี่น้องศรัทธาญาติโยมข้าราชการปกเกล้าประชาชนทุกคนเนื่องในโอกาสวันนี้เป็นวันครบรอบพระชนมายุ785 ปีของพญามังลายซึ่งในปีนี้ทางขวางวัฒนธรรมหอคำพญามังลายโดยมูลนิธิพระบรมธาตุโดยสุเทพและกลุ่มสืบสานศิลปวัฒนธรรมหอคำพญามังลายได้มีความกตัญญูกตเวทิตาธรรมได้จัดพิธีทางพระพุทธศาสนามีการทักษิณานุปทานอุทิศถวายพระราชกุศลแด่พระองค์ท่านในฐานะที่พระองค์ท่านนั้นเป็นผู้มีคุณูปการะคุณต่อบ้านเมืองล้านนาของเราบ่ใช่เฉพาะแต่เมืองเชียงใหม่เท่านั้นเพราะว่าพระองค์นั้นได้ทรงสร้างเมืองอยู่หลายเมืองบอกว่าเชียงรายเมืองฝางเชียงตุงเมืองเชียงใหม่เมืองกุมกามเพราะฉะนั้นเมื่อมาครบบรรจบรอบในวาระดีถีอันนี้ทุกท่านมีจิตน้อมถวายเป็นพระราชกุศลขอพระองค์ท่านสถิตเสถียรทิพยวิมานสถานที่ใดใกล้ไกลก็ขอเชิญดวงพระวิญญาณได้มาปรับปัตตาอนุโมทนาในบุญกุศลที่เจ้านายฝ่ายเหนือข้าราชการศรัทธาพ่อค้าประชาชนทุกท่านได้ร่วมใจกันบำเพ็ญพระราชกุศลถวายณโอกาสนี้
ด้วยคุณงามความดีที่ทุกท่านได้ตั้งจิตตั้งใจมีความกตัญญูหันว่าเราได้มาอยู่เมืองเชียงใหม่นี้ด้วยความร่มเย็นเป็นสุขในใต้พระบารมีแห่งพระองค์ท่านที่สร้างบ้านแปลงเมืองให้หมู่เฮาทั้งหลายได้ปากันอยู่ด้วยความสุขความร่มเย็นก็ขอจูงเฮือได้เป็นปัจจัยกำจูอุดหนุนพวกเราทุกคนทุกท่านเฮือได้รับความสุขความเจริญด้วยชีวิตหน้าที่การงานขอให้ทุกท่านมีความประสบแต่อายุวรรณะสุขภาละสมความปรารถนาทุกประการต่อไปพระสงฆ์ทั้งปวงจะอนุโมทนาถวายพระราชกุศลถวายพระกุศลและแผ่นาบุญให้แก่ศรัทธาญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายตั้งใจรับพรทุกท่านยะถาวาลิวหาปุลาปะริปุเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังขิปะเมวะสัมมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะละโสยะธามณิโชติละโสยะธามยันโตสัมภะโลงโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุเขติขายุโกภวะสัมเพติโยวิวัชชันตุสัพพะโลงโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุเกติขายุโกภวะสัพเพชันตุสัพพะโลงโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุเขติขายุโกภวะอภิวาทนาสิริสเนจังวุฒะปัจจายโนจัตตารโลธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลังอายัญจะโคทากินาคามเมสุปเตทิตาเทกาลตังหิตายาสัทธานาโสอุปกัปปติโสยาติธรรมโมจะอายังเนตาสิโตเปตานาปูชาจักตาอุลาลาภรัญจะภิกขุนามาโนปทินังตุมเหหิปุญญังปสุตังอนาปกันติรัตนาตยานุภาเวนรัตนาตยเตจะสาธุคารโรคาพยาเวลาโสกาสัตตุจุปัฏฐวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันโตอาเสสโตชยสิทธิทานังลาภังโสทิภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนโวเตจยสวาสตวาสาจะอายุจะเชียวสิเตภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมัง
ลังคันตุสัพพะเทวตาสัพพะสัมมานุภาเวนสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพะมังคลังลังคันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนัสสทธาโสทิภวันตุเตสาธุสาธุสาธุเพื่อการทำทักษิณานุปทานในครั้งนี้สำเร็จพร้อมด้วยบุญกิยาวัตถุทั้ง3ประการทานศีลได้บำเพ็ญในเบื้องต้นเหลือแต่ภาวนาอบรมบ่มจิตใจจากนี้ไปกราบขอเรียนเชิญทุกคนทุกท่านได้ทำจิตคือเป็นสมาธิสำเร็จเป็นภาวนาใหม่เพื่อจะได้อุทิศกุศลนี้คือกับบุรกษัตราธิราชนะครับที่ครองเมืองเชียงใหม่ทุกๆพระองค์อันมีพ่อขุนบางรายมหาราชเป็นต้นเป็นประธานตลอดถึงดวงพระวิญญาณของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระปิยมหาราชของหมู่เฮาทั้งหลายขอเรียนเชิญได้ปฏิบัติได้ณบัดนี้กับมือขวาทับมือซ้ายตั้งกายคือตรงดำรงสติคือมั่นกำหนดลมหายใจเข้าออกพุทโธเนอะครับเรียนเชิญปฏิบัติครับครับกราบขอบพระคุณครับปัญญาดุจดวงแก้วอันเพลิดเพล้วในโลกาส่องสว่างทางมรรคาอวิชชาก็ดับพลันทักษิณาทานที่ทำแล้วดุจถางแผ้วทางสวรรค์ขุมทรัพย์บุญอันดันฝังลงมั่นด้วยศรัทธาขอบคุณทุกน้ำใจที่ไหลหลั่งดังธาราหล่อเลี้ยงแม่คงคาให้เต็มเปี่ยมชนทีมโนรสที่มุ่งหวังจงสมดังตั้งระดีกายใจจงสุขีทุกราตรีทิวาเทินพระนานวันลบนำแผ่เมตตาเอาดังๆเนี่ยเพราะว่าตรงกันข้ามเนี่ยมันเป็นคุกเก่านะเป็นเรือนจำเก่าคนที่มาจองจำที่นี่อาจจะเป็นญาติห่างๆเขาก็ดีนะอาจจะมาได้ดับจิตที่นี่มาได้ไปพุทธไปเกิดมันรอยอซ่องอยู่ฮะนะขอส่วนบุญจากเขานะข้ามหนทางเนี่ยของเขาได้แผ่เมตตาดังๆเนี่ยแล้วบินหน้าไปดังแง่ๆนะพูดในตัวเพราะว่าการแผ่เมตตาเนี่ยขอเมตตาพระเจ้าประสงค์ช่วยแผ่ด้วยกันเนี่ยคนวิญญาณเก่าๆจะได้ฮับเอาเด้อสาธุขออันพระสมบัติต้นเสียงกันมั้งแผ่เมตตาเนาะปุ่นลายหน้าไปตั้งขอกกันนากัมมังเนปานาปัจจโยโหตุโนเนจังอิตังศีลากัมมังเนปานาปัจจโยโหตุโนอิตังภาวนากัมมังเนปานาปัจจโยโหตุโนเนจังเจโกสาลังกาตาพังกัมมังสาเพหิอัมเหหิกาตังปุญญังโนอนุโมนสุนันโตพลโตเยเตวาอัสสมิงทานเนอาทิกาตาทิกาโยกาสัทธาโหนโตสัตตานังสุขีอัตตานังปาริอารันโตมาตาปิตาโสกิตาทุกขาปามุจจันโตสัพเพยาตากาโสกิตาโหนโตทุกขาปามุจจันโตสัพเพอะยาตากาโหนโตทุกขาปามุจจันโตสัพเพปิสาสัพเพยาคาสัพเพเปตาโสกิตาโหนโตมุจจันโตสัพเพนักขตาโสเกตาโหนโตโลกาพมุจจันโตสัพเพเทวังกิตาโหนโตโลกาพมุจจันโตสัพเพอาจาริโยปัจจายังกิตาโหนโตโลกาพมุจจันโตสัพพสัมปติโยสมิจันตุโว
วันตามิพันเตสัพพังอาปาลาทางคามาตะเมพันเตมยากาตังบุญยังสามินาติดาปังสามินากาตังบุญยังไม่หังตาตาปังสาธุอนุโมทามิ กายกรรมังวจีกรรมังมโนกรรมังสันจิจโตสังอสันจิจโตสังปมาตโตสังสปังโตสังขมันตุโวจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลา สาธุสาธุสาธุก่อนที่เขาจะลุกอีเนอะจะอู้เห็นหน่อย ครับทุกท่านครับเบื้องต้นอย่างนี้เดี๋ยวน้องปิวก็ดีน้องไปจัดทหารเพลรอเนอะศาลาที่เขานั่งนี่ครับผมตั้งชื่อศาลาเวียงพิงเนี่ยศาลาเวียงพิงเนี่ยด้านหลังท่านทหารเขาฉาบเต็มหมด28 เมตรหลังจากที่เขาได้ทาสีเรียบร้อยแล้วจะให้ตั้งไฟศิลป์ของมจรก็ดีชมรมจะมาวาดภาพประเพณี12 เดือนนะตั้งแต่เดือน7ปุ่นไล่มาถึง12 เดือนนะครับ12 เดือนบรรยายว่าบ้านเฮาแบบประเพณีอย่างพ่อง12 เดือนจะได้มาศึกษาเรียนรู้นะครับนี่พอใส่ประตูหน้าต่างแล้วก็อาจจะติดแอร์นะครับต่อไปนี่เป็นที่ประชุมได้เป็นประชุมได้นะครับแล้วก็สามารถเรียนรู้เรื่องประเพณี12 เดือนได้เนอะเดี๋ยวพี่กันอันนี้เป็นกรรมการว่านี่กรรมการกะนี่แจ้งคือทราบว่าถ้าด้านใดจะหาความสำคัญจะห้อมกอติดผ้าป่าก็ได้เนอะมีส่วนต้นนะครับอันนี้คือแจ้งคือทราบนะครับเดี๋ยวนี่เดี๋ยวจะปรับสถานที่นี่บรรยายธรรมเนอะบรรยายธรรมเนอะน่ะได้ให้ปัจจัยที่ทำยายธรรมไม่ใช่มีหมดโอ้ยเดี๋ยวเขาจะปรับสถานที่นี่บรรยายธรรมสามเณรเนอะมี5 หัวข้อเน้นอย่ามาเตะแตนคนเท่าเดี๋ยวจะมีกรรมการตัดสินมีรางวัลมาละจะบอกไปประกาศที่จังฟ้อนจังฟ้อนไปจัดการกับแม่ไม่เขาพ้นครับใครจะมอบไผ่ประธานเอาขอเจ้าเจอจันหรอเจ้าเจอจันเจอแล้วก็นายกนะกะมอบประกาศให้จังฟ้อนวะอุ่นขอจะมอบอุ่นเสร็จพิธีสงฆ์ละเดี๋ยวจะไปยันทำกับขอเชิญทางจ้างฟ้อนแต่ละคณะนะครับเดี๋ยวเขาจะมีการมอบใบประกาศให้กับทางจ้างฟ้อนบริเวณด้านหน้าเวทีนะครับขอเชิญจ้างฟ้อนเลยนะครับบริเวณด้านข้างเวทีเลยนะครับเดี๋ยวเขาจะมอบใบประกาศให้จ้างฟ้อนแต่ละคณะที่ได้มาร่วมในวันนี้นะครับในงานของเจ้าป่อพญามังรายในวันนี้นะครับที่เขาได้มาช่วยร่วมกินร่วมทานกันในวันนี้นะครับขอเรียนเชิญจ้างฟ้อนเลยนะครับมาหรือยังจ้างฟ้อนแม่นเจ้าเป็นมูละครับเขาครับเดี๋ยวจะได้ขอเรียนเชิญทางเจ้าเจอจันทร์ณเชียงใหม่นะครับเป็นผู้มอบใบประกาศให้กับทางคณะช่างฟ้อนนะครับบริเวณด้านหน้าหอคำนะครับเขาจะมอบใบประกาศให้ช่างฟ้อนแต่ละคณะนะครับหน้าหอคำครับหน้าหอคำครับผมครับครับเดี๋ยวเอาไว้ในตัวงั้นเดี๋ยวขอจะไว้ที่หลงไว้ครับขอเรียนเชิญจ้างฟ้อนแต่ละคณะลำดับนะครับผมขออนุญาตแจ้งลำดับเขาจะได้เข้าแถวตามลำดับในการที่จะรับใบประกาศในวันนี้นะครับบริเวณหอคำพญามังรายนะครับชุดแรกนะครับจะเป็นชมรมผมเลี้ยงแบบนี้นะชมรมครับมันเป็นที่นางรำที่เหลือเตรียมก็ค่อยเดียวขั้นแรกประธานมันจะพอกันชมรมก็นางรำ
ออนุญาตแจ้งลำดับที่จะเข้ารับใบประกาศนะครับ ในลำดับแรกนะครับเราได้เรียงกันเนาะจะได้งามภาพจะได้งามตัวลำดับแรกนะครับ ขอตั้งชมรมรักสุขภาพบ้านต่อกับนางลำสันผีเสื้อหมู่เก้านะครับ เป็นลำดับแรกนะครับ มาเตรียมตัวได้เลยนะครับ บริเวณหน้าหอคำครับเพราะว่าเราเอาฉากหลังเป็นหอคำนะครับเดี๋ยวเรามาเรียงก่อนเนาะผมขออนุญาตเรียงก่อนนางรำทั้งหมดเลยนะครับลำดับแรกนะครับขอเรียนเชิญชมรมรักสุขภาพบ้านต่อกับนางรำสันผีเสื้อนะครับมาเลยนะครับเชิญเลยมาต่อกันตึงหมู่ตึงมวลเลยนะครับใครกำลังก้าวขนมเส้นอยู่ก็มาเลยนะครับตอนนี้เจ้าจะมอบตรงนี้ฮะเจ้าเลยค่ะอย่าพึ่งนะคะขอมอบใบประกาศก่อนเดี๋ยวจะขอเจ้ามอบใบประกาศนะครับขอเรียนเชิญนะครับ ชมรมรักสุขภาพบ้านท่อกับนางรำสัมผีเสื้อนะครับเลยค่ะเข้าหมดเลยค่ะเข้าหมดเลยค่ะผมจะเอิ้นนะเข้าหมดเลยค่ะลำดับที่2นะครับลำดับถัดไปเตรียมตัวเลยนะครับ เทศบาลตำบลแม่สาครับเทศบาลตำบลแม่สามาแล้วนะครับลำดับถัดจากเทศบาลตำบลแม่สาจะเป็นวัดเชษฐาวรคุปนะครับ วัดป่าขุยนะครับต่อกันเลยนะครับเนาะมากันทั้งหมดเลยนะครับห้องเจ้าหมู่มาตัวเจ้าหมู่บ่มาบ่ได้เข้ากล้องเนอะผมในลำดับต่อไปนะครับ ขอเรียนเชิญกลุ่มอนุรักษ์วัฒนธรรมเขรางนครลำปางนะครับเขรางนครลำปางแล้วก็ปากคุยก่อนปากคุยบอกไว้ด้วยก็น่ากะใช่ค่ะว่าเราพูดปากคุยก่อนจัดระเบียบนี่เนอะผมจะห้องมาด้วยเลยนะอันนี้ปากคุยเนาะใช่ค่ะว่าเราพูดปากเชษฐาวรคุปปากขุยเรียบร้อยแล้วนะครับยังกะมายังเข้าเลยใช่ค่ะเข้าเลยเชษฐาวรคุปปากขุยนะครับเชษฐามากับตึงหมู่ตึงมวลเนอะเมาก๋วยเตี๋ยวกับฮะเนอะลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญนางรำสันผีเสื้อหมู่ที่9นะครับไปแล้วเนาะไปแล้วต่อไปกลุ่มอนุรักษ์วัฒนธรรมเขรางนครลำปางนะครับนำจังฟ้อนมา5ชีวิตนะครับจากเขรางนครลำปางในลำดับต่อไปนะครับกลุ่มสมาคมสตรีนครเชียงใหม่นะครับแถม5ชีวิตนะครับกลุ่มสมาคมกลุ่มสมาคมสตรีนครเชียงใหม่เตรียมเลยนะครับเดี๋ยวผมจะห้องมาเรื่อยๆแล้วก่อนจัดลำดับนะห้องบนก่อนเนาะสมาคมสตรีนครเชียงใหม่นะครับอันนี้ลำปางเนาะอันนี้ลำปางละโอเคในลำดับต่อไปนะครับกลุ่มสืบสานศิลปะวัฒนธรรมถิ่นล้านนานะครับครับกลุ่มสืบสานศิลปะวัฒนธรรมถิ่นล้านนานะครับขอเรียนเชิญนะครับขอเรียนเชิญทั้งคณะเลยนะครับมีไหนกลุ่มสืบสานศิลปะวัฒนธรรมถิ่นล้านนาขอเรียนเชิญต่อไปเลยนะครับกลุ่ม3เสนวิลล่ากลุ่ม3เสนวิลล่านะครับหันตังปุ้นรถถีบถ้าจะออกแล้วฮะทัดจากกลุ่ม3เสนวิลล่านะครับขอเรียนเชิญจ้างฟ้อนกิวแลหลวงครับอันนี้3เสนเนาะครับต่อไปนะครับจ้างฟ้อนกิวแลหลวงครับมายังครับกิวแลหลวงอยู่กับเจ้ากิวแลหลวงขอเรียนเชิญเลยนะครับเข้าไปเลยเจ้าเข้าไปเลยไปตัวกันตึงหมู่ตึงมวลเลยนะครับเอามือถือฝากตั้งให้เขาถ่ายก็ได้ไม่จะบอกว่าหยิบดาวกันว่า4 ในลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญสมาคมสตรีศรีล้านนาไทยแห่ม6ชีวิตนะครับสาวงามสมาคมศรีสตรีล้านนาไทยครับขอเรียนเชิญครับไม่มาแล้วโอเค
ถ่ายเพื่อพี่อ้อมเป็นคนถ่ายคือเปิดกลับว่าไงสตรีศิลนาไทยนะครับในลำดับต่อไปนะครับทัดจากสตรีศิลนาไทยจะเป็นทีมสันกลางนะครับสาวงามสันกลางเตรียมตัวเลยนะครับในลำดับทัดจากทีมสันกลางนะครับขอเรียนเชิญสาวงามจ้างฟ้อนจากสุเทพ2022นะครับขอเรียนเชิญครับช่างฟ้อนกลุ่มสุเทพ2022ขอเรียนเชิญครับถัดจากนี้นะครับขอเรียนเชิญกลุ่มลายศิลป์เวียงพิงนะครับลายศิลป์เวียงพิงถัดจากนี้เลยนะกลุ่มลายศิลป์เวียงพิงลายเวียงครับถ่ายได้ลบลำโพงหนีมาหยุดจากลายศิลป์เวียงพิงมาหรือยังครับท่านขออนุญาตขอเรียนเชิญทางสภาวัฒนธรรมหนองพึ่งครับนางฟ้าจากสภาวัฒนธรรมหนองพึ่งครับขอเรียนเชิญเลยนะครับถัดจากสภาวัฒนธรรมหนองพึ่งนะครับจะเป็นชมรมบ้านเอื้อรักไทยนะครับขอเรียนเชิญเลยนะครับห้องไผ่เอากบในลำดับถัดไปนะครับเตรียมตัวเลยนะครับกลุ่มฟ้อนเมืองงามนะครับกลุ่มฟ้อนเมืองงามนะครับกลุ่มฟ้อนเมืองงามขอเรียนเชิญเลยครับถัดจากกลุ่มฟ้อนเมืองงามขอเรียนเชิญกลุ่มสาวสลีปาตันนะครับนางฟ้าสาวสลีปาตันเตรียมตัวเลยนะครับเอาแม่ทุกคนเลยมันจะมอบไว้โอเคครับขอเรียนเชิญกลุ่มสาวสลีปาตันเลยนะครับคนอัญเชิญรางวัลไปถ่ายรูปกลุ่มสาวสลีปาตันนะครับถัดจากกลุ่มสาวสลีปาตันจะเป็นกลุ่มศิษย์วัดป่าดาราพิรมนะครับกลุ่มวัดป่าดาราพิรมเลยครับขอเรียนเชิญครับครับศิษย์วัดป่าดาราพิรมครับกลุ่มศิษย์วัดป่าดาราพิรมขอเรียนเชิญนะครับต่อจากนี้ขอเรียนเชิญจ้างฟ้อนแพะสันใหม่นะครับขอเรียนเชิญเลยนะครับช่างแพะสันใหม่ครับขอเรียนเชิญครับฮัลโหลสามเณรที่จะมาเข้าแข่งขันในการประกวดบรรยายธรรมนะครับนิมนต์มาที่ศาลานะครับศาลาที่ทำพิธีเมื่อตะกี้เนี่ยนะครับครับจากนี้จะเป็นได้มาลงทะเบียนด้วยนะครับสภาวัฒนธรรมหนองหอยนะครับขอเรียนเชิญครับสภาวัฒนธรรมหนองหอยมาหรือยังครับสภาวัฒนธรรมหนองหอยสภาวัฒนธรรมหนองหอยครับขอเรียนเชิญครับโอเคอันขออนุญาตกลุ่มต่อไปกลุ่มนันทารามนะครับวันนี้เดี๋ยวก่อน กลุ่มนันทารามนะครับสาวงามจากนันทารามนะครับขอเรียนเชิญครับ
ถัดจากนันทารามจะเป็นกลุ่มสาวงามจากวัดวังสิงคำนะครับ นางฟ้าวัดวังสิงคำขอเรียนเชิญเลยนะครับถัดจากนี้ขอเรียนเชิญกลุ่มนางฟ้าจากวัดป่าดาราพิรมนะครับเดี๋ยวก่อนนะเตรียมตัวเลยนะครับกลุ่มนางฟ้าจากวัดป่าดาราพิรมนะครับขอเรียนเชิญกลุ่มนางฟ้าวัดป่าดาราพิรมครับขอเรียนเชิญเลยครับจากนั้นขอเรียนเชิญกลุ่มเยาวชนญาติธรรมของท่านพระครูอดุลศิลกิจจากวัดธาตุคำนะครับขอเรียนเชิญนะครับยิ้มได้นะครับขอเชิญกลุ่มเยาวชนญาติธรรมของท่านพระครูอดุลศิลกิจวัดธาตุคำนะครับขอเรียนเชิญเลยครับวัดธาตุคำเชิญเลยลูกนางฟ้าหลายรุ่นนะครับวันนี้จากนั้นขอนะครับจากนั้นเป็นกลุ่มช่างฟ้อนบ้านสันท่านก็จะมดแล้วไงก็ว่าวัดธาตุคำครับสาวน้อยธาตุคำไม่ได้มดหาสาวใหญ่สาวน้อยวัดธาตุคำสาวงามสาวน้อยสาวจีธาตุคำขอเชิญทางนี้กันท่านก็จะมดแบทก็จะมดเข้าใจกลุ่มวัดธาตุคำมาหรือยังเข้าใจนับ1นับ2นับ3มีตั้งใดธาตุคำนะครับนะครับนี่หรอไปงามนะถ้าจะเอากินไอติมแล้ว7 ตักเลยกินได้เนอะนางฟ้าจากวัดธาตุคำเสร็จแล้วจากนั้นขอเรียนเชิญนะครับนางบ้านกลางเหนือตำบลน้ำหลวงสันกลางเหนือครับสันกลางเหนือสันเหนือมาเติมกลางเหนือนะครับน้ำบ่อหลวงนะครับขอเรียนเชิญเลยครับต่อจากสันเหนือนะครับสาวตำนักส่วนขวัญนะครับกลุ่มนางฟ้าสันเหนือใครอยู่ใกล้ไม้แม่กำเลยอันนี้กลุ่มงานบ้านสันเหนือตำบลน้ำบ่อหลวงก็ไอ้กระไก่นางฟ้าจากตำนักส่วนทดสอบ1 2มาละโอทดสอบ1 2 โอเคน้อยตำนักส่วนขวัญนะครับตำนักส่วนขวัญจากนั้นจะเป็นกลุ่มอิสระนะครับนางฟ้าอิสระนางฟ้าอิสระนะครับปอกันไม้ตัวนี้มันไม้2โอเคไม้2นะครับกลุ่มนางฟ้าอิสระอีก15สาวงามนะครับขอเรียนเชิญเลยครับกลุ่มนางฟ้าอิสระอีก15สาวงามขอเรียนเชิญเลยนะครับตอนนี้นะครับไม่ต้องรีบนะครับทีมงานกำลังรออยู่ แป๊บหนึ่งนะครับเข้าใจ
ขาใจบ่ต้องฟังไม่ได้พักถ่ายไม่ฉี โอเคสาวงามจากกลุ่มอิสระนะครับ15สาวงามถัดจากนี้ขอเรียนเชิญกลุ่มอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นเชียงใหม่กลุ่มอนุรักษ์นะครับกลุ่มอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นเชียงใหม่นะครับขอเรียนเชิญครับถัดจากชมรมรักวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นเชียงใหม่ก็จะเป็นชมรมอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมการแสดงพื้นบ้านล้านนาตำบลดอนแก้วนะครับนางฟ้าดอนแก้วเตรียมตัวเนอนางฟ้าดอนแก้วนะครับขอเรียนเชิญนางฟ้าดอนแก้วเลยนะครับปีนี้ร้อนๆเลยเดี๋ยวของเจ้ามอบครับมันยิงยาม2566เขียนที่ด้านหลังเขียนให้ผมหน่อยผมจะได้เขียนด้านหลังเลยเหลืออีก1คิวต่อไปกลุ่มไหนนะหอคำพยามังลายขอเรียนเชิญเจ้าฟ้อนที่เดินทางมาจากไกลแสนไก่นะครับเจ้าถิ่นนะครับสาวงามจากหอคำพญามังรายนะครับขอเรียนเชิญครับหูบนี้ต้องขายแปลงน้อย ครับหลังจากนี้นะครับเราจะมีการมอบสายสะพายแล้วก็มงกุฎนะครับให้กับเยาวชนสาวงามของเฮานะครับในการชนะเลิศการประกวดแม่หญิงงามเมื่อสงกรานต์ที่ผ่านมานะครับจะเป็นการมอบสายสะพายแล้วก็มงกุฎให้กับสาวงามนะครับแม่หญิงงามปี2566นะครับครับเยาวชนของเฮาสาวงามแม่หญิงงามปี2566นะครับเป็นรางวัลชนะเลิศนะครับแม่หญิงงามประจำปี2566ล่าสุดที่ผ่านมานี้นะครับสดๆฮ้อนๆนะครับนะครับขอเสียงปรบมือให้เลยนะครับยอดเลยครับยกมือ10 นิ้วกางกิ้วเกษายกมือวันตาย่อสากราบไหว้ย่อสากราบไหว้ในโอกาสนี้ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเจ้าเจือจันทร์ณเชียงใหม่นะครับที่ได้ให้เกียรติในการมอบใบประกาศแล้วก็สายสะพายพร้อมด้วยมงกุฎให้กับสาวงามของเฮาในวันนี้นะครับนับว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีเป็นมิ่งขวัญที่งามนะครับของเฮาเจ้าเชียงใหม่ในร่วมกันสืบฮีดสานหอยศิลปะวัฒนธรรมเจ้าเชียงใหม่ของเฮานะครับในโอกาสนี้ผมขออนุญาตที่จะวางไมค์ในตอนนี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเขาก็จะอู้จากันไปเป็นระยะแล้วก็ต้องขอกราบขอบพระคุณอย่างงามอย่างดีอย่างงามนะครับกับหงทานกู้หงทานนะครับที่ได้มาร่วมกันในวันนี้นะครับตังปุ้นนะครับเปิ้นฝากบอกมาว่าตังรถถีบก็ยังมีอยู่เนอะตังสอยดาวสอยดาวอ่ะมัจฉาพาโชคนะครับมัจฉาพาโชคยังมีตังปุ้นอยู่เนอะ
ให้กันหอมกันคนเล็กคนน้อย10 บาท20 บาทนะครับมาฉาพัดโชคนะครับ20 บาท20 บาท20 บาทแลกกับรถถีบ1 กันนะครับขอเรียนเชิญตั้งเต็นท์สีม่วงนะครับที่เป็นมัดผ้าสีม่วงเพื่อนเนอพี่น้องครับคน20 บาท20 บาทหอมกันคนนิดคนน้อยเพิ่มบารมีธรรมนะครับเพิ่มบารมีธรรมช่วยกันสร้างขวงสร้างหอคำพยามังลายกันในที่นี้นะครับยังมีอย่างแหบนักนะครับที่เรากำลังแต่งกำลังสร้างกันนะครับผมขออนุญาตส่งไมค์ต่อไปทางผู้ช่วยที่การบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตเชียงใหม่นะครับจะได้อู้จ๋ากับพี่น้องบ้านเฮานะครับขอเรียนเชิญครับกราบนมัสการพระคุณเจ้าที่เคารพอย่างสูงพี่น้องสาธุชนทั้งหลายนะครับในช่วงอันดับต่อจากนี้ไปนะครับเป็นการบรรยายธรรมะนะครับเป็นการบรรยายธรรมะในงานของพวกเราในวันนี้นะครับคือมาร่วมบรรยายธรรมะก็คือนักเรียนซึ่งเป็นสามเณรในจังหวัดเชียงใหม่ของเรานะครับตอนนี้มีสามเณรหลายโรงเรียนนะครับที่มาสมัครบรรยายธรรมะในกิจกรรมไหว้สาพญามังลายครบรอบชาตการนะครับ785 ปีมีด้วยกัน12 รูปด้วยกันนะครับก็อยากจะขอเชิญชวนพี่น้องสาธุชนทั้งหลายนะครับที่อยู่บริเวณนี้ได้ชมได้ดูความสามารถซึ่งในวันนี้จะมีรางวัลมากมายนะครับที่ทางกิจกรรมนี้ได้จัดไว้ให้นะครับโดยท่านพ่อครูได้จัดไว้ให้เยอะทีเดียวนะครับอาจจะใช้เวลาในการบรรยายใน5 นาทีเท่านั้นนะครับ5 นาทีการบรรยายธรรมะบรรยายธรรมหรือว่าปาฐกถาธรรมนั่นเองนะครับลองดูว่าศักยภาพของเหล่ากอแห่งสมณะชื่อว่าสมณเณระเนี่ยท่านจะแสดงความสามารถให้พวกเราได้ดูอย่างไรนะครับมีด้วยกัน12 รูปก็จะเริ่มตั้งแต่บัดนี้เลยครับเนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันสอบนักธรรมประจำปีด้วยนะครับสามเณรรูปแรกนะครับที่จะมาบรรยายในวันนี้บรรยายเสร็จท่านก็จะไปสอบเลยนะครับไปสอบนักธรรมเลยเนาะก็เดี๋ยวจะเรียงตามลำดับนะครับขอไมค์อีกตัวหนึ่งได้ไหมครับขอไมค์ขอโฟนอีกสักตัวหนึ่งให้คณะกรรมการจะได้บอกว่าเรื่องเวลาเพราะว่าตอนนี้ไม่มีที่จับเวลานะครับแต่จะให้เวลารูปละ5 นาทีนะครับ4 นาทีแรกเราจะส่งสัญญาณว่าเหลืออีก1 นาทีก็สรุปอะไรแบบนี้นะครับซึ่งขณะนี้ได้มีพระเดชพระคุณท่านพระครูอดุลเสรกิจเจ้าคณะตำบลหายานะครับเป็นประธานในการตัดสินในครั้งนี้ตามด้วยท่านพระครูประหลัดกิติพงศ์กิติโสพโนด็อกเตอร์นะครับวัดสังขยอมแล้วก็มีผมรองศาสตราจารย์ดร.อภิรมศรีราคำผู้ช่วยอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเป็นผู้ที่จะตัดสินให้ในวันนี้รวมกับพี่น้องสาธุชนทั้งหลายนะครับร่วมกันตัดสินว่าสามเณรรูปใดที่มีโวหารที่ดีแล้วก็เป็นผู้ที่ได้รับรางวัลในวันนี้ครับผมขอเวลาอีกนิดเดียวครับเดี๋ยวขอมาอีกตัวหนึ่งทางเจ้าหน้าที่อาจารย์ไพศาลมีไมค์อีกสักตัวไหมครับนะเพื่อจะได้ส่งสัญญาณไปจะได้ไม่ติดขัดอะไรนะครับการไพศาลมีไมค์อีกตัวหนึ่งไหมไม่หนึ่งทดสอบเทส1โอเคใช้ได้ครับผมใช้ได้เลนน่าจะต้องไม่ถือเนาะลองเทสทดสอบไม่2นะครับเทส1 1 2 3ครับในโอกาสนี้นะครับก็จะเป็นการบรรยายธรรมของสามเณรนะครับสามเณรของจังหวัดเชียงใหม่ในแต่ละสำนักนะครับเพื่อเวลารูปละ5 นาทีนะครับตามกติกานะครับขอเรียนเชิญท่านรองศาสตราจารย์ดร.อภิรมศรีดาคำดำเนินการได้เลยครับขอเรียนเชิญเลยครับทดสอบครับผมขออนุญาตเพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งนะครับเกณฑ์ในการตัดสินเนี่ยก็มีเนื้อหาสาระนะครับ40 คะแนนลำดับเนื้อหานะครับ
ที่ยงตรงต่อเป้าหมายนะครับคุณค่าของเนื้อหา 2. การนำเสนอนะครับ30คะแนนก็คือภาษากายน้ำเสียงบุคลิกภาพนะครับ30คะแนนนะครับ 3. การใช้ภาษาระดับภาษาที่เหมาะสมกับเนื้อหานะครับ30คะแนนนะครับมีความถูกต้องด้านไวยากรณ์การออกเสียงการเลือกใช้คำและสำนวนโวหารนะครับภาษากายทั้งหลายเนี่ยนะครับเนื้อหาสาระ40คะแนนการนำเสนอ30คะแนนและการใช้ภาษาอีก30คะแนนนะครับรวมเป็น100คะแนนขอให้สามเณรครับสำหรับหัวข้อที่ให้ไว้นะครับมีอยู่5หัวข้อด้วยกันนะครับข้อที่1ขันติธรรมนำสู่ความสำเร็จข้อที่2ไตรสีขาเพื่อการพัฒนาชีวิต3ศีลเป็นเยี่ยมในโลก4ชาพุทธไทยยุคโลกาภิวัตน์และ5ธรรมะกับสิ่งแวดล้อมนะครับผู้เข้าประกวดในครั้งนี้ผู้เข้าประกวดการแข่งขันในครั้งนี้ต้องบรรยายใน5หัวข้อนี้เท่านั้นนะครับเราจะใช้เวลา5คะแนนนะครับ5นาทีโทษทีนะครับ5นาทีตอนนี้ขออนุญาตนำเบอร์ที่8ขึ้นก่อนนะครับเนื่องจากว่าบรรยายเสร็จแล้วท่านต้องไปสอบนักธรรมอีกนะครับขออนุญาตเป็นอันดับ8ก่อนนะครับก็ทุกท่านก็พร้อมที่จะอนุญาตให้เนื่องจากว่าท่านเหล่านั้นจบหมดแล้วนะครับเหลือแต่ท่านสามเณรธนวันพรหมอินทร์นะครับวัดพระสิงห์วรมหาวิหารเท่านั้นนะครับเป็นม.ต้นนะครับบัดนี้ได้เวลาแล้วครับกับผมขอกราบอาราธนาสามเณรธนวันพรหมอินทร์นะครับอายุ13ปีวัดพระสิงห์วรมหาวิหารชั้นม.ต้นนะครับในเวลา5นาทีขอนิมนต์สามเณรเลยครับผู้เข้าแข่งขันทุกท่านตอนนี้ไม่เป็นไรครับตอนนี้รูปแรกเดี๋ยวติดขัดหน่อยไม่เป็นไรก่อนที่จะบรรยายท่านประธานนะครับท่านพระครูอดุลศิลกิจบอกว่าให้บอกหัวข้อด้วยว่าจะบรรยายหัวข้ออะไรนะครับทุกท่านเลยนะครับขอนิมนต์ครับสามเณรครับทดสอบพร้อมแล้วครับตอนนี้ครับนิมนต์เลยครับสุโขปุญญัสสะอุจจโยการสั่งสมบุญนำสุขมาให้ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ไกลจากกิเลสด้วยเสียงก้าวขอเจริญพรศรัทธาญาติโยมสาธุชนทุกท่านทั้งหลายบัดนี้ สามเณรจะได้อธิบายธรรมเทศนาให้สาธุชนทุกท่านเพื่อเป็นเครื่องประดับสติปัญญาและนำไปปฏิบัติสืบต่อไปสุโขปุญญัสสะอุจจโยการสั่งสมบุญนำสุขมาให้ผลของการทำบุญผลของการทำดีเราเรียกว่าบุญซึ่งเป็นสิ่งที่เกิดแก่ผู้กระทำบุญคือผลบุญคือภาวะที่เป็นสุขภาวะที่จิตใจสะอาดปราศจากเรื่องโศกเศร้ามองมัวทำให้เราคิดดีพูดดีไม่กระทำชั่วเมื่อบุญเกิดขึ้นแล้วจิตย่อมปรุงให้ดีขึ้นคือไม่หวั่นไหวท
ทางที่มาแห่งบุญมีอยู่3ประการคือบุญกิริยาวัตถุ ทางที่มาแห่งบุญอันดีงาม 1. ทานคือการทำบุญด้วยการให้ทานให้สิ่งของตนให้แก่ผู้อื่นด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ ลดความเห็นแก่ตัวของตนแก่ผู้อื่นเห็นคุณค่าผู้อื่นให้มากขึ้นโดยแบ่งเป็น3ประการ 1. อามิสทานคือการให้สิ่งของไม่ว่าจะเป็นของกินของใช้ให้แก่ผู้อื่น 2. ธรรมทานคือการให้ความรู้ความเห็นตามกองธรรมความสามารถที่เรามีให้แก่ผู้อื่น 3. อภัยทานคือการให้อภัยให้ความปลอดภัยให้ความรักความเมตตาแก่สัตว์โลกและเพื่อนมนุษย์ 2. ศีลไมยการทำบุญด้วยการรักษาศีลด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์อ่อมน้อมถ่อมตนไม่ประพฤติผิดทางกายวาจารู้จักควบคุมกายวาจาให้ดีงาม 3. ภาวนาไมยคือการทำบุญด้วยการภาวนาด้วยจิตใจที่สงบภาวนาแบ่งเป็น2 1. จิตตภาวนา 2. ปัญญาภาวนาการทำบุญคือการแบ่งปันสิ่งของตนให้แก่ผู้อื่นให้ผู้อื่นได้รับความสุขแก่เราเหลือ1 นาที บัดนี้ได้แสดงธรรมเทศนาจบลงแล้วขอให้อานุภาพของพระศรีรัตนตรัยปกครองสัตว์และศรัทธาสาธุชนทุกท่านขอให้มีความสุขความเจริญความก้าวหน้าหน้าที่การงานพอสมควรแก่เวลาเอวังก็มีด้วยประการฉนี้สาธุครับสมณเณรธนวันพรหมอิฐนะครับจากวัดพระสิงห์ครับม.ต้นครับจบไปแล้วครับ5 นาทีนะครับอันดับต่อไปก็เรียงตามลำดับเลยนะครับก็ผมขอนิมนต์สามเณรวีระเดชยศกันโทอายุ17 ปีโรงเรียนธรรมราชศึกษาชั้นม.ปลายขอนิมนต์เลยครับครับก่อนที่สามเณรจะบรรยายก็ช่วยบอกด้วยว่าพูดหัวข้ออะไรนะครับนี่คือเหล่ากอของสมณะนะครับก็คือสามเณรละเป็นสามเณรรุ่นใหม่นี่คือทายาทคนสำคัญขอนิมนต์เลยครับปานาอตินากาเมมุสาลุงปานาอาขอไผ่จะไปยะสุลาเมลัยเฮตั้งใจปากันละพุทธธรรมะสังฆะปาไปสู่สวรรค์เธอสินเธอทำพระพุทธเจ้าศีล5นี่นะงามบ่มองมนเศร้าปากันรักษาเอาอย่าละปาลมีนิบณีหายละยังท่านเจ้าศรัทธาขอบุญอย่างนั้นตามตัวรักษาเฮออยู่ตีคา120 ขวบเข้า120 ขวบเข้าก็ขอกราบแทบไตไวสานมัสการท่านพระคุณเจ้าท่านพระครูอดุลศิลกิจเป็นอย่างยิ่งวันนี้ตัวผู้ฆ่าสามเณรวีระเดช
จะได้มาบรรยายไขการเรื่องศีลังโลเกอนุตตรังศีลเป็นเยี่ยมในโลกศรัทธาเจ้าข้าตั้นตั้งหลายอันศีลนั้นก็มีอยู่หลายอย่างหลายประการด้วยกันมีลำดับเริ่มต้นนั้นเฮาเจ้าข้าเป็นปุถุชนเป็นเจ้าพุทธเฮาก็มีศีลห้าเป็นหลักปฏิบัติกันทุกวันนี้ศีลห้ามีถึง5 ข้อนี้ไผปฏิบัตินี่โอ้ถือว่าดียอดเยี่ยมเพราะว่าการเกิดเป็นมนุษย์ชาติบางคนเท่านั้นคำว่าศีลนี่แปลว่าความเป็นปกติความเป็นปกตินั้นอย่างใดก็คือการหลีกเว้นจาก5 ข้อนี้นั่นก็คือปานาก็คือบ่าฆ่าสัตว์สิ่งหิ่งห้อยรวมกระทั่งเปื่อนมนุษย์ชาติด้วยกันนี่บ่ฆ่าบ่ฟันบ่บุบตีข่ำขาลาวีเบียดเบียนซึ่งกันและกันประการข้อที่2นั้นก็คือการบัดลักบัดจกเอาของเปิ้นอันของเปิ้นที่มีเจ้าของแล้วนะบ่เฮาไปลักไปจกเอามาเป็นของตัวเฮาเปิ้นบ่ได้โปร่งปันนั่นนี้เป็นต้นและข้อที่3นี่กามเมบ่พิษลูกพิษเมียเปิ้นอันมี1แล้วก็ใครมีแอม2ขี่เหือน้ำนองซ้อน2จังลมอันนี้เป็นต้นบ่ไปลักไปเมาเอาคนที่เปิ้นมีกู้แล้วนี่เป็นต้นพิษลูกพิษเมียและข้อที่4นั้นก็คือมุสาการจุหลอกจุไล่อูกำเท็จหลอกลวงกันด้วยการบ่อู้ความจริงจุหลอกเปื่อนฝูงพิษใจกันอู้จาส่อเสียดอู้จาเพ้อเจ้อดังนี้เป็นต้นแล้วข้อที่5นี้ถือว่าเป็นข้อที่สำคัญสุราเมรยะคือการงดเว้นจากการดื่มของมึนเมาตั้งหลายเป็นสุราน้ำเหล้าบ่กินบ่ดื่มก็ถ้าว่าเก้าบ่ได้10บ่ได้นี่ก็ขอถือข้อนี้นั่นเป็นสิ่งที่สำคัญขอให้ถือข้อนี้ให้ได้ข้อที่5นี่ถ้าว่าเฮาถือข้อที่5นี่ได้นะโอ้ข้ออื่นนี่บ่ต้องไปเก่งไปกว่าอย่างเพราะว่าเวลาเฮากินเหล้าเข้าปากเรื่องลำบากมันจังตัวมาทีหลังเวลากินเหล้าเข้าปากนี่โอ้อูจ่าเปิ้นว่าพอคนงามกับพอเมื่อยามหาป๋าก็จะพอคนมีปัญญากับพอเมื่อยามกินเหล้าดังนี้เป็นต้นศีลนี่ทัทธาท่านทั้งหลายผู้ใดปฏิบัติผู้ใดถือศีลเป็นต้นว่าศีล5ก็ดีศีล8ก็ดีอานิสงส์แห่งการถือศีลนั้นก็จะตอบซ้ายให้ท่านศรัทธานั้นคืออยู่ดีมีสุขดังกรรมพระที่เปิ้นว่านะสีเลนะสุขติงยันตินั่นศีลจะนำความสุขมาสีเลนะโภคสัมปทาศีลนั้นก็จะนำมาซึ่งโภคทรัพย์ตั้งสมบัติพัสถานต่างๆเฮาก็จะมีความปลอดภัยทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้นะเฮาก็จะมีเข้าของสัมปตินะมีเข้าบาขาดโภชนาภิกหารปัจจัยในการใช้ชีวิตสีเลนั่นนี่พุทธิงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเยศีลนั้นจะนำมาซึ่งพระนิพพานเป็นที่แล้วนะพระนิพพานนั้นถือเป็นหลักธรรมสูงสุดในพุทธศาสนาของเราก็คือการดับแล้วก็คือว่าบ่มาเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารคือฮับแล้วนะขึ้นไปสู่จันแก้วมหาเนรปานดังนี้เป็นต้นศรัทธาท่านทั้งหลายคนเฮานั้นก็เปรียบเหมือนกับดอกไม้ที่มีความงามแต่ว่าบ่มีกลิ่นหอมและดอกไม้แหมชนิดหนึ่งนั้นมีตึงความงามและก็มีตึงความหอมก็เปรียบเหมือนกับศีลนี่แหละพ่อแม่พี่น้องศรัทธาถ้าเฮาเกิดมาแล้วก็เปรียบเหมือนดอกไม้ที่เป็นมีความงามแต่ว่าถ้าเฮาบ่มีศีลนี่ก็มีความหอมเนี่ยอย่างนี้เป็นต้นแต่ว่าถ้าเฮาเป็นมนุษย์แล้วเฮามีศีลมีธรรมก็เหมือนกับดอกไม้ที่มีกลิ่นหอมดังนี้เป็นต้นก็เป็นที่หูมฮักแก่คนและเทวดาทั้งหลายเป็นที่หูมฮักแก่คนและเทวดาทั้งหลายดังนี้เป็นต้นเทศนาปริโยสาเนอุมาก็พอสมควรแก่กาลเวลาก็ขออ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัยเจ้าได้มาโปกห่มเกศเก่าอย่างคณะศรัทธาที่มาตอดผ้าป่าในวันนี้เพื่อมีความสุขความเจริญกึดการสิ่งหนึ่งประการใดขอสมดังมโนในไฟอ้าง
ฮิก็ขอให้ปันมากาก็ขอให้ปันได้ตกอยากไรวันใดก็ขอให้อานิสังสะแห่งการไหวพระโบสถ์พระบาทพระธาตุเจ้าเจดีย์นั้นได้ปกครองรักษาได้คุ้มครองด้านนั้นกาดแก้วจากพยันตรายตั้งหลายตั้งปวงเทศนาปริโยสาเนในเมื่อแล้วเทศนาธรรมก็มาเปิงกวนแก่กาละเวลาก็ของท่านสัทธานั้นอยู่ดีมีสุขนั้นจุงจักมีเตี้ยงแต่ดีหลีใจยะตุภวังใจยะมังคลังใจยะสดถีพระวันตุเต สาธุโอ้โหนี่คือดาวดวงเด่นของจังหวัดเชียงใหม่ของเรานะครับจะดูซิว่าจะมีคู่แข่งที่สำคัญหรือเปล่านะครับสามเณรรูปต่อไปนะครับก็คือสามเณรฉัตรมงคลทองทิพย์อายุ16ปีวัดผาบ่องมังคารารามชั้นม.ปลายครับขอนิมนต์เลยนะครับครับทุกรูปนะครับที่เข้าแข่งขันนิมนต์ได้บอกชื่อเรื่องด้วยว่าท่านจะบรรยายธรรมะเรื่องอะไรนะครับเป็นความสง่างามมากนี่คือทายาทที่สำคัญของคณะสงฆ์ไทยนะครับลพบุรีศรีนครพิงค์ของพวกเรานะครับกับสามเณรฉัตรมงคลทองทิพย์อายุ16ปีวัดผาบ่องนะครับมังคารารามม.ปลายโรงเรียนธรรมราชศึกษาเช่นเดียวกันครับขอนิมนต์สามเณรเลยครับขอนอบน้อมแด่สมเด็จองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าเจริญพรศรัทธาสาธุชนทั้งหลายบัดนี้สามเณรจักได้แสดงปาฐกถาธรรมในหัวข้อเรื่องขันติธรรมนำสู่ความสำเร็จธรรมะหัวข้อสำคัญที่เราต้องใจในการดำเนินชีวิตในทุกระดับบ่ว่าจะอยู่ในระดับผู้บริหารสูงสุดของประเทศไล่ลงมาจนถึงระดับชาวบ้านธรรมดาก็ตามบ่ว่าจะเป็นแม่ยิงก็ว่าพอใจหรือว่าจะบวชเป็นพระภิกษุสามเณรก็ต้องใจธรรมะในหัวข้อนี้เช่นกันก็คือขันติหรือว่าความอดทนซึ่งเป็นธรรมะพื้นฐานของมนุษย์คนเฮาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ว่าเว้นจากปัญญาแล้วขันติหรือว่าความอดทนถือว่าเป็นธรรมะที่เลิศที่สุดหมู่เฮาส่วนใหญ่มักจะเข้าใจคำว่าอดทนคือการที่มายอมแพ้อย่างง่ายๆซึ่งความหมายก็ถูกต้องแต่ยังบ่ถูกหมดเพราะคำว่าอดและความว่าทนมีความหมายต่างกันคำว่าอดนั้นความหมายก็คือว่าอยากได้แต่บ่ได้เช่นเฮาตั้งใจจะทำงานอย่างเต็มที่โดยหวังว่าสิ้นปีนี้จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแต่เมื่อถึงสิ้นปีประเมินผลงานแล้วบ่ได้ตามเป้าหมายเฮาจึงบ่ได้รับพิจารณาให้เลื่อนขั้นอย่างนี้ก็ต้องอดไปคำว่าทนนั้นคือบ่อยากได้แต่ก็ต้องได้เช่นเฮาทำงานในที่อยากทำงานในที่บรรยากาศเย็นสบายแต่ที่ทำงานของเฮานั้นอากาศร้อนอบอ้าวอย่างนี้ก็ต้องทนหากหมู่เฮาได้ศึกษาประวัติของบุคคลสำคัญระดับโลกหรือระดับประเทศก็ตามท่านเหล่านี้มีคุณสมบัติที่เหมือนกันประการหนึ่งนั่นก็คือแต่ละท่านมีความอดและความทนอย่างยอดเยี่ยมจึงสามารถฝ่าฟันอุปสรรคขวากหนามต่างๆในชีวิตต่างๆนานาได้จนกระทั่งประสบความสำเร็จในชีวิต ดังนั้นเพื่อที่จะได้ประสบความสำเร็จสมดังเป้าหมายที่ตั้งไว้ในทางโลกและทางธรรมจึงมีความจำเป็นที่หมู่เฮาจะต้องเจาะลึกลงไปเพื่อรู้ชัดเจนว่าความอดทนนั่นคืออะไรอย่างพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสสอนเรื่องความอดทนไว้4ประการนั่นก็คือประการที่1อดทนต่อความลำบากจากกรรมคืออดทนต่อสภาพดินฟ้าอากาศสภาพภูมิอากาศที่บ่เอื้ออำนวยอย่างเช่นในตอนเช้าของวันนี้ได้มีฝนตกลงมา
แต่ศรัทธาก็ยังบละเลิกที่จะมาร่วมงานในวันนี้เพราะว่าศรัทธามีความอดทนเพื่อที่จะให้งานสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีประการที่สองนั้น อดทนต่อทุกขเวทนาคืออดทนต่อความเจ็บไข้ได้ป่วยต่างๆที่มากระทบต่อร่างกายประการที่สามคืออดทนต่อการถูกกระทบกระทั่งในครั้งนี้เริ่มทำได้ยากเนื่องจากประสบการณ์ของสามเณรพบว่าเมื่อมีเรื่องแปลกอย่างหนึ่งก็คือหมู่ที่อดทนต่อความลำบากจากกรรมอดทนต่อทุกขเวทนานั้นถ้าส่งไปลาดตระเวนเมื่อทำงานนักตากแดดตากฝนต่อใดก็สบายมากเหลือเวลาอีก1 นาทีสู้ได้แต่คนหมู่นี้มักจะบ่ย่อท้อบักค่อยอดทนต่อการกระทบกระทั่งประการที่สี่อดทนต่อความยั่วเย้าเย้ายวนซึ่งเป็นเรื่องที่ยากที่สุดของความอดทนดูเพลินๆก็ว่าน่าจะต้องอดทนอย่างหนักเพราะเป็นสิ่งที่น่าครอบครองมาเป็นเจ้าของนั้นแต่หากเขาได้แล้วอาจจะได้รับความเดือดร้อนตามมาดังนั้นศรัทธาทั้งหลายหากว่าเรามีความอดทนแล้วชีวิตของเราก็จะมีความสุขทำงานอย่างก็จะประสบความสำเร็จดังที่คาดหมายไว้รับประทานแสดงพระธรรมเทศนาพอสมควรแก่เวลาเอวังก็มีด้วยประกาศนี้ ทดสอบสาธุไม่ดังโอเคโอ้โหนี่สุดยอดเลยเนื้อหาแน่นเป๊ะเลยนะครับสามเณรรูปต่อไปนะครับจากวัดพระสิงห์วรมหาวิหารชั้นม.ปลายนะครับขอนิมนต์สามเณรธงชัยลุมหม่องนะครับอายุ16 ปีนะครับชั้นม.ปลายขอนิมนต์เลยครับ5 นาทีครับขอถวายความนอบน้อมแด่พระมหาเถระเจ้าแล้วก็พระครูอดุลศิลกิจผู้เป็นประธานบัดนี้สามเณรจะได้แสดงพระธรรมเทศนาพระธรรมกถาในหัวข้อที่ว่าหน้าที่ของชาวพุทธในยุคโลกาภิวัตน์หรือยุค 5G ในยุคปัจจุบันนี้สังคมของเฮานั้นได้เข้าสู่ยุคโลกาภิวัตน์แทบว่าจะเต็มตัวก็ได้ยุคโลกาภิวัตน์นั้นคืออะไรอย่างโลกาภิวัตน์ก็คือการแพร่กระจายการเผยแพร่เข้าไปในที่ต่างๆก็คือการเปลี่ยนแปลงของโลกที่ทันสมัยและศิวิไลซ์มากยิ่งขึ้นแล้วทำไมจะต้องเทคโนโลยีนั้นถึงจะต้องมีบทบาทในชีวิตของเฮามากขนาดนี้เช่นอย่างเฮาฮ้อนเฮาก็เปิดแอร์เฮาใครถ่ายรูปใครถ่ายภาพเฮาก็ใช้โทรศัพท์หรือว่าอย่างไมโครโฟนที่สามเณรณขนาดนี้เพื่อให้ศรัทธาสาธุชนได้สดับยีนั้นได้เข้ามาสู่ในชีวิตประจำวันของเฮาอย่างมากมายแล้วทำไมเทคโนโลยีถึงมีบทบาทเฮาขนาดนี้เพราะว่าเทคโนโลยีก็คือการตอบสนองความต้องการของมนุษย์เพื่อให้มนุษย์นั้นได้มีความสุขสบายความต้องการของมนุษย์นั้นคืออะไรอย่างก็คือกิเลสตัณหาก็คือความต้องการความอยากได้ความอยากจะมีความอยากจะเป็นความอยากจะมีความอยากจะเป็นของมนุษย์นั้นเป็นสิ่งที่ไม่มีที่สิ้นสุดแล้วเราจะกำจัดตัณหามูนี้ได้จะใดก็คือเราจะต้องมีอริยมรรคหรือมรรคมีองค์8มรรคมีองค์8นี้ก็ประกอบไปด้วยสัมมาทิฏฐิก็คือความเห็นถูกสัมมาสังกัปปะก็คือมีความคิดที่ถูกต้องสัมมาวาจามีวาจาที่ถูกต้องสัมมากัมมันตะมีการปฏิบัติที่ถูกต้องสัมมาอาชีวะการเลี้ยงชีพที่ถูกต้องสัมมาวายามะ
มีความเพียรที่ถูกต้องสัมมาสติมีสติที่ถูกต้องและสัมมาสมาธิมีสมาธิที่ถูกต้องเมื่อเราเจริญด้วยอริยมรรคหมู่นี้แล้วก็จะส่งผลให้เรามีความรู้ยิ่งมีความกำหนดรู้ในความสิ้นไปของกิเลสตัณหาก็อยากจะให้หน้าที่ของชาวพุทธในยุคปัจจุบันนี้ใช้เทคโนโลยีอย่างพิจารณาไต่ตรองกึศและมีสติในการใช้เทคโนโลยีที่ถูกต้องถ้าเราใช้ไปในทางที่บ่ดีก็อย่างเช่นในข่าวบ้านเมืองเขานี้ก็มีข่าวที่ว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรืออาชญากรรมซึ่งส่งผลเสียให้แก่ผู้อื่นและประเทศชาติในทางทรัพย์สินเป็นอาชญากรรมซึ่งผิดกฎหมายก็จะก่อให้เกิดผลเสียอย่างยิ่งแต่ถ้าเราใช้ไปในทางที่ถูกต้องเช่นในวัดหรือมีการโอนเงินทำบุญทางออนไลน์หรือที่เราฮ้องว่าสแกน QR Code หรือศรัทธาญาติโยมก็สามารถที่จะแชร์สิ่งดีๆที่เกี่ยวกับงานบุญผ่านสื่อโซเชียลมีเดียได้สิ่งเหล่านี้ก็จะก่อประโยชน์ให้เกิดสิ่งที่ดีและก็ผลดีแก่ตัวเก่าผู้อื่นและประเทศชาติก็อยากจะให้ชาวพุทธของเราได้ใช้เทคโนโลยีไปในทางที่ถูกต้องแล้วก็ใช้เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ตัวเก่าผู้อื่นและประเทศชาติให้ดียิ่งขึ้นไปสุดท้ายนี้ก็จบพระธรรมเทศนาก็ขอดลบันดาลเอาพระรัตนตรัยมีคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์องค์พระพุทธสิหิงเจ้าองค์พระธาตุเจ้าดอยสุเทพได้มาโดนบันดาลให้ศรัทธาญาติโยมให้ได้เจริญไปด้วยจตุรพิธพรชัยมีด้วยอายุวันนะสุขะพละจะก้ำจะค้าขายให้หิปันมากาปันใดซื้อเลขก็ขอให้รวยซื้อหวยก็ขอให้ถูกคิดหวังสิ่งหนึ่งประการใดที่ชอบก็ขอให้สมดังมโนในไฟอ้างจุเหี่ยงจุประการเอวังก็มีด้วยประกาศละชนีสาธุครับจบไปแล้วครับหน้าที่ของชาวพุทธยุคโลกาภิวัตน์นะครับจากสามเณรธงชัยลุมหม่องนะครับวัดพระสิงห์นะครับครับสามเณรรูปต่อไปครับสามเณรต่อไปชั้นม.ต้นนะครับ3รูปเรียงกันเลยนะครับรูปที่1นะครับก็คือสามเณรพิชยานนท์วงวารีโรงเรียนธรรมราชศึกษาครับชั้นม.ต้นอายุ15 ปีนะครับใช้เวลา5 นาทีพี่น้องสาธุชนทั้งหลายก็ช่วยกันตัดสินช่วยคณะกรรมการด้วยนะครับเนื่องจากว่าสามเณรบรรยายดีเหลือเกินนะครับนี่คือเพชรเม็ดงามของคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่ของเรานะครับขอนิมนต์สามเณรเลยครับขอกราบนมัสการพระเถรานุเถระแล้วก็ขอกราบนมัสการพระอาจารย์ทุกท่านขอเจริญพรกับศรัทธาญาติโยมนักศีลนักบุญทุกคน วันนี้สามเณรจะมาเทศนาเรื่องขันติทีรัสสะรังการโรความอดทนเป็นเครื่องประดับของนักปราชญ์ทุกคนล้วนมีความอดทนอยู่ในตัวของตัวเก่าจะอดทนมากอดทนน้อยขึ้นอยู่กับพฤติกรรมของแต่ละบุคคลในสังคมเฮาเดี๋ยวนี้มีคนที่ประสบความสำเร็จมากมายก่ายกองประสบความสำเร็จในที่นี้คืออะไรอย่างประสบความสำเร็จในที่นี้คือคนที่มีฐานะการงานดีมีอำนาจมียศถาบรรดาศักดิ์มีผู้คนสรรเสริญยอยกทั่วทุกสารทิศแต่ทุกท่านรู้ก็ว่ากว่าบุคคลเหล่านี้จะมีคนนับถือได้จะมีอำนาจมียศถาบรรดาศักดิ์จะประสบความสำเร็จในทุกวันนี้เปิ้นต้องผ่านอะไรอย่างมาพ่องบุคคลเหล่านี้มีความอดทนอย่างมากอดทนอย่างใด 1. อดทนต่อการโดนดูถูก 2. อดทนต่อการโดนนินทาบุคคลเหล่านี้บ่เคยเก็บเอากรรมดูถูก
บ่เคยเก็บเอาคำนินทามาใส่ใจเลยสักหน่อยแต่บุคคลเหล่านี้ถือว่ากำดูถูกกำนินทาเป็นแรงผลักดันให้เขาสู้ชีวิตจนมีทุกวันนี้ได้บางคนโดนตำหนิติเตียนจากเจ้านายหน่อยมาเอาแล้วพอแล้วบางคนหันเปิ้นมีหันเปิ้นดีใครเป็นอย่างเปิ้นใครมีอย่างเปิ้นแต่ตัวเก่าบ่อดทนบ่ทนต่องานทำงานบ่ได้มันก็บ่มีซักอย่างแถมอย่างหนึ่งคือความเพียรนี้จะมากู้กับความอดทนอย่างที่เฮาหันกันนักศึกษาจบปริญญาใส่ชุดคุยถ่ายรูปสวยๆงามๆกับพ่อแม่แต่ทุกท่านรู้หรือไม่ว่ากว่านักศึกษาเหล่านี้จะจบปริญญาได้จะได้ใส่ชุดคุยได้ต้องมีความเพียรขนาดไหนบางคนอดหลับอดนอนอ่านหนังสือเพื่อเตรียมตั๋วเข้าสอบบางคนเสียสละเวลาที่จะออกไปแอวกับเพื่อนๆเอามาอ่านหนังสือเนี่ยคือความเพียรบางคนฐานะทางบ้านยากจนต้องเรียนไปตัวทำงานไปตัวส่งตัวเก่าจนเรียนจบมาแล้วมีงานดีเนี่ยพ่อแม่ภูมิใจจากฐานะยากจนกลายเป็นคนรวยล้นฟ้าแถมอย่างหนึ่งอันนี้เติมแต่งขึ้นมาคืออัตหิอัตโนนาโถตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนทุกคนต้องอยู่ด้วยกำลังของตัวเก่าให้ได้ห้ามหวังพึ่งคนอื่นบ่สามารถทำให้เฮาได้ทุกอย่างเฮาต้องเปิ่นตัวเก่าทำด้วยตนเองคิดด้วยตนเองผิดพลาดแล้วต้องแก้ไขด้วยตนเองอย่าให้พ่อแม่ทำให้ทุกอย่างพ่อแม่ไม่นานก็แก่เฒ่าแล้วใครเล่าจะช่วยเราได้นอกจากตัวเองเพราะฉะนั้นทุกคนต้องใช้ชีวิตอย่างมีขันติความอดทนความภาคเพียรที่สำคัญต้องอยู่ด้วยตัวเก่าให้ได้สุดท้ายนี้แห่งรอบลงพระธรรมเทศนาขออนุภาพคุณพระศรีรัตนตรัยจงดลบันดาลให้ท่านศรัทธาสาธุชนทั้งหลายมีอายุวันนะสุขะพละปฏิทานธรรมสารสมบัติหวังปรารถนาสิ่งใดขอเป็นไปตามความปรารถนาทุกประการเทินแสดงพระธรรมเทศนามาก็พอสมควรแก่เวลาขอยุติลงคงไว้เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการละชนี้สาธุนะครับจบไปแล้วครับสามเณรพิชญานนท์วงวารีนะครับครับสามเณรรูปต่อไปนะครับจากวัดม่วงม้าใต้นะครับอำเภอสันกำแพงนะครับชั้นม.ต้นนะครับคือสามเณรธีรเดชกันทะฟองนะครับจากวัดม่วงม้าใต้นะครับอำเภอสันกำแพงชั้นม.ต้นครับท่านสาธุชนฟังแล้วเป็นอย่างไรบ้างนะครับจะตรงกับกรรมการหรือเปล่านะครับครับจะเพิ่มกันก็ไม่เป็นไรเพราะว่าลบว่าอย่างนั้นนะครับครับขอนิมนต์สามเณรเลยครับขอเจริญพรศรัทธาสาธุชนไหว้สาตังท่านประธานวันนี้ตัวสามเณรจะได้มาแสดงพระธรรมเทศนาธรรมจารีสุขเสติผู้ประพฤติธรรมอยู่เป็นสุขผู้ประพฤติธรรมหมายถึงผู้ปฏิบัติตามคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้ารักผู้ประพฤติธรรมคำสอนขององค์พระพุทธสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เรียกว่าพระธรรมมีระดับตั้งแต่เบื้องต้นไปจนถึงคำสอนระดับสูงแล้วแต่พุทธบริษัทจะนำไปใช้ถ้าเป็นระดับประชาชนทั่วๆไปหลักธรรมเบื้องต้นได้แก่เบญจศีลเบญจธรรมอุโบสถศีลธรรมสำหรับคฤหัสถ์หรือหลักธรรมระดับสูงที่มุ่งสู่บรรลุนิพพานผู้ประพฤติธรรมย่อมอยู่เป็นสุขเพราะพระธรรมจะเป็นเครื่องป้องกัน
ผู้ที่นำหลักคำสอนไปปฏิบัติย่อมบ่ตกต่ำหรือบ่ตกอยู่ในอำนาจของความชั่วเพราะผลกรรมของพระพุทธเจ้าทรงสอนในเรื่องของกรรมในที่นี้หมายถึงการกระทำของมนุษย์เราจะดีหรือชั่วบ่ได้อยู่ที่ชาติกำเนิดแต่อยู่ที่การปฏิบัติประพฤติหรือการตั้งใจฟังธรรมผู้ฟังย่อมจะเข้าใจในธรรมสามารถนำความรู้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ได้ในการตรงข้ามของผู้บ่ได้ฟังธรรมหรือบ่ได้ตั้งใจฟังธรรมก็บ่มีความรู้อย่างแท้จริงในธรรมะจะไม่สามารถนำหลักธรรมไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ผู้ประพฤติธรรมคือการกระทำที่เราทำอยู่ทุกวันนี้การที่ได้ทำทุกวันนี้มันคือการกระทำของตัวเราจะดีหรือชั่วจะอยู่ในตัวของเราที่เราทำณอยู่ตอนนี้บัดนี้ต่อมา เพิ่มต่อนัตถิโลเกอนิทิโตคนไม่ถูกนินทาไม่มีในโลกคำว่านินทาคือคำติเตียนกล่าวว่าลายลับหลังซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งปกติของธรรมดาของเราคนเราทั่วไปอยู่แล้วจึงจะมีการนินทาว่าร้ายกันมันสิ่งที่ห้ามกันไม่ได้จากพุทธสุภาษิตที่สอนให้รู้จักปรงกับนินทาซึ่งเป็นธรรมดาของมนุษย์เราซึ่งมีคำสรรเสริญที่ก็ต้องยกมีนินทาเป็นของคู่กันคำนินทาคือการธรรมดาของโลกเราอยู่แล้วไม่สามารถการยกเว้นการนินทาของแต่ละคนได้ในการนี้ที่สุดแห่งรอบพระธรรมเทศนาขออนุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยคุ้มครองศรัทธาสาธุชนให้มีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดขอสมปรารถนาแสดงพระธรรมเทศนาก็พอสมควรแก่เวลาเอวังด้วยประการณชั้นนี้สาธุแหมโอ้ครับก็สามเณรธีรเดชนะครับสามเณรธีรเดชกันทะฟองนะครับก็ใช้เวลาไปเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับสามเณรรูปต่อไปนะครับสามเณรรูปต่อไปเป็นชั้นม.ปลายครับพระอาจารย์ครับสามเณรสุภโชคนะครับแล้วก็ต่อไปก็สามเณรธนดลนะครับพระอาจารย์ครับสามเณรสุภโชคครับเดี๋ยวขอให้คณะกรรมการเรียงนิดนึงเนื่องจากว่าบางรูปไม่ได้มาสามเณรรูปต่อไปครับสามเณรสุภโชคไทยใหญ่นะครับโรงเรียนวัดตะไคร้อริยศึกษานะครับชั้นม.ปลายขอนิมนต์เลยครับใช้เวลา5 นาทีเวลามีประโยชน์มากนะครับนี่คือโรงเรียนวัดตะไคร้นะครับครับขอนิมนต์เลยครับขอนอบน้อมแต่พระรัตนตรัยขอถวายความเคารพแก่พระมหาเถรานุเถระ เจ้าคณะพระสังฆาธิการท่านคณะกรรมการ และขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกท่านที่มีอยู่ณที่นี้และรับฟังอยู่ทางบ้านกระผมสามเณรสุภโชคมาจากโรงเรียนอภัยอริยศึกษาวัดตะไคร้วันนี้กระผมจะได้มาบรรยายธรรมในหัวข้อที่ว่าไตรสิกขาเพื่อการพัฒนาชีวิตญาติโยมทุกท่านครับการที่เราจะอยู่ดำรงชีวิตในทุกๆวันนี้ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามสิ่งที่เราต้องมีในการดำรงชีวิตก็คือไตรสิกขาไตรสิกขานั้นมีอยู่3อย่างก็คือศีลสมาธิปัญญาถ้าหากว่าเราดำรงชีวิต
ด้วยการไม่มีศีลก็คือใครจะฆ่าใครก็ได้ใครจะทำอะไรใครก็ได้แต่ถ้าหากว่าเราดำรงชีวิตด้วยการรักษาศีลห้าก็คือไม่มีใครที่จะกีดกันแค้นกันและไม่มีใครที่จะลักเล็กขโมยน้อยนะครับทุกท่านไม่มีใครที่จะผิดกาเมและก็ไม่มีใครที่อยากจะโกหกถ้าหากว่าเราไม่รักษาศีลการที่โกหกทำให้ผู้อื่นเสียหายก็เท่ากับว่าทำให้ผู้อื่นแค้นเรานะครับแล้วก็ข้อที่5ข้อสุดท้ายนี้ก็คือไม่ดื่มสุราการที่ไม่ดื่มสุราก็คือเป็นการปกป้องที่จะให้ศีลข้อที่1และข้อที่ถึง4ข้อที่1ถึง4จะไม่เกิดขึ้นนะครับต่อมาก็คือสมาธิก็คือเป็นการที่พัฒนาจิตใจของเราทุกคนที่จะดำรงชีวิตถ้าหากว่าเรามีสมาธิไม่ว่าเราจะทำอะไรแม้กระทั่งขับรถไปบนถนนถ้าหากเรามีสมาธิเราก็จะปลอดภัยแต่ถ้าหากว่าเราไม่มีสมาธิทำให้จิตใจลอยออกไปก็อาจเกิดอุบัติเหตุได้เพราะฉะนั้นการที่เราทุกคนทุกท่านจะดำรงชีวิตก็คือต้องมีศีลและสมาธิและข้อต่อมาก็คือปัญญาการที่เราจะดำรงชีวิตในทุกๆวันนี้ก็ต้องมีปัญญาแม้ว่าเราจะทำอะไรก็ตามสิ่งที่เราต้องมีนั่นปัญญาแม้กระทั่งที่ทุกท่านได้มาในวันนี้และที่ทุกท่านได้ฟ้อนไปเมื่อเช้าก็เกิดจากปัญญานั้นทำให้คนเราพัฒนาถ้าหากใครมีปัญญามากก็คือพัฒนาไปก่อนผู้อื่นมากแต่ถ้าหากว่าเราไม่มีปัญญาที่จะดำรงชีวิตก็อาจทำให้เรานั้นเกิดความเสียหายและสิทธิต่างๆของเราสิ่งที่เราจะได้และสิ่งที่เราต้องไม่ได้นั้นถ้าหากเรามีปัญญาพิจารณาก็จะทำให้เราสำเร็จทุกประการเพราะฉะนั้นการดำรงชีวิตก็คือต้องมีศีลสมาธิปัญญาถ้าหากว่าเรามี3อย่างนี้ไม่ว่าใครก็ตามจะมาดูถูกหรือจะมาแค้นเราเบียดเบียนเราไม่ได้อย่างแน่นอนอีก1 นาทีสุดท้ายนี้ก็ขอให้ศรัทธาญาติโยมทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญและขอให้เจริญในหน้าที่การงานกันทุกท่านทุกคนด้วยเถิดสุดยอดนะสุดยอดจริงๆเลยสามเณรเนี่ยนะฮะเก่งจริงๆครับสามเณรรูปต่อไปนะครับสามเณรจากโรงเรียนสามัคคีวิทยาทานนะครับชั้นม.ปลายก็คือสามเณรธนดลใจงามนะครับโรงเรียนสามัคคีวิทยาทานส่งเข้าประกวดนะครับเข้มข้นจริงๆครับนะท่านสาธุชนทั้งหลายนะปัญญาทำให้คนมีอำนาจมารยาททำให้คนมีเสน่ห์จบลงไปเรียบร้อยแล้วดูสามเณรจากโรงเรียนสามัคคีวิทยาทานท่านจะมาพูดหัวข้ออะไรขอนิมนต์เลยครับกราบถวายความเคารพท่านคณะกรรมการที่เป็นฝ่ายบรรพชิตทุกรูปด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่งครับเจริญพร
ท่านคณะกรรมการที่เป็นฝ่ายคฤหัสถ์เจริญพรเจริญสุขสดสดีจงปรากฏมีแก่ญาติโยมท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านธรรมสวัสดีกับเพื่อนสหธรรมิกทุกรูปกระผมสามเณรธนดลใจงามนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6โรงเรียนสามัคคีวิทยาทานวัดเจดีย์หลวงวรวิหารจังหวัดเชียงใหม่กระผมมีความรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มากล่าวปาฐกถาธรรมในหัวข้อเรื่องศีลเป็นเยี่ยมในโลกเนื่องในกิจกรรมวันไหว้สาพญามังลายครบรอบชาตการ785ปีศีลธรรมนำสุขทุกสมัยเราคนไทยมีธรรมประจำชาติหากไร้ศีลสิ้นธรรมต่ำอำนาจประเทศชาติจะอยู่รอดได้อย่างไรศีลคือข้อปฏิบัติสำหรับควบคุมกายวาจาและใจให้ตั้งมั่นอยู่ในความดีงามโดยมีศีล 5เป็นมาตรฐานวางไว้สำหรับกำหนดวัดความประพฤติของมนุษย์ในขั้นความเป็นมนุษยธรรมศีลนั้นมีหลายระดับสำหรับบุคคลที่มีสถานะและภูมิธรรมต่างกันไปคือศีล 5เป็นศีลเบื้องต้นสำหรับบุคคลทั่วไปศีล 8หรืออุโบสถศีลเป็นศีลสำหรับอุบาสกและอุบาสิกาที่มาสมาทานเพื่อรักษาศีลในวันอุโบสถหรือวันพระศีล 10เป็นศีลสำหรับเป็นศีลสำหรับสามเณรศีล227เป็นศีลสำหรับพระภิกษุสงฆ์และศีล311เป็นศีลสำหรับภิกษุณีเป็นต้นในที่นี้ขอยกมาสัก1ข้อนั่นก็คือศีลข้อที่5คือสุราเมรยมัชฌัปปมาทัฏฐานาเวรมณีซึ่งหมายถึงการละเว้นจากการกระทำที่เป็นเหตุทำให้ขาดสติว่าด้วยเครื่องมึนเมาทั้งในรูปของการดื่มและการเสพในวิธีต่างๆเพราะถ้าหากขาดสติเพราะศีลข้อนี้แล้วก็จะทำให้สิทธิ์ผิดศีลข้ออื่นตามไปด้วยยกตัวอย่างเช่นหากดื่มสุราจนมึนเมาแล้วไปขับรถอย่างไม่มีสติก็อาจขับไปชนคนหรือสัตว์จนเกิดอุบัติเหตุทำให้ผิดศีลข้อที่1คือปาณาติปาตาเวรมณีซึ่งหมายถึงการละเว้นจากการทำลายชีวิตของคนและสัตว์หรือถ้าหากเราดื่มสุราจนมึนเมาแล้วไปก่อเหตุข่มขืนลูกเมียผู้อื่นก็ทำให้ผิดศีลข้อที่3นั่นก็คือกาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีหมายถึงการละเว้นจากการประพฤติผิดในกามและเมถุนทั้งปวงจะเห็นได้ว่าศีลข้อ5นั้นมีความสำคัญเป็นอย่างมากที่ควรละเว้นต่อการดื่มของมึนเมาทั้งหลายที่ทำให้ขาดสติเพราะถ้าหากไม่มีสติแล้วก็จะทำให้ผิดศีลข้ออื่นได้ง่ายเพราะฉะนั้นแล้วศีลจึงมีความสำคัญมากในการดำรงชีวิตสมดังบทกลอนที่ว่าอันสตรีไม่มีศีลก็สิ้นสวยบุรุษด้วยไม่มีศีลก็สิ้นสีภิกษุสามเณรไม่มีศีลก็สิ้นดีข้าราชการศีลไม่มีก็เลวทรามที่กับผมได้ยกบทกลอนนี้มากล่าวก็เพื่อแสดงให้เห็นว่าคนเรานั้นไม่ว่าจะเป็นชายหรือเป็นหญิงเป็นภิกษุสามเณรนุ่งห่มเหลืองเป็นข้าราชการทุกหมู่เหล่ารวมถึงผู้บริหารงานทุกระดับความสะสวยความงดงามไม่ได้อยู่ที่เสื้อผ้าที่มีราคาแพงหรือมีตำแหน่งที่ใหญ่โตอำนาจที่สูงส่งแต่อย่างไรหากแต่เพียงเพราะว่าเป็นที่ตัวของผู้นั้นเองว่าเป็นคนมีคุณธรรมที่ดีเป็นคนมีศีลธรรมที่ดีแล้วหรือไม่มีจิตใจที่ได้รับการอบรมบ่มเพาะแล้วหรือไม่ปฏิบัติตนถูกต้องตามทำนองของธรรมแล้วหรือไม่เพราะถ้าหากไม่มีคุณธรรมไม่มีศีลธรรมไม่ได้รับการอบรมบ่มเพาะการที่จะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขสามัคคีปรองดองกันช่วยเหลือกันโดยไม่เบียดเบียนกันนั้นจะทำได้ยากเพราะฉะนั้นแล้วศีลจึงเป็นเยี่ยมในโลกศีลจึงมีความสำคัญมากในการดำรงชีวิตสมดังพุทธศาสนสุภาษิตที่มาในคุตกนิกายชาดกได้ลิขิตไว้ว่าศีลังโลเกอนุตลังศีลเป็นเยี่ยมในโลกนั่นเองขอขอบคุณครับครับหมดเวลาพอดีสาธุโอ้โหศีลเป็นเยี่ยมในโลกครับจาก
สามเณรโรงเรียนสามัคคีวิทยาทานครับธนดลใจงามนะครับขอขอบพระคุณมากครับสามเณรรูปต่อไปรูปรองสุดท้ายนะครับก็คือสามเณรธีระนัยเติมยศนะครับอายุ18ปีจากโรงเรียนสามัคคีวิทยาทานเช่นเดียวกันครับขอนิมนต์สามเณรครับวันนี้ญาติโยมได้ฟังเทศจำนวน11กันนะครับวันนี้นะครับต้องอนุโมทนาบุญนะฮะเติมยอดได้อาจารย์วรลบว่าอย่างนั้นนะครับครับขอนิมนต์สามเณรเลยครับกราบถวายความเคารพคณะกรรมการที่เป็นฝ่ายบรรพชิตทุกท่านเจริญพรคณะกรรมการที่เป็นฝ่ายคฤหัสถ์และศรัทธาญาติโยมกระผมสามเณรธีรนัยเติมยศนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่6โรงเรียนสามัคคีวิทยาทานวัดเจดีย์หลวงจังหวัดเชียงใหม่กระผมรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มากล่าวปาฐกถาธรรมในหัวข้อเรื่องขันติธรรมนำสู่ความสำเร็จเนื่องในกิจกรรมวันไหว้สาพญามังรายครบรอบชาตการ785ปีขันติธรรมนำจิตคิดอดกลั้นสารพันปัญหาที่ถาถมคอยขจัดความอ่อนไหวในอารมณ์จิตงามสมเพราะผ่านมารทดลองขันติธรรมคือความอดทนต่อความยากลำบากอดทนต่อความตรักตรำอดทนต่อทุกขเวทนาและอดทนต่อดินฟ้าอากาศคือมันหนาวมันร้อนเวลาเราทำงานกว่าจะผ่านมาได้นั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลยการที่เราผ่านมาได้นั้นก็เพราะว่าเรานั้นมีความอดทนอดกลั้นมีความอดทนอย่างสูงยิ่งต่อดินฟ้าอากาศชาวนาผู้ประสบความสำเร็จในการทำนาก็เพราะว่ามีความอดทนคุณครูผู้ประสบความสำเร็จในการจัดการเรียนการสอนต่อสู้กับเด็กๆกว่าจะผ่านมาได้นั้นก็เพราะว่ามีความอดทนบางครั้งนักเรียนดื้อนักเรียนไม่ฟังนักเรียนทำให้อารมณ์ของคุณครูนั้นต้องฉุนเฉียวแต่คุณครูนั้นก็อดทนอดกลั้นไม่รับรู้แก่อารมณ์เหล่านั้นมีหลายคนด้วยกันที่รับรู้แก่อารมณ์เหล่านั้นทำให้ขัดขันติขัดความอดทนต้องไปทำผิดอย่างในข่าวแต่ละวันมีการทำร้ายร่างกายกันมีการพูดส่อเสียดมีการโต้ตอบกันไปมาจนทำให้เกิดการทะเลาะวิวาทกันไปมานั่นก็เพราะว่าเขาขาดขันติความอดทนทำให้แสดงอาการเหล่านั้นออกมาให้เห็นนักกีฬาผู้ประสบความสำเร็จในชีวิตประจำวันนั้นก็เพราะว่ามีความอดทนฝึกฝนร่างกายตัวเองอยู่เป็นประจำทุกวันจนณตอนนี้บางคนก็ได้ไปอยู่ในระดับโลกบางคนก็ได้ไปอยู่ในที่สมควรทำให้ครอบครัวของเขานั้นมีความสุขมีความเจริญรุ่งเรืองอย่างเช่นโรนัลโดหรือว่าCR7นักฟุตบอลที่ฝึกฝนตัวเองอยู่เป็นประจำทั้งกายและจิตใจให้เข้มแข็งในทุกๆวันนั้นจนณตอนนี้เขาได้ประสบความสำเร็จในชีวิตของเขาจากเด็กที่โดนดูถูกโดนเหยียดหยามและโดนต่อว่าในเวลานั้นสู่นักฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่ในตอนนี้นี่ก็เป็นผลสำเร็จของการมีความอดทนฝึกฝนร่างกายตัวเองและจิตใจอยู่อย่างต่อเนื่องไม่ขาดสายนั่นเองเพราะฉะนั้นการจะประสบความสำเร็จได้นั้นเราจะต้องมีขันติธรรมคือความอดทนเป็นองค์ประกอบของชีวิตอยู่เป็นประจำคือเราจะต้องทำด้วยความถี่เรื่อยๆไม่ทำหยุดเพราะการทำหยุดนั้นก็ก่อให้เกิดการเสียสมดุลของความถี่ที่เราได้อดได้ทนมาการจะประสบความสำเร็จได้นั้นก็จะเป็นเรื่องที่ยากมากยิ่งขึ้นแต่ถ้าเราจะทำอยู่เป็นประจำเราก็จะประสบความสำเร็จตามที่เป้าหมายเรานั้นได้ตั้งเอาไว้นั้นเป็นอย่างง่ายมากยิ่งขึ้น1 นาทีขันติธรรมความอดทนทั้งร้อนหนาวเจ็บปวดร้าวรันทดอดทนได้แม้ลำบากตรักตรำทนทำไปเจ็บกายใจทั้งหมดก็อดทนความสำเร็จไม่ได้มีไว้สำหรับคนที่เดินเร็วเสมอไปแต่มีไว้สำหรับคนที่เดินไม่หยุดขอบพระคุณครับสาธุแหมคมจริงๆฮะคมจริงๆฮะความสำเร็จมีไว้จำไม่ได้ฮะตรงนี้นะฮะโอ้โหสุดยอดจริงๆครับสามเณรธีระนัยเติมยศนะฮะสาธุนะครับครับน่าจะมาจากบ้านผมฮะพูดดีมากเลยครับสามเณรรูปสุดท้ายนะครับรูปสุดท้ายก็คือสามเณรโชคทรัพย์
สมัยนามสกุลสมัยนะครับจากโรงเรียนสามัคคีวิทยาทานชั้นม.ปลายครับรูปสุดท้ายแล้วครับรูปนี้เราต้องฟังให้ดีๆนะครับรูปนี้ครับ11รูปเราได้ฟังไปแล้วเพราะมากนะครับนี่คือสามเณรเหล่ากอของสมณะนะครับนี่คือเพชรเม็ดงามของคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่ของเรานะครับขอนิมนต์สามเณรโชคทรัพย์ขอนิมนต์เลยครับขอถวายความเคารพคณะกรรมการฝ่ายบรรพชิตนะครับผมและขอสวัสดีเจริญพรกับศรัทธาญาติโยมท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญาทุกท่านนะครับผมกับผมสามเณรโชคทรัพย์สมัยมาจากโรงเรียนสามัคคีวิทยาทานวัดเจดีย์หลวงเชียงใหม่นะครับขณะนี้ศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่6ครับผมวันนี้ผมเป็นเกียรติอย่างมากที่จะได้มากล่าวปาฐกถาธรรมในหัวข้อเรื่องธรรมะกับสิ่งแวดล้อมนะครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราจะมาเข้าหัวข้อเรื่องกันเลยนะครับธรรมะคือธรรมะของพระพุทธเจ้าครับธรรมะแปลว่าธรรมชาติธรรมชาติก็คือสิ่งแวดล้อมครับซึ่งธรรมชาติแปลว่าความไม่ถาวรทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปครับผมไม่มีอะไรถาวรปัญหาของมนุษย์ส่วนใหญ่ก็คือความทุกข์เกิดจากความยึดติดกับสิ่งของภายนอกเวลามีความทุกข์ก็จะไปหาสถานที่ใหม่ๆไปเที่ยวซื้อของแต่ไม่เคยถามจิตใจตัวเองว่าจริงๆแล้วความทุกข์มันเกิดมาจากภายในไม่ใช่ภายนอกเพราะฉะนั้นเมื่อความทุกข์เกิดจากภายในต้องจัดการกับปัญหาภายในครับปัญหาภายในจิตใจไม่ใช่ไปหาความสุขจากภายนอกเพราะว่าถ้าเราเข้าใจธรรมชาติของตัวเองก็คือภายในธรรมชาติภายในจิตใจว่าปัญหามาจากที่ไหนเราก็จะแก้ปัญหาได้ว่าเราจะต้องไปจบที่ส่วนไหนในจิตใจของเราเพื่อที่จะได้เข้าใจในธรรมชาติของตัวเองซึ่งถ้าเราเข้าใจในธรรมชาติของตัวเองแล้วเพราะว่าความสุขมันเกิดจากข้างในครับสิ่งแวดล้อมรอบข้างของเราก็จะดีไปด้วยครับอย่างเช่นวันนี้ถ้าเรามีจิตใจที่ดีที่จะไปทำงานเราไปที่ทำงานเราก็ทักเพื่อนเจ้านายด้วยความยินดีเต็มใจเจ้านายของเราก็จะรู้สึกดีด้วยเช่นกันครับแต่ถ้าเราไม่มีความสุขเราเจอความทุกข์เมื่อเราไปทำงานเจ้านายก็อาจจะไม่ชอบก็ได้ครับเพราะว่าหน้าตาไม่ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับผมซึ่งธรรมะก็คือความไม่เที่ยงครับผมวิธีที่จะเรียนรู้เพื่อที่จะไม่ยึดติดกับความไม่เที่ยงก็คือเราต้องเข้าใจธรรมชาติว่าทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเคยเห็นบางคนที่มีความทุกข์แล้วก็ฆ่าตัวตายนะครับผมซึ่งเขาเลือกจบปัญหาที่ภายนอกก็คือร่างกายครับผมร่างกายเรายืมมาจากธาตุทั้ง4ครับก็คือดินน้ำลมไฟครับผมเรายืมมาจากดินน้ำลมไฟแต่รู้ไหมครับว่าร่างกายเราไม่ได้ผิดครับเพราะว่าปัญหาเกิดจากภายในจิตใจหรือว่าภายในความคิดซึ่งเราไปฆ่าตัวเองเนี่ยมันไม่ใช่วิธีจบที่ถูกต้องครับเพราะว่าต่อให้เราตายไปวิญญาณเราก็ยังหาสถานที่ใหม่ๆอยู่ครับอาจจะไปสวรรค์หรือนรกก็ได้ครับซึ่งถ้าเราเลือกจบปัญหาที่การพิจารณาจิตใจตัวเองว่าปัญหามาจากไหนจะจบยังไงก็คืออริยสัจสี่นะครับผมความทุกข์ปัญหาของความทุกข์วิธีจบความทุกข์แล้วก็การฝึกนะครับผมพระพุทธเจ้าบอกว่าความทุกข์คือความทุกข์ความสุขคือความทุกข์ความสุขคือความทุกข์ก็เพราะว่าความสุขมาแล้วก็ไปครับผมไม่มีอะไรถาวรทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปซึ่งจึงเป็นสิ่งสำคัญมากที่เราต้องเรียนรู้เกี่ยวกับอริยสัจสี่หรือว่าธรรมชาติในตัวของเราก็คือมนุษย์ก็คือธรรมชาติอย่างหนึ่งครับที่มีความรู้สึกแต่สิ่งที่มนุษย์มีมากกว่าสัตว์ทั่วไปก็คือโดยปกติแล้วสัญชาตญาณของมนุษย์เราจะมีความสุขความทุกข์หรือว่าความโกรธความหลงแต่เราเป็นมนุษย์เรามีสติปัญญา
ที่เหนือกว่าสัตว์ครับสัตว์จะไม่สามารถฝึกสมาธิได้เพราะว่าจะยึดติดกับสัญชาตญาณอย่างเดียวแต่ว่าด้วยความที่เป็นมนุษย์นั้นเราสามารถเรียนพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าได้ครับผมเมื่อเราเรียนรู้ที่จะไม่ยึดติดเรียนรู้เพื่อที่จะปล่อยวางยังไงจากความไม่เที่ยงไม่ถาวรก็คืออนิจจังนั่นเองครับผมถ้าเรารู้จุดเกิดจุดดับเราก็จะสามารถหาความสุขความสงบได้ที่แท้จริงครับซึ่งธรรมะก็คือธรรมะของพระพุทธเจ้าสิ่งแวดล้อมก็คือสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเรา1 นาที ถ้าเราสามารถปฏิบัติแล้วศึกษาคำสอนของพระพุทธเจ้าเกี่ยวกับธรรมะความไม่เที่ยงทุกสิ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่กับไปเราก็จะสามารถปรินิพพานได้ครับผมก็คือธรรมะแท้ไม่มีคำปลอบใจนะครับเราต้องเข้าใจตัวเองมีแต่การยอมรับความจริงนะครับผมซึ่งถ้าเราเรียนรู้ที่จะยอมรับความจริงแล้วก็อดทนปฏิบัติเราก็จะสามารถไปสู่นิพพานได้คือลบกิเลสของตัวเองสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังนะครับผมนิพพานังปรมังสุขังไม่มีสุขใดเสมอเท่านิพพานครับผมขอบคุณครับสาธุรูปสุดท้ายคือสามเณรโชคทรัพย์สมัยนะครับจากโรงเรียนสามัคคีวิทยาทานจบไปเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ฟังผู้ชมที่อยู่ทางบ้านด้วยนะครับสามเณรที่มาแข่งขันในการบรรยายธรรมะในวันนี้นะครับนักกิจกรรมไหว้สาพญามังลายครบรอบชาตการ785 ปีนะครับเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วครับรอให้คณะกรรมการพิจารณาประมาณ5 นาทีนะครับประมาณ5 นาทีผลก็จะออกแล้วนะครับก็ขอให้ท่านอาจารย์ได้ดำเนินรายการต่อเลยนะครับขอชื่อธนาเลิศนี่จะพิมพ์ผมไปเรื่องมันเล็กขนาดนี้กันตอนนี้การประกวดสามเณรก็บรรยายธรรมเขาตั้งมา14 รูปมา 12ทุกรูปมีรางวัลทุกรูปมันมีเท้าเก่งที่มันได้น้อยคนดูต่อไปจัดการกันมั้งเดี๋ยวกรรมการกำลังรวบรวมคะแนนเนี่ยพอรวบรวมคะแนนแล้วจะให้เจ้าหน้าที่ไปพิมพ์รางวัลนะครับเป็นวุฒิบัตรนะครับได้เกียรติบัตรเนี่ยเกียรติบัตรเสร็จแล้วก็จะมอบหรอกนะครับทุกรูปได้รางวัลหมดเชียร์เนี่ยทีนี้ปัญหาอีกที่1ที่2ที่3มันมีบาทในบาทสามารถจะเปิดเตโอไปก็ได้นะ เพื่อจะเพิ่มรางวัลในบาทกลางแจกไปไหนถ้าแจกจะอีมันได้น้อยคนก็มีทางก่อนเนี่ยเนาะอาจารย์ภาษาจะพิมพ์เมื่อเขาชื่อกันขอชื่อกันเนอะชื่อแล้วรวบคะแนนกันกับเดี๋ยวเขาจะแปลสถานที่แห่งนี้จะมีขบวนผ้าป่าจากพระนักจัดรายการหลายรูปก็จะแห่เจ็ดลิ้นนี่มาขบวนนี่ห่างขบวนอยู่ประตูเชียงใหม่หัวขบวนอยู่3 กษัตริย์นะ ออกมาก็จะเข้ามานี่เจ็ดเมือนนะเนาะเก็บเนาะเดี๋ยวเจ็บอย่างฟ้อนนะอย่างฟ้อนไว้ตอนทับขบวนเจ็ดลิ้นกันพระจังฟ้อนขบวนครับพระป่าเจ็ดลิ้นยิ่งใหญ่เนี่ย ไปแห่เซลมากองสะบัดใจรอนะครับรอจะตอดผ้าป่าอันนี้บนเวทีเมื่อแรงนี้จะมีละอ่อนอายุบ่เกิน14 ปีถึงประจายมายิงจะได้มาประกวดกันเด้อแถมรุ่น1สามเณรแถมรุ่น1คนเท่าอย่างหมู่เฮาทั้งหลายที่ออกวิทยุเนี่ยอายุนักไปละนี่จะเข้ามาแทนจังฟ้อนเนี่ยก็อายุ30 ปลายละแถมกำรุ่นเล็กดังบ่เกิน14 ปีบุญจะมาฟ้อนเต็มหมดเอามาแทนหมดนี่ครับเด้อให้กำลังใจกันนะครับ
ขอเทศขอท่านพระครูวันเทศให้กำลังถ่ายทอดอยู่สาธุขอเมตตาเนี่ยนะ ขอนอบน้อมแด่สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นซึ่งเป็นพระอรหันต์ตรัสรู้ชอบเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานได้ด้วยพระองค์เองขอนอบน้อมเคารพบูชาพระธรรมคำสั่งสอนของพระบรมศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นโดยเสียงโดยเกล่าวขอไหว้สาพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าพระเถรานุเถระพระสังฆาธิการครูบาอาจารย์ทั้งหลายโดยความเคารพนอบน้อมบูชาในสัมมาปฏิบัติจุตนจุองค์ขอเจริญสุขเจริญพรท่านผู้อำนวยการปนานวันลบนามวงพรหมตลอดจนถึงคณะอาจารย์ผู้เกี่ยวข้องในสถานีวินานวุฒิชาติคำปันพร้อมโดยคณะศรัทธาญาติโยมเครือข่าย FC ขึ้น96ทุกท่านในวันนี้เป็นวันที่เฮาท่านทั้งหลายมาทำบุญทำกุศลสร้างปรมีธรรมเนื่องในงานวันไหว้สาปรมีธรรมไหว้สาพระญามังลายมหาราชครบชาติกาลวันนี้ปีนี้เดือนนี้ยามนี้ตอนนี้กำลังถ่ายทอดสดออกอากาศในคลื่น96ปนานบอกกล่าวตะกี้ฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายก็คิดว่าวันนี้ถ้าเรามีความยังถึงในอดีตการที่ผ่านมาสถานที่นี้ของเชียงใหม่เป็นสถานที่มีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานเนาะยาวนานจนเราประลืม วันนี้เพิ่นมาย้อนลำลึกนั่งไปก็นึกไปนะนั่งไปก็นึกไปนั่งไปก็คิดถึงไปคนเฒ่าคนโบราณสมัยก่อนญาติโยมทั้งหลายไม่ใช่ธรรมดาเนาะเป็นผู้มีปัญญาเป็นผู้มีสติมีความสามารถฉลาดรอบรู้ในส่วนต่างๆของภูมิประเทศธรรมชาติอย่างดีเยี่ยมจึงรักษาบ้านรักษาเมืองสืบทอดภูมิปัญญาสืบทอดวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีมาจนถึงทุกวันนี้ซึ่งเราเป็นลูกหลานก็ยังมีป้าน้อยป้าหนานผู้เห็นความสำคัญนั้นสืบต่อๆกันมาวันนี้นี่คือเป้าหมายในญาติโยมหลายเป้าหมายคือเราลำลึกนึกถึงคุณความดีของบรรพบุรุษบรรพชนผู้มีความเฉลียวฉลาดผู้มีความสามารถในอดีตการเราเป็นลูกเป็นหลานเราจะแยกจะได้จึงขอฝากท่านทั้งหลายไว้ตัวเนาะเราจะแยกจะได้เชียงใหม่ของเราเมืองของเราเนี่ยล้านนาของเราบ้านเมืองของเราประเทศของเราเนี่ยอยู่อย่างมีความสุขมีความสะดวกสบายมีความเจริญรุ่งเรืองในส่วนต่างๆส่วนต่างๆนั้นเราสามารถจะควบคุมได้นะโยมเกี่ยวกับเรียกว่าวัตถุธรรมทั้งหลายวัตถุธรรมทั้งหลายนั้นสามารถที่จะเราสามารถจะควบคุมได้เราสามารถจะยึดเป็นอำนาจของคนของเราได้โยมแต่สิ่งหนึ่งที่เราสามารถยึดครองหรือจะต้องช่วยกันร่วมกันปฏิบัติก็คือนี่แหละโยมวัฒนธรรมประเพณีซึ่งตอนนี้วัฒนธรรมประเพณีนี้จะเป็นจุดขายนะโยมเนอะเราต้องร่วมกันรักษาวัฒนธรรมประเพณีนะเพราะเปิ้นอู้กันมาบักแล้วว่าซอฟต์พาวเวอร์นะโยมซอฟต์พาวเวอร์ก็คือพลังที่มันอ่อนนุ่มเนี่ยนั่นก็คือพลังแห่งวัฒนธรรมประเพณีนี่แหละเพราะเราเห็นว่าโลกปัจจุบันนี้มันเป็นโลกที่ซับซ้อนเป็นโลกที่ขาดศีลขาดธรรมจริงๆกรณีที่เพิ่นเกิดสงครามกันโยมเราเห็นเนาะสงครามรัสเซียสงครามยูเครนยังมาจบมาเสี่ยงเตื้อสงครามใหม่ตะวันออกกลางมาละเพราะฉะนั้นเฮาท่านทั้งหลายเห็นสงครามแล้วอย่าไปคิดว่ามันไกลตัวเฮานะโยมมันใกล้ตัวเฮาดังนั้นเฮาท่านทั้งหลายจะต้องแสดงพลังแห่งธรรมะพลังแห่งธรรมะก็คือที่เฮาทำกันวันนี้มีการไหว้พระสมทานศีลยึดหลักในการฮือทานบำเพ็ญบุญกุศลแผ่ไป
รักษาศีลกินทานเจริญจิตตภาวนาฟังเทศน์ฟังธรรมเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ญาติโยมหลายในส่วนของจิตวิญญาณมันเป็นพลังอย่างหนึ่งซึ่งภัยสามารถจะทำลายได้เพราะฉะนั้นเรามารวบรวมตัวกันที่ทางคลื่นสถานวิทยุจัดตั้งที่นี่เนาะโยมเนาะสถานีวิทยุท้องถิ่นจังหวัดเชียงใหม่คลื่นพระพุทธศาสนาและจริยธรรม FM 90 เมกะเฮิรตซ์อุปถัมภ์โดยมูลนิธิพระบรมธาตุเจ้าดอยสุเทพแล้วก็ขับเคลื่อนโดยหมู่เฮาทั้งหลายญาติโยมหลายซึ่งก็ต้องช่วยกันต่อไปจะไปฟังเบื่อญาติโยมหลายสิ่งที่เราต้องทำในปัจจุบันนี้มันเป็นสิ่งที่เราทำแล้วมันจะเป็นประโยชน์ต่อไปข้างหน้าเป็นประโยชน์กับลูกกับหลานโบราณล้านนากล่าวว่าทำดีไว้ให้ลูกทำดีไว้ให้ลูกทำถูกไว้ให้หลานทำความสุขสำราญไว้ให้ลูกหลานได้อยู่อาศัยเพราะฉะนั้นญาติโยมเอามาช่วยกันขับเคลื่อนพลังธรรมะกลับมาโลการ่มเย็นวันนี้ได้ฟังสามเณรนี่ถ้าสามเณรเพื่อนเอาไปต่อยอดไปฝึกไปหัดไปคัดไปสีเป็นขันติบารมีคือนั่งสมาธิตัวนี่ก็คือพลังของพระพุทธศาสนาในอนาคตนะครับเพราะว่าสมาธิอย่าต้องตั้งมั่นนะครับเห็นเหตุการณ์วุ่นวายนี้เพื่อนยื่นไม้ให้เราสามารถเจรจาได้นะครับเพราะฉะนั้นสมาธิจะช่วยได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้สามเณรทุกรูปครับฟังแล้วได้ความหมายที่ตื่นเต้นตกใจไปก็เป็นธรรมดานะครับแบบต้องไปซีเรียสว่าผมมันแบบใจเลยท่านอาจารย์ผมเตรียมมาแล้วสถานการณ์ลูกสถานการณ์เพราะฉะนั้นเราจับประเด็นให้ได้นะครับสามเณรทุกองค์นี่จะเป็นกำลังของศาสนาต่อไปเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้นี่เราสามเณรมีส่วนช่วยนะครับมีความกล้าหาญเด็กกี้ถ้าเว้าอีสานได้ก็เว้าอีสานไปได้ก็ได้เหมาะนี่กี้นะรู้สึกสำเนียงอีสานใช่ไหมลูกนั่นแหละท่อคำพญาเนี่ยเอามาคำพญาสามเณรองค์นี้นี่ล่าสุดนี้เรื่องจิตใจนะครับเนาะนี่คะแนนทำสมาธิเนี่ยรู้ทำสมาธิให้มั่นคงเฮาฟรีสไตล์อยู่แล้วธรรมะจักหั่นจักนี่มาใส่ทฤษฎีเฮียนไว้นะครับทฤษฎีเฮียนไว้จำไว้ให้แม่นนะครับท่องให้ได้เนาะจำให้แม่นแล้วอยู่ในใจอยู่ในสมองนะครับอยู่ในสมองทุกอย่างมองเห็นเป็นธรรมะหมดแต่ไปต่อยอดในลูกจะได้ฝากผีฝากไข่กับเนนเขานะครับตุลุงเขาก็อายุนักละตุลุงเขานี่จะ100แล้วนะตอนนี้นะถ้าอยู่ต่อไปก็เป็นวิญญาณตุลุงเนาะเป็นวิญญาณตุลุงอาศัยสามเณรนะลูกมันเฮียนมันท่องมันบนมนไม่ท่องบนก็เป็นมนทินฉะนั้นแล้วก็ข้อสำคัญคือทำสมาธิไปตัวทำสมาธิภาวนาไปตัวถ้าจะเอาไปเมื่อใดบอกเรื่องพนานวันลบตัดได้เลยเพื่อสมคือปล่อยเวลาญาติโยมทั้งหลายเพราะฉะนั้นก็จึงเป็นนั้นว่าสามเณรเฮานี่วันนี้ญาติโยมทั้งหลายจะไปเน้นอย่าต้องไปติดข้างในหัวใจนะครับเน้นองค์แรกๆก็ต้องตื่นเต้นนะครับเนาะตื่นเต้นไปอย่างนะครับเนาะบัดตื่นนะครับปิกไปสอบแล้วเนาะดังนั้นสามเณรทุกองค์นี่แหละเพราะฉะนั้นเฮาดีใจโยมมานั่งพอนั่งฟังนั่งดูญาติโยมก็นั่งพอนั่งฟังดูเฮาก็มาคิดจิตใจเฮาคล้อยตามครูบาอาจารย์เพื่อลงทุนทุ่มเทไปเพราะฉะนั้นเราท่านทั้งหลายนี่ก็เป็นกำลังโยมกำลังสนับสนุนงานบุญทุกอย่างคือจะมีฝ่ายรับฝ่ายฮื้อวันนี้สถานที่นี้เป็นทั้งฝ่ายรับและฝ่ายฮื้อญาติโยมทั้งหลายท่านทั้งหลายมารับตัวท่านทั้งหลายมาฮื้อตัวตอนบ่ายนี่ก็จะมีรางวัลแจกเลยมั้งเนาะ อันนี้ก็แล้วแต่ดวงแล้วแต่บุญกุศลญาติโยมทั้งหลายเนาะฉะนั้นญาติโยมหลายบุญเป็นสิ่งที่น่าทำบุญเป็นสิ่งที่น่าปฏิบัติคนใดปฏิบัติอยู่ในบุญคือตารักษาศีลภาวนานี้ตกน้ำบ่ไหลตกไฟบ่ไหม้มันจะค้ำจุนอุดหนุนไปตลอดเวลาแต่ทั้งหมดทั้งมวลนั้นญาติโยมทั้งหลายต้องตั้งมั่นด้วยความเข้าใจคือปัญญาเมื่อเข้าใจและมีปัญญาแล้วศรัทธามันจะเกิดขึ้นอย่างแรงและแนบแน่นญาติโยมหลายถ้าเข้าใจวิเคราะห์แล้วเอาวิเคราะห์ด้วยเหตุผลแล้วเราจะมีความศรัทธาอย่างผู้มีปัญญาเราจะบ่งอนแง่นบ่คลอนแคลนเราบ่งอนแง่นบ่คลอนแคลนเพราะอย่าง
เพราะเพิ่นว่าปัญญาของเฮาเนี่ยมันเข้าไปกำกับทุกเวลาปัญญาคือความอย่างรู้ด้วยเหตุผลเนี่ยคนที่มีศรัทธาญาณสัมปยุตเนี่ยเป็นผู้ที่ทรงไว้ซึ่งปัญญาแล้วมันจะมีศรัทธามันจะหนักแน่นใครจะจวนไปซ้ายก็บอกไปขวาก็บอกไปลุ่มก็บอกไปบนก็บอกไปท่านอาจารย์โยมอาจารย์ทั้งหลายมันจะไปสายกลางมันจะไปสายกลางงั้นไปสายกลางนี่มันม่วนโยมมัชฌิมาปฏิปทาได้เห็นสามเณรคือฟังแสดงธรรมคือฟังแล้วก็เนี่ยเติมได้ตรงนี้ได้เนื้อพิธีการจะเดินต่อไปเนาะประดานเนื้อได้ต่อไปเนาะตอนนี้ก็ยังเวลามีช่องว่างญาติโยมเพราะฉะนั้นให้เรามีศรัทธาที่มีปัญญาเพียบพร้อมปัญญาญาณสัมปยุตเนี่ยมันจะมั่นคงมันจะหนักแน่นมันจะแน่วแน่เมื่อมีปัญญามีศรัทธาแล้วมันจะเกิดอย่างโยมมันจะเกิดความรักจะฉันทะขึ้นมาเลยฉันทะอย่างโยมมันจะฉันทะในการรักษาศีลแต่กี้มาชอบใจสามเณรหลายรูปเลยนะพูดถึงเรื่องศีลนะครับเนาะเพราะฉะนั้นปัญญาแล้วมันจะมองเห็นด้วยเหตุด้วยผลแล้วมันจะมีฉันทะเกิดขึ้นลูกฉันทะในการรักษาศีลศีลนี่ประจำเป็นต้องประจำเป็นต้องท่องจำได้หมดบางทีคนเฒ่าท่องจำมาได้จำได้อย่างเดียวว่าอุ้ยเป็นคนจริงนายโยมเนาะอุ้ยนี่เป็นคนแบบคิดจุท่อกำเดียวนะถ้าเป็นคนจริงเป็นคนแบบคิดจุแล้วก็ญาติโยมหลายความโลภความโกรธความหลงมันก็ละได้เพราะฉะนั้นศีลอยู่ตรงสัจจะนั่นแหละญาติโยมหลายเพราะฉะนั้นคนที่มีปัญญามีศรัทธาเชื่อมั่นแล้วเนี่ยจะน้อมนำไปในการรักษาศีลการรักษาศีลนี้จะมันต้องมีไผ่บังคับใจเพิ่นไปด้วยคนเดียวเพิ่นเหมือนกับญาติโยมวันเนี้ยน้องแม่เพนเนาะ วันนี้แม่เพนก็มาทำหลายคนก็มาได้เป็น FC กันนะนี่ผมรู้จักกันได้เนาะต่อมาก็ปลอมตัวมาโยม อาจารย์เนาะเนี่ยอาจารย์เพิ่นเคยเนี่ยเป็นอาจารย์ใหญ่เลยเนี่ยนั่งเนี่ยเพราะฉะนั้นเฮามาด้วยใจโยมเฮาฉันท่าเฮามีเนาะอยู่ไกลอยู่ใกล้บางคนบ่ได้มาฝากหอมมานี่แหละญาติโยมหลายเพราะฉะนั้นมันมั่นคงตรงนี้ดังนั้นในยุคนี้เนี่ยอาตมาจึงบอกให้ญาติโยมทั้งหลายตลอดเวลาว่าขอให้เราเกิดมีศรัทธาที่มีปัญญากำกับเราจะได้รักษาศีลด้วยการตั้งใจด้วยตัวเองไม่ต้องมีไผบังคับเราจะเข้าไปสู่ความสุขด้วยตัวเองไม่ต้องมีไผจักไปจวนอยู่ที่บ้านผู้เฒ่าผู้แก่ญาติโยมทั้งหลายนี่นั่งนี่หลายๆคนเป็นผู้โชคดีแล้วเนี่ยอายุ70เนาะไม่เป็นเท่าไหร่69 62บางคน70ละเพราะฉะนั้นแม่น้อยอยู่เมืองเป้าฟังอยู่ได้ดีนี่นะแม่น้อยอยู่เมืองเป้าฟังหอมมา100 บาทก็พออ้ายพี่น้องดังดอยสะเก็ดฝากหอมานะโยมเนอะเพราะฉะนั้นวันนี้คุณบุตรชาติมาได้เนาะเพราะฉะนั้นตอนนี้ที่สถานีที่นะญาติโยมหลายกำลังม่วนงานสันเล่าทางตูเจ้าพระเดนศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเนาะวันนี้ก็จะมาตานมาทำบุญใครเป็นเจ้าปอนเปิ้นอ่านวันโลกเป็นเจ้าปอนกะ เนาะเอาเป็นเจ้าปอนเอาหมู่เฮาเข้ามาก่อนเด้อนิมนต์เจ้าปอนก็มาละโยมก็มาแล้วเนาะเข้ามาจังเพเตอร์เข้ามาในโบราณบอกว่าได้โยมเข้ามาเพเตอร์ไอ้พี่นันนั่งเมื่ออิงกันไผ่หันจังมันเข้ามาตอดผ้าป่า เนาะเพราะฉะนั้นเข้ามาตั้งในเพเตอร์นั่งเมื่ออิงกันไผ่หันจังมันเข้ามาตอดผ้าป่าเอ้าเว้ยเนาะโยมเนาะ เพราะฉะนั้นบ่เป็นอย่างญาติโยมหลายวันนี้เนาะเป็นวันม่วนงานสันเล้าเป็นวันที่เราคิดถึงพระเจ้ามังลายมหาราชญาติโยมหลายอันนี้คณะสถาวัดไหนเอ่ยมาจากไหนลายตี้ขึ้นกระหกหมดเนาะขึ้นธรรมทายาทแต่ละพี่นันฟังสบายสไตล์วุฒิชาติเอาไม้ปั่นปอนก่อนพี่นันเพื่อนปั่นปอนออกอากาศเด้อเนี่ยจะเอาปอนเนื้อญาติโยมทั้งหลายเน้อหลวงพ่อ
ผู้ปั่นปอนเอาไม้ฮือนิมนต์นะครับเอาปอนด้วยกันเนอนะครับสาธุโอกาสะเนอโอตานะตานังนิปานะปัจจโยโหนตุโนนิจังน้องโยมเนาะเฮาอยู่ร่วมด้วยกันคือการถ่ายทอดวิทยุนี้มันหยุดมาได้โยมมันหยุดมาได้มันต้องไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นท่านที่อยู่ทางบ้านทางจองเนาะพี่น้องบ่ได้มาตอนนี้ที่สถานีวิวคลื่น96จังหวัดเชียงใหม่ของเฮานี่นะกำลังม่วนนะใครจะโทรออนไลน์ก็ต้องรอคือทางสถานีวิวเปิดเครื่องกันเด้อเอาว่าใดพี่หนานเดี๋ยวกดเลยอ่ะเอามันรอยกขึ้นเด้อสาธุต่อบุญแห่งนิมนต์ครับหลวงพ่อนะครับนิมนต์หลวงพ่อคือปอหลวงพ่ออยู่วัดยังเหรอจำไม่ได้ใส่แมสนี่นะวัดผาบองอ๋อท่อท่านมาสมบัติใส่แมสแล้วจำไม่ได้นิมนต์เลยครับฮัลโหลครับนิมนต์คือปอนครับยะถาวาลิวาหาปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกปติอิจิตังบดิตังตุมหังคิปะเมวะสเมจันโตสัพเพปเรนโตสังกปาตันโทปนรสโสยะธามณิโจติลโสยะถาลีละอาจจะในวันนี้ก็เป็นวันดีที่พิเศษเห็นว่าเป็นวันทำบุญทอดพระป่าสามัคคีเพื่อบำรุงสถานีวิทยุ96เมกะเฮิรตซ์บัดนี้หมายมีสมณะศรัทธามูลศรัทธาสมณศรัทธาหมายมีท่านพระครูสิริพระบรมธาตุพิทักษ์ผสดรเจ้าคณะตำบลสีภูมิเขต1วัดอินทกินท่านรูปที่2ได้แก่ท่านพระครูบดีกาประเสริฐประสันโนวัดพระบรมธาตุโดยสุเทพตลอดถึงพี่นานบุตรชาติคำปันพร้อมกับด้วยยาติธรรมคู่คนก็จึงได้ปากันสนงคงควายตกแต่งเป็นพร้อมน้อมนำมายังจตุปัจจัยได้มาถวายเป็นตานเป็นผ้าป่าสามัคคีบัดนี้ตำบาภาพก็เป็นตัวแทนฮับเอาแล้วเจโตปณิธานกรรมหาทนายแห่งสมณะศรัทธามูลศรัทธาตั้งหลายได้ตั้งใจออกปากหากเป็นไปโดยประการฉันได้ก็ดีก็ขอสมดังคำมุ่งมาปรารถนาทุกประการกุศลผลบุญที่ท่านทั้งหลายได้กระทำบำเพ็ญในวันนี้จุงเป็นพลวัตปัจจัยเป็นบุญกุศลให้มาปกโคมเป็นเจ้ามูลศรัทธาคู่คนจุใหญ่น้อยใจยิงให้ได้อยู่ดีมีสุขอายุมั่นขวัญยืนปราศจากทุกโศกโรคภัยทั้งหลายทั้งปวงได้พ้นจากเคราะห์ปีเคราะห์เดือนเคราะห์วันเคราะห์ยามเคราะห์ไม่รับเมื่อตื่นเมื่อย่างเมื่อเตียวไม่เหลวไม่พอเคราะห์ต่อหน้าเคราะห์ตั้งหลังเคราะห์เมื่อคืนมหันเมื่อวันหนองหูเคราะห์เมื่ออุ้มแม่จ๋าเคราะห์นาต่างๆจุงให้เป็นโสมะต่อได้เป็นโสมะแล้วจุงนำมายังจกปีจกเดือนจกวันจกยามอายุปีอายุวันอายุยามไปใจขอท่านทั้งหลายได้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานการเงินประสบกับจตุรพิษพรชัยอันประเสริฐ4ประการคืออายุขอมีอายุมั่นยืนยาวปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งปวงวันนะขอมีผิวพรรณที่ผ่องใสเป็นที่ฮักของคนและเทวดาทั้งหลายสุขะขอมีความสุขกายสบายใจพละขอมีกำลังกายกำลังใจกำลังกำกึดกำลังสติปัญญาสามารถที่จะฝ่าฟันอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวงอันอาจที่จะเกิดขึ้นในอนาคตให้ลุล่วงไปด้วยดีมีความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานการเงินตีกาอายุมั่นขวัญยืนโดยทั่วกันนั่นจงจังมีสัพพิติโยวัจันโตสัพพโรโกวินัสตุมาเตภวตันตรโยสุขีติขายุโกภวะพิวาตนาสีลิสนิจังวุฒาเจโนจัตตารโรธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลังสาธุสาธุขอให้สมดังกำปอนนิยมเนอให้มีเงินใจให้ไร้โรคาอายุวันโนสุขังพลังมีสตังมาในวันนี้เนอเพียงเนาะนายโยมเนาะใครก็ชอบกรรมดีกรรมปอนแต่กรรมปอนกรรมดีนั้นย้อมใจโยมนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องปฏิบัติไปตัวนะเพื่อให้สมฤทธีนะให้มีความสำเร็จเพ
เพราะพระพุทธเจ้าเพิ่นตรัสไว้อยู่เสมอกัมมุนาวัตติโลโกเนาะสัตว์โลกเป็นไปตามกรรมกรรมคือการกระทำกุศลและกรรมที่เราทำนะนั่นก็คือจะช่วยอุดหนุนเราทุกภพทุกชาติแหละนะครับทุกภพทุกชาติตั้งแต่ปัจจุบันชาตินี้ไปเรื่อยๆนะไปเรื่อยๆเนาะเพราะฉะนั้นผู้ใดมีวิญญาณวุฒิชาติเดี๋ยวนี้ไผ่จะไปไหนแต่แน่ก็เดียวก็อาจารย์กิติพงศ์ก็ดีท่านมาหาอย่าเซตเนาะแล้วอาจารย์ภูนี่อาจารย์ภูเนี่ยที่เป็นทายหมอทายเมื่อนั่นนะครับอาจารย์ภูนี่ เป็นทายหมอทายเมื่อที่จะได้มาปะสถาดังนั้นไปฟังไปไหนเด้อครับขอบคุณที่เข้าอาจารย์สมบัติครับวันนี้ก็ญาติโยมทั้งหลายเนาะอย่างแล้ววันนี้มันขณะนี้เวลานี้ถ่ายทอดออกอากาศญาติโยมทั้งหลายผู้ใดมีความปิติยินดีก็สามารถที่จะอูจาได้เนาะเพราะว่ามันเป็นการออกอากาศอยู่มันเสียงมันกระจายไปทั่วในคลื่นนี้ที่ไปถึงพี่น้องต่างจังหวัดต่างลำปูนลำปางไม่ได้ยินเสียงนี้นะโยมลำปูนลำปางเชียงรายที่โทรศัพท์มาบางทีเพิ่นได้ยินเสียงนี้เพิ่นก็มีความสุขเพราะฉะนั้นในการที่เฮาท่านทั้งหลายมาร่วมตัวกันในวันนี้ได้นั้นเพราะเฮามีศรัทธา1 2 3มีศรัทธาเอาเลยพระดานเชิญตามซอยเนอะพระดานวรบต่อไปเลยดำเนินการต่อไปได้เลยเชิญพระดานวรบนามบุญพรมในสถานีเจริญพรเพราะว่าเฮาคลื่นของเฮาที่ก็ไปเชิญพระดานเนอะตอนนี้จะได้มาลุ้นรางวัลว่าสามเณร10 รูปได้ขึ้นเวทีอันทรงเกียรติ1 ครั้งในชีวิตนี่นะว่ารูปใดจะได้อันนี่พ่องแล้วรางวัลพ่องนะหวังเป็นมาตรฐานรูปใดพ่องจะรับกระตัดสินที่1ที่2ที่3และชมเชยทุกรูปมีรางวัลโมดเนอนะครับเอาจะมาลุ้นให้กันเนาะอันนี้ครับแม่บัวคำสิทธิพันธ์กันเนาะมายังแม่บัวคำจะได้มาเจอรางวัลนี่นะครับเจอในแม่รางวัลแม่บัวคำเนอแม่บัวคำสิทธิพันธ์เนอโอ้จนแล้วบอกสาธุเอาประสันโนที่จะบอกแม่บัวคำมานี่แม่บัวคำคือเป็นหนังนี่ครับแม่บัวคำมานี่เอาเก้าอี้เป็นหนังไงอันนี้คือเป็นหนังนี่อันนี้อ๋อไม่ใช่ที่หลังที่หมอบอันนี้ออกมาเข้ามาในก่อนแม่บัวคำมานั่งให้ก่อนจะได้เจอรางวัลอ้าวกล้องพร้อมเนาะทีวีพร้อมแล้วเนาะทีวีพร้อมแล้วเด้อจะได้ประกาศรางวัลละท่านอาจารย์ประสานถุงนี่7 ถุงนะมอบชมเชยก่อนขอมอบรางวัลที่อันเดียวกับวันละนั่นคือขอคืนเขาจะมอบเงินรางวัลเบื้องต้นเป็นเงินรางวัลทุนการศึกษาสำหรับรูปที่เอาตั้งอกตั้งใจมานะหนังสือสอบก็จะเฮียนเต้ก็จะที่เต้แล้วมาสมบูรณ์นี่จะคือรางวัลทุกรูปเด้อครับรูปแรกเด้อเขายังบอกรางวัลอย่างเดียวจะขอมานิมนต์นะครับรูปแรกนิมนต์สามเณรฉัตรมงคลทองทิพย์ผาบองมังคลารามเนอะประเดิมให้ก่อนเน้นมาเอาถุงเน้นในนี่มีหลายสตังค์เนี่ยอันนี้มาได้ผาบองวันนี้คุ้นท่านกิติพงศ์นี่มองได้พบปะแฟนครับเดี๋ยวผมขอหยาดนั่งนี่คนเท่าเท่ากล้องไหนถ่ายหน่อครับผมนั่น
เดี๋ยวผมคิดว่าไม่ชี้ให้เอาโต๊ะลงอ่ะเอาถุงเอาถุงมากำเอาถุงมากำอีกอ่ะมันลุกมันเอาละครับอีกอ่ะทีนี้ฉันมงคลจะมาห้ามไม่ก็โต๊ะมีละถ่ายรูปอันนอกเอาละครับรูปต่อไปเนอนิมนต์สามเณรธงชัยลุมมองวัดพระสิงห์วรมหาวิหารนะครับนิมนต์สามเณรพระประชัยลุมมองนี่นะครับมาเขียนเอาคืนเตะท่าเน้นพอระปุ้นบินหน้าระปุ้นนะครับได้แล้วเนาะสาธุเนอฮะเอาไปขอคืนก่อนไปอะไปพิมพ์ให้เลยมือพิมพ์บัตรตันนี่คนพิมพ์อยู่เนี่ยเอามานิ่มแล้วปัตเต้ท่าอะไรต่อไปรับรางวัลสามเณรพิชยานนท์วงวาลีธรรมราชศึกษาหอกล้องนั่นมีด้วยช่องเหลืองด้วย2 เด้งเอาที่อันนี้เขาถึงอาจารย์ประสานเขาเอาสายใส่คอเขาบนบอกไปบิณฑบาตก็ไม่ต้องเนาะรางวัลรองอันดับ2เนอะรองอันดับ2มาถึงที่3โรงเรียนธรรมราชศึกษาสามเณรวีระเบศยศกันโทโอ้สาธุโอ้นักเศรษฐเงินรางวัล 1,000 บาทในซองครับบาททำตัวเนอร์นี่เนี่ยอาชีพสามเณรบาทโอ้หลายโหครับเอาไปคืนอาจารย์ประสานไปคืนเอาไปคืนผู้ที่วัดอันที่3เนี่ยสามัคคีวิทยาทานนี่แหละครับนะอันดับ2นี่แหละครับเอาไปแล้วขอใบคืนใบเนี่ยขอใบคืนเตะถากก่อนเอา 1,500 บาทสาธุเน้นเดี๋ยวบินทบาทบินเนี่ยบินหลังนะถึงได้เพิ่มชนะเลิศสามัคคีวิทยาทาน 2,000 บาทครับอันนี้แหมตัวนะครับรางวัล 2,000 บาทได้จากคุณหมอประภัสสรหมอดิเลกผาธิกุลดิลาเนี่ยเจ้าภาพได้แก่สามเณรธนดลใจงามสามเณรสาธุเนอห้ามซิกเนอเอาใบเตยห้ามซิกวันไหนก็โลกโมลีนบอกใครมั่นใจไหมท่านวิทยาศักดิ์อยู่นี่ขอถ่ายรูปโลกโมลีนทั้งหมดไปเพิ่มเติมจากพระครูไพบูลย์เนอะรางวัลอื่นนะครับเดี๋ยวบิณฑบาตได้เพิ่มเปิดบาทเลยสาธุเดี๋ยวเอาทุกรางวัลมาถ่ายรูปดิบินหน้าเดี๋ยวบุญบอกมาหัดลูกมา10 รูปมาเลยมาถึงหมดเลยบาทแล้วบิณฑบาตได้เลยพายจะใส่เพิ่มกว่าเดิมมาเน้นมาตั้งคุมบาทเลยอาจารย์พิมพ์นักการได้ความในใจบอกได้กลับมาพิมพ์เนี่ยถ่ายตรงเด้อเนี่ยเราก็สมณะอันจะไปจัดวิทยุเก่าเสียบกแล้วลูกเด้อฝึกเอาไว้เนาะเอาแตนปะกัดวันว่างบ่มาแตนประครูดิอันบ่ประครูใครเท่าแล้วนะใครใกล้ใครวางมือละ
เอาไม่ออกตั้งหลังเนอะไม่ออกแม่กองเชียงหลัง ยกมือขึ้นสาธุคนฟังลูกเนี่ยสาธุสักดังสาธุสาธุสาธุเอ้าสาธุแต่อ้าวเลยลูกก็กราบหลวงพ่อเตะบาทเลยบินทบาทได้เห็นอยู่ บาทสตางค์เนี่ยนี่แหละเอาไปด้วยอาจารย์มาสันใส่ถุงดำใส่ถุงน้ำตาลใส่ถุงน้ำตาลอ้าวต่อไปนี้ขอพระครูบาแกนได้เทศต่อได้ปะกับญาติโยมต่อเพราะเขาถ่ายทอดตลอดเนี่ยเดี๋ยวเราพับต่อทอดจนกันจะต่อเอาละหมอบใส่คอแหวกกลางนี่3 รูปแม่จันเพนน้ำทีมกันเด้ออ้าวแหวกกลางแหวกคนตังนี่ปุ้นออกแล้วปุ้นเนี่ยอ้าวแหวกกลางอ้าวบิณฑบาตนิมนต์พระท่านครูบาท่านด็อกเตอร์ขอปักกาแฟครับตากอุดขอถวายความเคารพหลวงพ่อพระครูประภัชชัยคุณ เจ้าคณะตำบลสันปุเลยเจ้าวาดวัดใจสถานป่าเศร้าน้อยนิมนต์เดินนำหน้าที่1ไปจะปุ้นจะเป็นแหวกต่างกันแล้วเกียมใบท่านอาจารย์พระมหาสมบัติแบงค์วันนะนิมนต์เดินเลยท่านเจ้าคณะตำบลสีภูมิที่1นำหน้าเจ้าวาดวัดผาบองพระสงฆ์เทรานุเทระที่1นำหน้าครูบาอาจารย์เจ้าจุตนจุโอเอาละนิมนต์2 โมงเจริญพรธรรมสวัสดีนิมนต์สลายแล้วนิมนต์ปิกเลยวัดรบนามวงพรมท่านผู้อำนวยการที่1ที่2ที่3เกินวิทยุ96ตอนนี้เข้าสู่บรรยากาศพบปะกับท่านสาธุชนท่านผู้มีเกียรติทุกท่านทุกคนไปเริ่มตัวเจ้าตั้งในพี่เนอร์สดาใส่บาทนะในโอกาสนี้บรรยากาศในพยายามตั้งหลังตัวเนอะโยมใส่ย่ามตั้งหลังตัวนิมนต์ครับท่านสาธุชนท่านผู้มีเกียรติอยู่บรรยากาศที่ว่าเนนสามเณรที่เปิ้นบรรยายธรรมในการที่ได้ชนะที่1ที่2ที่3เน้นนิมนต์เลยที่แม่กลับมาถวายไปเลยมาถวายเลยตั้งบนก็ถวายได้เนอะ จะไม่คือมันเหลี่ยล้ำตอนนี้ศรัทธาญาติโยมที่อยู่ในบริเวณควงวัฒนธรรมหอคำพญามังลายก็กำลังอิ่มอกอิ่มใจกับลูกพระลูกเนนที่ได้ทำการตอบบรรยายธรรมะได้รางวัลที่1ที่2ที่3ชมเชยทั้งระดับม.ต้นและระดับม.ปลายสถานที่อยู่ตั้งบ้านได้ฟังประเดี๋ยวนี้ก็สาธุการด้วยกันเนอะและทักทายไปยังคณะศรัทธาญาติโยมที่อยู่ตั้งบ้านตั้งจองรับฟังขึ้นวิทยุวันนี้ทั้งวันขึ้น96วัดพระธาตุดอยสุเทพในบรรยากาศตั้งแต่เจ้านั้นก็มีพิธีบวงสรวงแล้วก็ได้มีพิธีทักษิณาทานถวายเป็นพระราชกุศลแด่พญามังลายที่หอคำพญามังลายแห่งนี้แล้วก็สู่บรรยากาศการบรรยายธรรมการประกวดซึ่งมีประธานสงฆ์
คือหลวงพ่อพระครูอดุลศิลกิจเจ้าคณะตำบลหายาเจ้าวาดวัดทัดคำในโอกาสแล้วก็ได้พักเบรกรวบรวมคะแนนบรรยากาศก่อนได้รับการรางวัลไปตะกี้เป็นการส่งเสริมนอเนื้อเจือไขแห่งพระศาสดานะท่านใดได้ที่หนึ่งขายได้ที่หนึ่ง2 คนแกหมอต้นมะรวมกันไปหมดเดี๋ยวอาจารย์อูเสร็จแล้วเดี๋ยวต่อกำเอาใจศรัทธาญาติโยมเพิ่นให้ใส่บาตรในโอกาสนี้เนาะสำหรับที่เรียบร้อยแล้วก็อนุโมทนาขอบคุณกับสามเณรเนอในโอกาสนี้เพื่อมันเป็นเสียเวลากล่าวความรู้สึกที่ได้รับรางวัลในการแข่งขันการบรรยายธรรมไหว้สาในเมตตาบารมีหลวงพ่อพระครูวิสิทธิ์ศรีรพรตุลุงในวังศรัทธาญาติโยมสาธุการต้อนรับกำเนิดสาธุสาธุสาธุมาล่ามาขวายนี่เอามานักในย่ามาหนาต่อไปศรัทธาญาติโยมฟังเนอสามเณรผู้ที่ได้รับรางวัลที่1จะได้อูจากับบรรดาคณะศรัทธาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายลูกนั่งนี่เลยนั่งลูกไปได้ครับขอกราบถวายความเคารพพระเถรานุเถระในสถานที่แห่งนี้ทุกรูปด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่งเจริญพรเจริญสุขสดสดีจงปรากฏมีแก่ญาติโยมท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านและก็รวมไปถึงธรรมสวัสดีกับเพื่อนสหธรรมิกสามเณรทุกรูปและผู้เข้าร่วมแข่งขันในวันนี้กล่าวกับผมมีนามว่าสามเณรธนดลใจงามชื่อเล่นชื่อสามเณรเตียงนะตอนนี้ก็ศึกษาอยู่ที่โรงเรียนสามัคคีวิทยาทานวัดเจดีย์หลวงวรวิหารจังหวัดเชียงใหม่พักอาศัยอยู่ที่วัดโลกโมลีอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่วันนี้กับผมก็ได้ตั้งใจมากล่าวปาฐกถาธรรมได้เตรียมหัวข้อธรรมมาบรรยายอันมีหัวข้อธรรมศีลเป็นเยี่ยมในโลกฮือศรัทธาเพิ่มพูนบุญกุศลฮือศรัทธาญาติโยมทั้งหลายได้รับฟังกล่าวกับผมนี้ก็มามีเวลาที่จะเตรียมเนื้อหาที่จะสามารถยังฮือศรัทธาญาติโยมได้เข้าใจยิ่งขึ้นแต่กล่าวกับผมก็ได้น้อมนำเอายังทำคำสอนอันสั้นฮือมากล่าวญาติโยมฮือมากล่าวฮือแก่ญาติโยมทุกคนทุกท่านก็ขออำนวยอวยพรบุญกุศลทั้งหลายเหล่านี้จงปกป้องรักษาจงกับสะท้อนเป็นปฏิพรรักษาญาติโยมท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านในมณฑลพิธีแห่งนี้เพื่อได้อยู่เย็นเป็นสุขปราศจากโรคภัยไข้เจ็บอันมีสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรทั้งปวงอย่าได้มาเกาะมากายเจริญด้วยจตุรพิทัพพรชัยทั้ง4ประการก็คืออายุวันนะสุขะพละปฏิภาณคุณสารธรรมสารสมบัติจะคิดสิ่งหนึ่งประการใดอันเป็นไปด้วยชอบประกอบด้วยกุศลธรรมแล้วก็ขอให้สำเร็จผลโดยเร็วพลันนับตั้งแต่นี้ไปขอท่านทั้งหลายจงเป็นผู้ที่บ่อดบ่ยากบ่จนมาต่ำกว่าคนและบ่จนกว่าใครที่สุดแล้วบุญกินบุญตานทั้งหลายเหล่านี้จุงนำเอายังศรัทธาญาติโยมให้ได้เข้าสู่กระแสแห่งพระนิพพานในชาติปัจจุบันนี้จงทุกประการทุกท่านทุกคนด้วยเถิด อันนี้เป็นการกล่าวของสามเณรธนดลที่ได้รับรางวัลชนะเลิศที่1เนาะก็ขออนุโมทนาขอบคุณกับสามเณรเนอร์ได้ไปถ่ายภาพถ่ายอย่างเกาะตามอัธยาศัยนะครับก็อนุโมทนาขอบคุณเนอร์ในโอกาสฟ้าใหม่
ในการตีได้แข่งขันอีกก็มาร่วมกับรายการของทางวัฒนธรรมควงวัฒนธรรมพญามังลายนี่ก็จะมีทุกปีเพื่อเป็นการสืบต่ออายุพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองซึ่งตอนนี้หลวงพ่อพระครูวิสิทธิ์ศรีลาภรณ์ตุลุงในวังได้มาแล้วตุลุงบอกว่าเดี๋ยวสักกรรมหนึ่งจะไปยื้อไปใจเปิ่นสอบนักธรรมสนามหลวงยังมาได้อยู่ร่วมพิธีเตื้องก็จะได้ไหว้สานิมนต์หลวงพ่อได้อู้จาพบปะ FC ในรายการทั้งที่นี่แล้วก็ทั้งขึ้นวิทยุ96ครับไหว้สาหลวงพ่อครับตอนนี้ศรัทธาที่อยู่ทางบ้านก็รับฟังรับฟังในส่วนของการที่ได้พบปะกับศรัทธาญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาทายกทายิกาท่านทั้งหลายเดี๋ยวก็จะได้ถวายตานพระป่าเนาะพระป่าที่เราได้ร่วมกันมาตั้งแต่เจ้าแล้วก็เป็นภาคบ่ายของท่านพระมหาวิษณุจารุธรรมโมเนอะไหว้สาหลวงพ่อได้ศรัทธานั่งลงกันเนอะหลวงพ่อจะได้ให้คติธรรมพบปะกับบรรดาท่านผู้มีเกียรติทุกท่านทุกคนแล้วก็FC ในรายการทุกคนทุกท่านนะครับเพราะจะได้มีภาระไปร่วมสนามหลวงในการสอบครับก็ขอน้อมกราบไหว้สาบารมีธรรมหลวงพ่อธรรมโคปริยติยานุศาสตร์อดีตรองเจ้าคณะอำเภอเมืองเชียงใหม่ท่านผู้อำนวยการสถานีวิทยุ104ครูบาอาจารย์ท่านเจ้าภิกขุสงฆ์องค์สามเณรจุตนจุองค์โดยความเคารพเจริญสุขเจริญพรเจริญธรรมมายังญาติโยมศรัทธานาบุญเนอะทางที่อยู่ในห่วงวัฒนธรรมห่อคำพญามังรายตลอดจนที่ได้สดับรับฟังอยู่ต่างบ้านต่างจองวันนี้ก็เป็นวันสำคัญแห่งวันหนึ่งเนอะที่เฮาท่านทั้งหลายได้มาพบมาปะกันในห่วงวัฒนธรรมพญามังรายห่อคำพญามังรายที่นี่วันนี้ตุลุงมายามบ่ายฉันเพลที่วัดแล้วก็มาเพราะว่ามีศาสนกิจนักวันนี้อยู่ตัวบ่ได้เมินเนอะเดี๋ยวยังจะต้องไปคุมสอบวันนี้เป็นวันแรกเปิดสอบธรรมนักธรรมชั้นตรีทั่วราชอาณาจักรทั่วประเทศในอำเภอเมืองเขานี่มีสนามสอบวัดพระสิงห์วัดเจตุพลวัดศรีโสดานอกนั้นก็อำเภอไผ่อำเภอมันปีนี้ตุลุงเปิ้นขึ้นไป2ที่มีศรีโสดากับวัดเจตุพลก็เลยปีนี้จะไปเจตุพลเถอะครับเดี๋ยวเสียจากนี้จะไปดูแลอำนวยการสอบนักธรรมลูกพระที่วัดเจตุพลเลยบ่ได้อยู่ตัวเมินแต่เจ้านี่ก็บ่ได้มาสักกรรมถ้าจะหลายเนาะแต่เจ้านะมาตอนนี้มันก็ยังว่าเนาะหนังท้องตึงหนังตาหย่อนมันก็เป็นบอลลอนพรแพนอย่าย่อมแยมย่อมแยมไปละแต่เจ้าหานั้นหมู่จ้างฟ้อนในวังก็ถ่ายรูปรายงานไปวันนี้ฟ้อนเสร็จไปจับมัดฉาได้รถหีบปิกแล้วเนื้อเจ้าหรอแสดงว่าเขาเปาเตียนเขาดีพ่องแต่เจ้าเมื่อตอนนี้ก็เลยเอามามีพัดลม2 เครื่องกาต้มน้ำ2 ชุดกระติกตู้เย็นมือถือ2 อันเอามาร่วมปากก็ว่าพ้นแล้วละเอาไว้หัวหน้ากันเนาะก็อนุโมทนาเนอะปีหนึ่งเขามาปะกันที่นี่อันนี้พ่อเลี้ยงเจริญเนอะพ่อเลี้ยงเจริญกับละแห่เข้ามาชิงมองนะขอถวายการต้อนรับโดยอาจารย์มหาวิษณุจารุวรรณโน
พร้อมญาติธรรมเนอะได้นำต้นเนี่ยรักษาฮีดหอยปนห้องเสียงกองเสียงกองเสียงมองต่ำเข้าเสียงตู้เจ้าบรรยายธรรมเตธรรมวันนี้ตีควงวัฒนธรรมนิม้วนเข้ามาตอนไหนมาเอาปอนเนอะเดี๋ยวจะปั่นปอนแต่ไม่ได้หยอดเนอะเอาเจริญปอนเนอะพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงต่างหลายวันนี้ไปกองอยู่ที่อาจารย์วิษณุมดอ่ะ เอาหมอนมาตัวพ่อครูวันลบจะดูตั้งหลับกันนี่เอาเข้ามาเนอะได้หันหน้าก็ซองมาตัวเหี้ยไปหันหน้าบันได มาแผ่วจะเอาซองเพื่ออย่างเดียวเอาเข้ามานั่งเก้าอี้ก็ได้เนอะนั่งเก้าอี้ก็ได้เนี่ยเสียงกองเสียงกองม่วนนะผู้จาพ่อพยายามมังลายตัวเองแล้วก็ได้ร่วมกิจกรรมตัวเองยังไม่ได้ปิดยอดเตื้อถ้าอาจารย์วิษณุไม่ได้ปิดยอดเตื้อใครจะห่วมก็ห่วมเนอะอันนี้ของท่านอาจารย์สุมาเถอะท่านอาจารย์มหาประสิทธิ์เรียนธรรม8 ประโยควัดจังกำตำบลมะกอกอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนท่านเจ้ากับบละหมู่เฮาคนนี้บละกันสักปีพี่น้องศรัทธาตะวาตุลุงรายการอะไรอย่างเอาเลยบอกสกรรมเป็นรายการไปจัดเพลงให้ฟังเพลงซาวบาทดักปิ้งผัดถึงบ่ขอก่อนวันที่ฟรีเนี่ยมีกับแม่ก็แม่อย่างจังนะเวลาที่แม่ขอฟังเพลงรางวัลชีวิตเนอะหรอถ้าชีวิตได้นักเกย์พ่องเลยบ่ได้จัดแต่ว่านี่เป็นรายการพิเศษรับบริจาคคนใดก็บอกอีแม่หอมไปปุ้นละนี่ล่ะหอมไหนก็ได้ถึงมาที่เนี้ยที่เดียวกันนี่แม่บัวดวนหอมบละ3 บาทมันจะ3 ล้านนะ เดี๋ยวเนิ่นรอกำเดียวโอ้พอท่านอาจารย์วิษณุกำลังนับปะตอกแดงปะลึงไม่ใช่แบงค์ขาวแบงค์เขียวเนอะนี่สีแดงขอบคุณทุกเสียงทุกสายทุกท่านทุกคนร่วมแรงร่วมใจกันแล้วจะไปลืมเนอะลืมอะไรก็ลืมได้วันที่16-17 ธันวาคมปะกันในวังเนอะปะกันในวังไหนวังสิงห์คำไผ่บะเกยไปกับไปไผ่ที่เกยไปแล้วกับไปเนอะอีแม่ไปมาแล้วกับไปแหมนี่เขายังมากู้ปีวังสีคำกับไปกู้ปีเนอะไปพบไปปะไปกินข้าวน้ำข้าวตอนด้วยกันปีนี้อุตสาห์และฝนนะกูเตือ21 สิงหาปีนี้เลื่อนไปเป็น16-17 ธันวาเนอะบอกกันต่อไปตัวเองไปปะกันในวังเนอะใครจะหอมตั้งวันนี้ไปก็จอมสตางค์ไว้เนอะวันละ20 บาทกระเป๋าท่านนักเพื่อแผ่ปูนก็ได้เป็นปันบุรกะเดี๋ยวรอกันเดียวท่านอาจารย์มหาวิษณุกำลังรวบรวมยอดเจริญปอนเนอะห้ามกฐินของบ้านในวังสาธุอนุโมทนาลืมละจืดจำแม่นะลืมไปอย่างปะโยมแม่จันสุดาขันติธารางกูลจำหน้าที่จำแล้วชื่อนี่ลืมแม่ร่วมกฐินตุลุง300 บาทสาธุเป็น32,700นะโอ้หอยอมการเนอะอโมทนาสาธุเนอะยกประเคนเขาถ้าจำหาปฏิกิริยาก็รวดเอาหอมตัวเองกันเดี๋ยวก่อนเนอะที่ไหนหาแล้วกันล้มทับอะไรแล้วไปล้มเลยอย่าไปต้อง50,000มหาสมบัตินี่50,000โอนเข้าบัญชีผมก็ได้ขอท่านอาจารย์มหาสมบัติเนี่ยนักผาบองเงินปอเสล้อลากเล่นค่ะห้องเอาติ๊กค่ะเฮาขนาดของเฮามันลูนเพื่อนบัดานเพื่อนหอมบัดผาบองบัดละเจ้าวันนี้ได้มาเซียวกับเล่นเนอะ
ของท่านอาจารย์มหาประสิทธิ์ได้ 12,000 บาทสาธุของวัดเจริญของท่านอาจารย์มหาวิษณุ 32,700 บาทสาธุของตุลุงในวัง 13,500 บาทสาธุปีนี้สตางค์บรรนักปีแรกของคือ 30,000 ก่อนปีนี้ละ10,000 ไปพ่อครูก็จะแสนอย่าเดียวแสนสาหัสเดี๋ยวรอเขาแล้ววันเกิดก่อนถ้าพ่อครูไปวันเกิดล้านเขามาหอมแสนเอารับปอนเนอะยะถาวาริวหาปุลาปริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวัสมิจตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนัสระโสยะถามณิโชติระโสยะถาบัดนี้หมายมีท่านเจ้าสะมณสัทธาและมูลสัทธาคณะญาติธรรมพันหมายมีสะมณสัทธาท่านเจ้าจารย์พระมหาวิษณุจารุวโนท่านเจ้าวาดวัดเจริญท่านเจ้าอาจารย์พระมหาประสิทธิ์ท่านเจ้าวาดวัดจังกำพร้อมกับตัวตุลุงในวังและญาติพี่น้องญาติโยมศรัทธาอุบาสกอุบาสิกาญาติธรรมกุคนสายทานธรรมของทุกท่านได้น้อมนำมายังปัจจัยได้ยวัตถุทานร่วมโมทนาสาธุในการทำบุญตอดพระป่าบำรุงสถานีวิทยุคลื่น FM 96 เมกะเฮิรตซ์ของเฮาเจ้าข้าทั้งหลายบัดนี้ก็มีธรรมะเมตตาปฏิกหากาเฮาปะแล้วพละบุญกินบุญทานทั้งหลายตะมนขอได้เป็นผลสะท้อนย้อนกับปพิบาลปกปักรักษาปกป้องคุ้มครองอย่างเจ้าสะมณสัทธาและบุญละศรัทธาทั้งหลายได้อยู่เย็นเป็นสุขได้หมดเสียซึ่งความทุกข์โศกโรคภัยพยันตรายอุบัติเหตุเพศภัยได้มากำกายละวีให้ได้อยู่ดีมีสุขจำเริญไปด้วยอายุวันนะสุขะพละผาธนาได้สมความปรารถนาไปจุอย่างจุประการนั้นจุงจะมีเตียงตลิวิรุลละหาพุทธศาสเนอโรคาสุกิตาโหทะสหสเปหิยติภิสัพปีติโยวิวัจจันตุสัพพะโลโกเวนัสตุมาเตภวตวนรโยสุขีตีขายุโกภวะอภิวาตานสิริสนิจังวุธาปจจยิโนจัตตารโรธรรมาวัตันติอายุวันโนสุขังปะลาเฮงเฮงเฮงรวยรวยรวยเด้อไว้อย่างแห้งก็จะมาแล้วจะล้อมกันย่องไก่ก่อนกันก็ทุกเจ้ามีเปลือกต้องเนี่ยง่ายเดียวต้องปฏิเดมันเป็นอะไรจบข่าวเป็นอย่างฟังเตื้อทุกเจ้านี่จะหลายหรอหมู่ที่มันจะไปกับไปที่อยู่ก็อยู่เพื่อเปิ้นมาลุนขอบคุณทุกท่านทุกคนเด้อบุญรักษาวันนี้นักจัดรายการมาจัดนักยำบ่ายก็เดี๋ยวจะให้ท่านอาจารย์พระมหาประสิทธิ์ได้พบได้ปะกับพี่น้องศรัทธาแล้วก็จะท่านเจ้าอาจารย์พระมหาวิษณุนี่ทุกเจ้าเขาได้ยินเสียงเปิ้นนำใบพระสวดมนต์เนอะเอาตุลุงนี่เขาประกาศแล้วมาเรียกพายาอู้ตุลุงพ่องดักปิ้งของวัดครับสาธุเนอโยมแม่พันนีตาคำถวายกฐินวัดวังสิงคำ2,200,000 บาทสาธุอนุโมทนาตะกี้แม่จันสุดาขันติธารางกูลร่วมทำบุญมา300อนุโมทนาสาธุเนอวันที่5กฐินในวังโยมแม่จันเพลห้ามลืมเนอะวันหมู่นี้ต้องไปกู้งานนะวันที่5กฐินวันที่10มาเจ้านี่พอมีบ่ายโมงเริ่มพิธีถ้าบัตรตานไปวันที่5ก็16 17เนอะอันนี้ห้ามขาดโดยเด็ดขาดปีนี้ถึงพ่อครูวันลบตัวถ้าบอกไปงานวันเกิดเขาจะตัดออกสมโนครัวละมาร่วมสมโนครัวตัวละกูปีบอกไปบอกซื่อๆน้องบ้านออกมาเนี่ยได้ยินเผื่อบ้านปุ๊กูปีบอกไปสักปีอ่ะขอปีนี้มันไปเถอะโอ้Happy birthday แม่จันสุดาไปแฮปปี้เบิร์ธเดย์ไผ่แฮปปี้เบิร์ธเดย์วันนี้กะสาธุขอบคุณเด้อพ่อเท่าพงไม่เท่าบังเงินบุญชัยแล้วก็พี่ไอ้พรชัยอันนี้ก็ FC
แฟนรายการตุลุงตลอดร่วมบุญกฐินของวัดวังสิงห์คำแดม500 บาทสาธุอนุโมทนาบุญด้วยอันนี้เพิ่นนับหมดแล้วกะหลวงพ่อเดี๋ยวว่าบัดนี้เครื่องอ้วนตอนนี้ก็ตามสบายก็เด้อตามอัธยาศัยใครยังบัดได้ให้ได้หอมมารวมต้นพระป่ายังบัดได้ตอดเด้อยังบัดได้ตอดเด้อเป็นว่าวันนี้เป็นวันแฮปปี้เบิร์ธเดย์ของแม่จันสุดาจันทรางกูลขันติจันทรางกูลอันนี้ปกละตุลุงนะแต่ก่อนเพื่อไปตลอดอะเดี๋ยวหายเขาก็เลยลืมแม่บุญดวนก็หายมิงบัดทีเพยังไก่นี่เนี่ยนี่ไก่เลยนะวังแค่ลูกสีโพโดดข้ามน้ำปิงมาบัดถึงมาเวียงเพชรถึงบอกก็ได้เดี๋ยวเครื่องบินไปห้าบก็ได้มาต้องอ้วดเถียงหน่อยวันเนี้ยก็เดี๋ยวจะเอาเหือไปห้าบเอาอันเนี้ยเนอะคือตุลุงนะอูแต่พ่องเล่นพ่องเยอะเนอะออกอากาศกับม่วนเขาเลยแบบยูซีโพเลยบอกว่าอย่าตีไว้ปากกองปากกะลองกะพ่อประกาศเพิ่มยอดหรือครับเพิ่มยอดของด้านอาจารย์พระมหาประสิทธิ์เพิ่มมาแหม3.5 ล้านจาก 12,000 ตะกี้เป็น 12,350 บาทเด้อ350125350สาธุอนุโมทนาประกันกำนึ่งเป็นบาทของท่านอาจารย์ดร.กิติพงศ์ท่านอาจารย์พระครูประหลัดดร.กิติพงศ์วัดสารขยอม 10,000 ครับแต่10,000 บาทท้วนดอกก้าของเขา3-4 คนเกือบแสนนะฮะก็เดี๋ยวบนเวทีจะมีรายการอยู่กะปบปะเขาปบปะเมินละเดี๋ยวจะก่ายมันได้มากำไม้ปบสวะเห็นมั้ยกระลวดขอล่ำลาเนอะจะไปคุมสอบต่อที่วัดเจตุพนก็เดี๋ยวมีนักจัดรายการรูปอื่นๆได้จากมาซิดดร.กิติพงศ์อยู่นี่อยู่อาจารย์จะให้ผมไม่ให้ไงมาทำเพื่อบัตรได้ไปละนั่งฮับซองนี่หอมกระถินก็อย่างกระถินหน่อยแล้วนะเพื่อนพันปลานะแม่จันดีสุขเจริญสันทรายร่วมทำบุญกฐินตุลุงแห่ม200 บาทสาธุอนุโมทนาบุญตัวเนอบุญรักษา10,000 ปีหมื่นปีเนอมาไปแต่ดีกะนั่งฮับซองนี่ก่อนจะกดไปปีนี้เนี้ยไปเจตุพนเราจะไปเจตุพนปีนี้ย้ายทุกอย่างอยู่เจสีโซดาอันนี้ยังไงป้านี่กับป้านี่มาเนี่ยยังอยู่เนี่ยกับตัวเนี่ยกับแม่อันเนี่ยอารุณีนั่นยังโรงพยาบาลวัดวังสีคำขอบคุณโยมแม่อัมพันธ์สุวรรณชินเนาะสุวรรณชีพบ้านอะไรอย่างนี้แม่บ้านศพริมแม่ริมห่วมประบุญกฐินตุลุง200ขอบคุณโยมแม่อรุณีชัยวงศ์ร่วมทำบุญพระป่าสถานีเนอะนี่ของพระป่าสถานีขอบคุณอนุโมทนาบุญตัวต้นพระป่ามันกำลังมากันอยู่สถานีเนอะอันนี้ของเฮาอันนี้ของแม่ยังอันนี้บริจาคโรงพยาบาลสร้างโรงพยาบาลหัวใจแล้วก็นะคะหัวใจก็เลยสร้างมาขอให้ครับ
โรงพยาบาล โรงพยาบาลประเดชพุ่นนะ ไม่ทราบครับ มันของการรับวิทยุ รายการของใครที่ประกาศโรงพยาบาลประเดชของทุลุงบอกเคยประกันมีกกระถินวัดวังสีคำตำบลประเดชแม่งก็โรงพยาบาลประเดชนี่บ่ใจต้องถามเดี๋ยวจะผิดวัตถุประสงค์ของเปิ้นพูดต้องโรงพยาบาลหนองตองของพระครูหนองตองโรงพยาบาลประเดชนี่หมีแม่โรงพยาบาลประเดชนี่หมีเอาแน่ๆแม่จะหอมอย่างนี้ตัดดีๆเดี๋ยวจะผิดวัตถุประสงค์ถ้าหอมวังถ้าประเดชนี่ถ้าประเดชจะมีแค่กฐินวัดวังสีคำอันนี้ของแม่ยุพินชัยจินดากฐินวัดวังสีคำแห่ง200อนุโมทนาบุญนะแม่เนอบุญรักษาสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงอยู่ดีมีสุขเนอเฮงเฮงรวยรวยตัวพบปะรายการอื่นก็เดียวไปว่าเขามานั่งกำไม้เอาสตางค์คนเดียวแหมะ ขอบคุณเนอที่หอมกฐินในวัดวังสีคำเดี๋ยวจะได้เอาไปดำเนินการตามวัตถุประสงค์วันที่5 พฤศจิกายนอันนั้นของไผ่แต่จากพระครูโอภาสมงคลกิจกำลังนับอยู่เนาะจ่ายไปเรื่อยๆด้วยของสถานีเขามีปัญหาใครยังไม่ได้หอมก็หอมต่อไปเลยมาดึงไปไหนหอมที่ไหนก็ได้เดียมเตียงลงที่เดียวกันเนี้ยเนอะตามเจตนาศรัทธาเอาละ3 ล้านก่อนละวันนี้ปะติ้วมาเมื่อไหร่ละคุณนี่แล้วละเอาเก็บนี่เนอะกรรมการเก็บอันนี้หอมกฐินบางสีคำเนาะสาธุอนุโมทนาบุญด้วยเนอะคุณแม่อรุณีชัยวงศ์ร่วมบุญกฐินของวัดวังสิงคำตัวแหม100 บาทสาธุบุญรักษาเนอะสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงเอามารวบปันก่อนปลาติ้วปัจจัยบ้านหม้อกะแม่วางก็น่าปัจจัยบ้านหม้อเนาะอันนี้ปลาติ้วเนาะติ้วข้ามหัวอย่างเดียวอย่าถ้าบ้านหม้อเนี่ยใส่หม้อน่ะอันนั้นเราพร้อมก่อนจะได้รวดให้ปอนกำเดียวบ้านป่าติ้วอย่างก็ที่เขาว่า4อย่าง6x5ใส่แกงอีกการอย่างก็อันนั้นปลาติ้วแบบเจ๊กะ5x7ใส่อย่างนั้นลืมไปละ6x9ใส่แกง5x7ใส่ข้าว6x9ใส่แกงบ้านปลาติ้วเนาะอันนี้ติ้วข้ามหัวไปเลยเจอบ้านหม้อได้ลำบากเนอะเอาเป็นหม้อน่ะครับปอนเนอะเดี๋ยวฮือนิมนต์ท่านอาจารย์ปันอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปปเมวัสมิจตุสเพปุเรนตุสังกปะจันโทปนะละโสยถามณิโชติละโสยถาบัดนี้หมายมีเจ้ามุลศรัทธาบ้านป่าติ้วได้น้อมนำมายังจตุปัจจัยแต่เนบัตรตานมาร่วมทำบุญถวายทานสถานีวิทยุขึ้น96ของเฮาบัดนี้แม่นกรรมกัมภาธนาท่านทั้งหลายไม่ด้วยประการแสดงด้านก็ดีขอสมดังฤทธิ์สมกรรมกัมภาธนาไปจุเหยี่ยงชูประการนั้นจุงจงมีเตี้ยมเตลิใจญตุภวังใจญมังคลังใจญมหาลาพังใจญสุธีภวันตุโบสัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพะโลโกวินาสันตุมะเตภาวะตวนประโยสุขีตีขายุโกภาวะอภิวาทนะสีลิสนิจังวุธาปัจจยิโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลังขอบคุณเนอะพี่น้องศรัทธาบ้านป่าติ้วปะติ้วไม่วางปะติ้วไม่วางไม่ใช่ปะติ้วไม่ริมขอบคุณบุญรักษาเนอะอยู่ดีมีสุขนิมนต์ไผ่ต่อนิมนต์ท่านเจ้าจารย์พระมหาประสิทธิ์เนอะพบปะพี่น้องศรัทธานาบุญต่อจากดีตุลุงเดี๋ยวจะได้รวดขออนุญาตครูบาอาจารย์ญาติโยมศรัทธาไปสนามสอบวัดเชตุพนเนอะนิมนต์ท่านเจ้าจารย์พระมหาประสิทธิ์ได้พบปะพี่น้องศรัทธานาบุญตัวย้ำแห่งการไปเลื่อมเนอะ16-17 ธันวาปะกันในวังเนอะไปกินข้าวน้ำจำข้าวตอนด้วยกันใครมีอย่างก็ไปห่วมกันเนอะ
สาธุขอบุญรักษาทุกท่านอยู่ดีมีสุขจะเพื่อได้เจ็บใครได้ป่วยเนอะคือมีเงินมีคำปรารถนาได้สมความปรารถนาประการทุกท่านทุกคนเนอะขอเจริญพรนิมนต์ เอาไปเอานี่ก็ควร นั่นแหละ ยาเขาส้มก็ขอถวายเคารพครูบาอาจารย์ทุกรูปอันมีหลวงพ่อท่านพระครูอดีตรองเจ้าคณะอำเภอเมืองเชียงใหม่มาเป็นต้นเป็นประธานท่านอาจารย์สมบัติชวนาเมธีและครูบาอาจารย์ที่กำลังเดินทางมาและเดินทางปิกไปแล้วก็มี วาระนี้เข้ากับผมอาตมาภาพพระมหาประสิทธมาพินันโทก็เจ้าของรายการเสียงธรรมะในชีวิตประจำวันภาคบ่ายวันจันทร์วันการวันพุธแต่ละสัปดาห์วันนี้ก็เป็นวันที่เราท่านทั้งหลายได้มีโอกาสมาร่วมด้วยช่วยกันแสดงทั้งกำลังทรัพย์กำลังความร่วมไม้ร่วมมือด้วยดีกันอย่างเช่นทุกๆปีอาตมาภาพในนามของพระเจ้าประสงค์สายป่าซางอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนก็ได้มีโอกาสมาร่วมงานทำบุญทอดผ้าป่าตลอดจนงานทำบุญสถานีหลายปีที่ผ่านมาแต่ละปีก็ได้พบพระหน้าค่าตากับครูบาอาจารย์ก็ดีญาติโยมก็ดี2-3 ปีหลังที่ผ่านมานี่ก็ได้มีโอกาสทำอาหารมาร่วมปีนี้ก็ได้ทำยำพักสนัดหรือทำยำพักสนัดข้าวนึ่งแล้วก็บะฟักแก้วบวชเอามาแจกประมาณ300 กว่าชุดเนาะก็พี่น้องศรัทธาก็ได้กันไปก็รู้สึกว่าใบหน้าจะแล่มแช่มช้อยได้หู้ได้หันได้ปะหน้าค่าตากันก็ดีแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ถือว่าเอาได้มาปะกันบางท่านก็มาได้มาเพราะสุขภาพบำรุงบางท่านก็มาโวยปิกโวยเนาะบางทีบางครั้งครูบาอาจารย์เขาก็เหมือนกันมีภาระธุระยิ่งวันนี้เป็นวันเริ่มต้นการสอบธรรมสนามหลวงความจริงอาตมาภาพเข้ากับผมก็มีภาระศาสนกิจในวัดพระพุทธบาทตากผ้าพ่อเป็นรองประธานกรรมการสนามสอบแห่งนั้นก็เลยแปะไว้ก่อนเนาะหอมไปละนะแปะไว้ก่อนก็เลยมาตั้งสถานีอย่าก่อนก็ทุกปีก็ได้รวบรวมจตุปัจจัยนะมาร่วมทำบุญครับครูบาอาจารย์และสถานีและก็โดยเฉพาะพ่อครูวันลบเนาะปีนี้ก็ได้นำจตุปัจจัยจากวัดจังกำและคณะศรัทธาในทิศทั้ง4ที่ได้หอมกันมาคนละเล็กคนละน้อยคนละนิดคนละหน่อยเนาะก็ได้12,250 บาทก็ถือว่าเป็นปัจจัยเล็กๆน้อยๆจากตัวเจ้าป่าซางเนาะและศรัทธาในทิศทั้ง4ว่าช่วงนี้เป็นช่วงแห่งการทำบุญนะผ้าป่าเสร็จสลากเสร็จไปแล้วก็ตานหั่นตานนี่ออกวาสาไปผ่านไปก็กฐินนะมะบางท่านก็ได้มาปะกันที่นี่ได้หอมกฐินทุกวัดครูบาอาจารย์ที่จัดรายการเพื่อนก็จะมีกฐินเหมือนกันหมดนะแต่ว่าท่านญาติโยมก็หอมกันทุกวัดบ่ต้องหอมนักนะบ่ต้องหอมนักแต่ขอคือหอมหลายๆเนาะหอมหลายๆวัดนะไม่ใช่หลายๆอัดหลายๆสตังค์คนละเล็กคนละน้อยวัดละ20ก็วัดละ100ก็แล้วแต่อันจะพึงกระทำเพื่อเปลี่ยนไปเพราะว่าทุกวัดมีภาระธุระที่จะต้องใจจ่ายโดยเฉพาะการก่อสร้างก็ดีการบูรณะปฏิสังขรณ์ก็ดีซึ่งแต่ละวัดก็เพิ่นก็จะต้องได้ใจจตุปัจจัยบางวัดเพิ่นก็มีศรัทธาอุปถัมภ์อยู่เป็นประจำบางวัดก็ต้องนั่งคิดนอนนึกว่าเพิ่นจะได้จัดใจจตุปัจจัยเพิ่นก็จะต้องนั่งนึกนอนกึดนะว่ากฐินปีนี้ก็ยังบ่มีพ่องมีก็จะมานักมาน้อยเพราะมันอู้บ่ได้เนาะ
กฐินเป็นเรื่องของวินัยพุทธบัญญัติทางนี้ทางนั้นถ้าได้ก็ดีถ้าบ่ได้ก็แล้วแต่บุญบารมีของแต่ละวัดแต่ละตนแต่ละองค์ทางนี้ทางนั้นการทำบุญมันก็อยู่ที่ศรัทธาของแต่ละรูปแต่ละตนอาตมาภาพก็ถือว่าจะมีวันที่12เดือนพฤศจิกาวันนี้ก็ญาติโยมก็หอมกับจัดหลายท่านนะคนละเล็กคนละน้อยมันอยู่ในซองแต่ก็จะได้ประกาศอนุโมทนาไปตามลำดับเพราะฉะนั้นวันนี้ได้มีโอกาสได้มาร่วมได้มาหันหน้าโยมพ่อโยมแม่โยมพี่โยมป้าโยมอาวโยมอาได้นำอาหารแม่บุภาก็เอามาในนามของก๋วยเตี๋ยวปันถ้วยในนามของวัดเจ็ดลินเนาะอาตมาภาพก็เรียบร้อยไปเรียบร้อยละ10,000 กว่าบาทแล้วก็นำอาหารอย่างมาหลายๆอย่างสาธุเนอะเด็กงามเนอะเด็กงาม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 แล้วเด็กงามได้นั่งแล้วนั่งแท้แล้วพี่น้องเชียงดาวเนาะร่วมทำบุญกับหลวงพ่อท่านพระครูโอภาสมงคลกิจเฮาก็ได้ยินกระเสียงเพิ่นท่านพระครูสุชัยมงคลรัตน์เชียงดาวเหมือนกันตัวจริงเสียงจริงได้มาป้ากันที่นี่ฟังเพิ่นทุกโอกาสที่มีบ่ได้มีศาสนกิจวันนี้ก็ได้น้อมนำจตุปัจจัยมาแสงทั้งตะปูนไปหลายนะโตตั้งใจฮับปอนเนอร์อิชิตังปฏิตังทุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสเปปุเรนตุสังกปาจันโตปนรโสยถามณิโจติรโสยถาอิตังโวมัตุบุภาราชตานังกัปปิยพันธตานังพุทธัญจะธรรมัญจะสิริมังคระอริยตันติงอริยวังสังอริยภาเวนิงทักษินาตานังนิพพานปัจจโยโหตุโนนี่จังโดยว่าบัดนี้หมายมีเจ้าสมณศรัทธาอันประกอบไปด้วยหลวงพ่อท่านพระครูโอภาสมงคลคิดหลวงพ่อท่านพระครูสุชัยมงคลรัตน์ท่านทั้งสองคณะคณาถึงภายในและภายนอกหมายมีเจ้าศรัทธาครุอุปถากสันนิบาตตันเข้าพากันสระจตุปัจจัยตามสมควรแก่ฐานะนุฐานะมาร่วมอนุโมทนาปัตตานุโมทนาไมงานทำบุญสถานีขึ้น96ขวงพญามังลาย784ปีจูจอดลอดถึง785 ตุลาคมพุทธศักราช2566อันเป็นวันสำคัญของชนชาวไทยคือวันปิยมหาราชของในหลวงรัชกาลที่5ที่เฮาท่านทั้งหลายมีเคารพนอบนอบบ่เท่าแต่นั้นมีความกตเวทีตาต่อพ่อพญามังลายผู้สร้างผู้แปลงผู้สืบต่ออายุพระพุทธศาสนาสร้างศาสนาวัตถุสร้างศาสนาสถานปกบ้านป้องเมืองให้อยู่เย็นเป็นสุขมาถึงปัจจุบันวันนี้หมู่เฮาเราเจ้าข้าถึงเจ้าสมณะศรัทธาและมุระศรัทธาในที่ทั้ง4ฟังขึ้น96ทางบ้านก็ดีมาร่วมกันณมณฑลพิธีแห่งนี้ก็ดีแล้วเสียยังเจโตปานิธานบุญกินบุญทานจงอวยหน้าเป็นตบะเดชะเป็นภรวะปัจจัยเป็นอุปนิสัยนำส่งคุ้มครองปกป้องขจัดปัดเป่าข้อผีข้อเดือนข้อวันข้อยามห่างหายกลายเป็นโจกผีโจกเดือนโจกวันโจกยามอายุผีอายุเดือนอายุวันอายุยามไปใจนั่นจุงจักมีเจียงแต่ดีลีใจยตุภวังใจยสุปมังกลังใจยโสถีภวันตุโวพุทโธบังซ้ายธโมบังขวาสังโฆบังกายาอะระหังบังเกสาอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะอายุวันโนสุขังปะลังต่อไปนิมนต์หลวงพ่อครูโอภาสต่อกันเนอะครับเนาะประกาศหลวงพ่ออันโอภาสมงคลคิดร่วมทำบุญกับสถานีวิทยุ96 5,562 บาทสาธุหลวงพ่อพระครูสุชัยมงคลรัตน์วัดชัยมงคลเจียงดาว 2,000 บาทเนอะสาธุสาธุ
ในโอกาสบัดนี้คณะศรัทธาญาติโยมที่อยู่ทางบ้านทางจองขึ้นวิทยุ96ก็ฮับปอนกันเป็นช่วงเนิ่บัดนี้จะได้ไหว้สายังปารมีธรรมของหลวงพ่อพระครูโอภาสมงคลกิจได้จากวัดสว่างมงคลท่านใดที่เป็น FC ที่อยู่ทางบ้านที่นี่ก็ดีก็พบปะกับบรรดาท่านสาธุชนทั้งหลายและต่อจากนั้นก็นิมนต์หลวงพ่อพระครูสุชัยมงคลรัตน์วัดชัยมงคลอำเภอเชียงดาวทั้งสองรูปนะครับนิมนต์ครับไหว้สาครับนิมนต์ติดดาวติดรูปโอ้ครับเอากับคารวะกับไหว้สาหลวงพ่อท่านพระอาจารย์ท่านพระมหาท่านพระครูตลอดถึงหลวงพ่อท่านอาจารย์ท่านพระมหาสมบัติชวนะเมธีพร้อมทั้งพระภิกษุส่งสามเณรทุกรูปทุกองค์เนอะเจริญพรพระครูบรรลบนามวงพรหมแล้วก็ตั้งเจ้าที่สถานีวิทยุ 96.0 เมกะเฮิรตซ์เจริญพรโยมพ่อโยมแม่ท่านทั้งหลายเนอะมีแม่จันเพนคำพุทาหนังหน้านี่มาแต่เจ้าแล้วเนาะโมทนาสาธุที่ได้มานั่งฟังตุเจ้ามานั่งฟังหลายๆตนหลายๆองค์แล้วปานปอมารอธรรมภาพวันนี้โอ้ขอบใจเนอะอันนี้มันเป็นกำลังใจนะมันจะว่ากำลังใจเล็กๆนะโอ้กว้างใหญ่เหลือน้ำมหาสมุทรก่อนดังนั้นสิ่งที่อีป้อยแม่ได้มาทำบุญในวันนี้นะมันก็จะติดตาตึงใจเฮาไปแหมตลอดเฮากึดมาใดเฮาก็ภูมิใจว่าวันนี้เฮาได้มากี่ใหญ่ตันหลวงนะได้มาปาตู้เจ้ามากหน้าลายตานะวันนี้เอาความเป็นลูกตุหลานเนี่ยมานั่งอุ้ยป้อยแม่ทั้งหลายเนี่ยเอาความเป็นพระครูเอาความเป็นเจ้าหน้าตำบลเอาความเป็นเจ้าวัดเอาละไว้จังดาบุญเอาตู้ลูกตู้หลานเนี่ยมาวันนี้นะดังนั้นอีป้อยแม่มันนั่งเนี่ยเป็นพ่อเป็นแม่หมดนะเนาะเป็นพ่อเป็นแม่หมดดังนั้นโอ้ตู้เจ้าแบบว่าตลอดถึงครูบาอาจารย์หลายรูปหลายตนหลายองค์เพิ่นมาในวันนี้พวกคนดีใจมาหาโยมพ่อโยมแม่บางเตื้อบอกเจ้าว่าตู้เจ้าใครโยมแม่ใครหาตู้เจ้านะตู้เจ้าใครหาโยมแม่เหมือนกันนะว่าไผ่พ่องโทรมาหาชื่อเสียงเรียงนามว่าจะได้แต่เวลาเขาฟังวิทยุก็ดีโทรศัพท์ก็ดีนี่นะเขาไม่ได้หันว่าโยมพ่อโยมแม่หน้าตาเป็นจะได้ในเสียงวิทยุนะหรือว่าในเสียงโทรศัพท์นะโอ้เสียงดีหมดนะเสียง อู้ม่วนนะเพราะบางเตื้อนี่ถ้าบอกหูว่าอันโยมแม่อายุตะอันตีนะจะว่ารุ่นเดียวเสียวกันหมด เสียงดีโยมแม่อู้เดียวเสียงใสนะดังนั้นคนที่มีธรรมอยู่ในใจเนี่ยเพื่อจะจุ่มเนื้อเย็นใจหรอกเพื่อจะม่วนอกม่วนใจนะดังนั้นคนที่มีธรรมอยู่ในใจนะต้องมาแก้อันความจริงนี่นะคนที่เขามีอายุถึงประเดี๋ยวเนี่ยเขาอิจฉาเขากับแม่ภายพ่องจะอายุนักอย่างเฮาเนี่ยแล้วก็มีความสุขอย่างเฮานี่นะเนาะบางคนเนี่ยอายุนักเสียบดายแต่มีความตุกจะได้ตุกกึดเรื่องลูกเรื่องล้านวะเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องเงินเรื่องคำปามปอกกึดเรื่องเจ็บใครได้ป่วยเจ็บมั่นเจ็บนี่แต่คนที่ฟังรายการธรรมะเนี่ยจุ่มอกจุ่มใจนะดังนั้นเปิ้นจะบัดตุกในเรื่องจิตใจอันตุกกายเนี่ยมันตุกเหมือนกันโมดอะเนาะตุกกายเนี่ยมันตุกเหมือนกันโมดอะแต่ว่าขอให้มันสุขใจเด้อเห็นโยมแม่วันนี้สุขใจอันอัตมาภาพก็เช่นเดียวกันนะทุกลูกก็เช่นเดียวกันนะมานี่ก็จุ่มใจเย็นอกเย็นใจโมทนาสาธุกับโยมแม่อันอย่างก็ลืมชื่อไปละฮะแม่บุญดวนอันวงชัยแม่อย่างก็ฮะแม่อารุณีวงชัยร่วมทำบุญทอดกฐินวัดสว่างมงคลสร้างวิหารหลวงมา1,200อายุมันยืนยาว100 สาวนะโยมแม่เนอะ100 สาวอันอื่นนี่นะเขาไล่กันตันนะความงูความสามารถที่ไล่กันตันนะคนนั้นจบปริญญาตรีเขาสามารถจะเฮียนจบปริญญาโทปริญญาเอกก็ได้นะแต่อายุไล่บัตรตาหนึ่งไหม
ไล่บัตรตันนะอายุไล่กับบัตรตันนะอาตมาตอนนี้นะ52ถือว่าเป็นตู้ลูกตู้หลานโยมแม่เขาเนี่ยเนาะดังนั้นเอาไว้ก่อนอายุอู้ฟังได้ว่าโยมแม่ที่มานั่งฟังอาตมาภาพก็ดีครูบาอาจารย์หลายรูปหลายตนหลายองค์ก็ดีนะถือว่าเป็นบุญนะเป็นบุญถ้ามีโยมพ่อโยมแม่มาฟังตู้เจ้าก็บอกว่าจะจัดหรือว่าจะอู้ไปให้ฝ่ายฟังนะเนาะดังนั้นเวลาเราอู้ไปก็ตามอันนั้นนี้ก็ตามเหมือนจ้างซอเนี่ยเราถ้ามีจ้างซอนั่งบนผามซอนี่นะถ้าคนมาฟังซอกัน2-3 คนมันซอมาม่วนนะมันมาจ้างเสยนะตู้เจ้าก็เหมือนกันนะเวลาไปเทศท่านเทศนี่ก็ตามเด้อถ้าคนฟังแบบตู้เจ้านี่จะกลัวนะตู้เจ้าพระนักเทศเนี่ยจะกลัวอย่างพ่องละอ่อนให้ไม่บัดดังคนฟังหลับ 3 อย่างเนี่ยฮะถ้าอู้กันเนี่ยอู้นี่มันเป็นแควนอยู่เพราะว่าไม้มันดังแหละคนฟังหรอถ้าเราอ่อนให้เนี่ยถ้าเราอ่อนให้เด้อมันมีหำกรรมนะเขาแบบใครอู้แต่ว่าอันผมจริงมาก่อนพระเจ้าอย่างเงี้ยเราอ่อนให้ไม้บัดดังคนฟังหลับแล้วก็อันที่คนขับมาฟังทุกเจ้าเตะนะมามันครบกันนี่แม่ ถ้ามามันครบกันนี่นะคนเดิมมาฟังทุกเจ้าแล้วอ้นไปไล่มาพวกน่ะดังนั้นวันนี้มาปาอีป้อยแม่เขาก็ดีใจนะลูกจากเจียงดาวมาตะกี้ก็ไปทำบุญที่ดอยสะเก็ดนะไปทำบุญที่ดอยสะเก็ดอีป้อยแม่ที่ได้ส้มปล่อยไปเอาไปแจ้อาบวันนี้เนอะเอามียังมาเฮ้ยป้อยแม่วันนี้ก็จะขออนุโมทนาสาธุได้จะมีครูบาอาจารย์หลายรูปหลายตนหลายองค์อยู่ได้มานั่งอู้นั่งจ่าให้กับอีป้อยแม่ฟังจะขอสวดมนต์เป็นคาถามงคลให้กับอีป้อยแม่ที่นั่งอยู่ที่เนี้ยกับที่อยู่ตั้งบ้านให้ได้อยู่เย็นเป็นสุขเนอะได้ฟังคาถาตู้เจ้าตู้ลูกตู้หลานได้ว่าคาถาวันนี้นะเป็นคาถาที่เขาจำมาจากครูบาอาจารย์ตั้งแต่เป็นเนนน้อยละขอยตั้งแต่เป็นเนนน้อยละเฮียนมากับเปิ้นสมัยแต่ก่อนเวลาไปฮับกินฮับตาลเนี่ยครูบาอาจารย์จากห้องเขาไปป่ะชิงมากับตู้ลุงไปไหนครับไปสวดมนต์กับตู้ลุงเขาก็เป็นดั่งตั้งตายปุ่นตู้ลุงผู้ก่อพรมน้ำมนต์เขาก็จำมาได้กับน้อยก็อีแม่ไปได้จดนะจำเพื่อบอกคาถาหลักปล่อยไปจำเพื่อมากับน้อยวันเนี้ยจะเอามาจะเอามาลอยคาถาเฮ้ยปล่อยแม่ได้เข้าในจิตในใจให้ได้อยู่เย็นเป็นสุขไผ่มีส้มปล่อยก็ดีเอาไปแช่อาบเด้อนะเอาไปแช่อาบจะได้มนต์น้ำส้มปล่อยจะได้ลดน้ำมนต์เพื่อเป็นมงคลไผ่มีส้มปล่อยในเนื้อในตัวที่เอาฮื้อตะกี้ก็ขอฮื้อเอาแช่อาบวันนี้ขอฮื้อปล่อยแม่มีสุขภาพแข็งแรงเด้อเจ็บแข้งเจ็บเข่าเจ็บหูเจ็บตาเจ็บอันยังก็จ้างเด้อขอมันห้อมมันหายรับดีนอนดีที่นอนมารับก็ขอขึ้นรับดีนอนดีเนอะวันนี้จะไปลืมเนอะ5562เลขวันเนี้ยนะ ต่อไปก็จะได้ว่ามนน้ำมนต์ให้ได้อยู่เย็นเป็นสุขเนอะอยู่แม่เนอะสาธุอมสิทธิการครูบาอาจารย์ให้ไว้แก่กูได้7 เจ็นเต้า9 เจ็นขกุลครูกูผู้หนึ่งชื่อว่าแสนไฟฟ้าลูกเปียวกับด้วยผีครูกูผู้หนึ่งชื่อว่าแม่ธรณีลบลอดครูกูผู้หนึ่งชื่อว่าลมปิดจะขอดปันเปียวอากาศครูกูผู้หนึ่งชื่อว่าหินบาดตะปูดอยครูกูผู้หนึ่งชื่อว่าเอาดอยน้ำแม่มหาสมุทรปันเป่งป่อครูกูผู้หนึ่งชื่อว่าแสนดับกิรอบจักรวาลครูกูหรือว่าแสนใจหารหอบเปลวไฟนรกออกมาเผาผีเป็นครูดีทวนเก่าเป็นครูเก่าทวน12ปิดฉนูกันกูก่อประกาศกูก็จะเป็นเจือจาดผายาเวทสุวรรณจักมาตันกับขันกินเสเปียงตัดพายกูจักเล่ากำมลอันใหญ่กูจักไล่กินผีทั้งหลายกูเอามาแต่กำปีพระเจ้าปันตนปางพระมหาโมกลันจาหนองหน้าไผ่กอบอเปียงกูได้กระดองขอดองหัวใจคูกูจักเอาดาบไล่ฟันผีทั้งหลายกันวัดตันกูจะกินฮือเสียงอมเตจะมหาเตจะอมทุเลสู้หับพงเทคอมสะมหาลาสะกูจักษะตั้งผีอันอยู่บนหัวและอากาศกูจักษะตั้งผีอันตายหยักกันและอันตันฟันแตงและควนหน้ากูจักษะตั้งผีอันตายทุกต้องและตั้นยิงกูจักษะตั้งผีไตหง
อันอิงก็ไม่กูจักษาตั้งผีไต่ไข่อันตันบ่ได้ยากูจักษาตั้งผีอันตายประมาณและลูกน้อยกูจักษาตั้งผีดอยอยู่ดงดำกูจักษาตั้งผียำและผีโป่งกูจักษาตั้งผีโต้งและนากูจักษาตั้งผีกดทกอันอยู่จอมดอยกูจักษาตั้งผีตามวยอยู่ดงดานกูจักษาตึงเสื้อบ้านอันจักมาตักตอกกินอมปะเปิงกูมาเนิบอมปะปายกูมาเนิบพานาลายตนอยู่ฟ้าเต้าตนใจกล้าฮือมาทงกันกูบ้าแล้วฮือสู่ได้กลัวกูบ้าแล้วฮือสู่ได้หนีกันว่าสู่ยังบ่หนีข้อเล็กกูมีปันสองคอนตองกูมีปันสี่กันว่าสู่ยังบ่หนีพญาโลกาพิทุนใจผมกูภาพกินกูก็จะกินก็ช่วยกล่าวนี่ครับบอกูก็จะกินทั้งผีเสื้อบ้านและผีเสื้อวากูก็จะกินทั้งผีเสื้อนาและผีเสื้อให้กูก็จะกินทั้งผีตายใกล้และตายปองกูก็จะกินทั้งผีเสื้อหนองและผีเสื้อน้ำกูก็จะกินทั้งผีปงท่ามันยู่แสนเหวกูจะกินทั้งผีตินเดียวอันยู่แสนม่อนกูจะกินทั้งผีอันยู่บ่อนใหญ่รอบนากูกินเนื้อมวยก็มวยกูกินเนื้อสิบก็สิบปากกูปิดเหมือนดังพญางูมือกูแข็งยิ่งกว่าลำเล็กกูจะเต็กแสนผีหื้อหนีไปตีนกูก็เป็นหอกดาบปากกูกล้าเปลวไฟตากูใสยิ่งกว่าพระอาทิตย์กูจักวิทย์ขึ้นหื้อป้นบนหัวผีตั้งหลายการวัดตันกูจะขีนนื้อเสียงโอมเตจะมหาเตจะโอมทุเลสู่หับพงเทกโอมไอส้มปล่อยมึงเป็นฟักตั้งอยู่ยังบนนกกับหน่วยมึงตั้งคุ้มอยู่เหนือดินก็ขอฮื้อข้าหัวเสียฮื้อตกไปในบัดเดี๋ยวนี้โอมชิติคุณธรรมะสังฆาโอมไอส้มปล่อยมาบัดกูจักบัดตั้งสามกูจักบังตั้งควายสี่หน้ากูจักบังตั้งหอกดาบเทียนก้ามอกนาดมายิงกูจักบังตั้งเสือสิงมากันกาบเอโตพ้นโตเสโนพ้นโตเอตังพันตังเสนางพันตังตุงตังมะยังสังฆาเฮือข้าจีบาราบหานางเอวาลูโปสะปะหุนตุอาวะอาอิจาอุจาอาปะกาจาอาปะกาจาอาปะกาโซนาตาหาอาละญาพุทธังบางข้างซ้ายธรรมังบางข้างขวาสังฆังบางกายาอรหังบางเกสาอรหังสัมมาสัมพุทโธนะโมพุทธายะสุโธพุทโธโลกาวิสุโธธโมโลกาวิสุโธสังโฆโลกาวิอิกาวิตินามาพัฒานาแก้วโมกัดพุทธพัทธาผิดอัตตากาญาเออาสูนไปนาลูดโมหายพุทธเคยทักขายอาสูนอีสูนอูสูนเอสูนโอสูนมหาสัตถูละสูนวินาสันตุอาเสสโตอมติปาสหามังสาดาบเห็นกาวัดว่าลูกเป็นเปลวไฟสลีกันใจกูเทียนนี้ปราบบังผีมาจูดาบ่ฮูกีเจนตาปราบกินมา101ภาษากูก็ปราบได้ใต้ปืนฟ้าเหนือหน้าแผ่นดินเกาลินกูก็เป็นน้ำเก้ากลางกูก็เป็นน้ำแม่ใหญ่กดจักไปออกท่วมหัวผีตายไปนี่กูเป็นดาบเทียนก้าปราบไฟฟ้ากูเจ้งบกลัวสังโอมสหปโตมังสุหายโอมเป็ดจะลำแผ่นดินดำไหวว่าวาดสายตาพีคาดกับนี่จุงละโยมแม่จูผู้จูคนที่เป็นมหาอุบาสกอุบาสิกาที่กระทำบุญตอดพระป่าสามัคคีพญามังลายวันนี้ที่กูลดน้ำมนต์ไว้นี้วันนี้อย่าเอาตัวฝูงมูตั้นตั้งผีม่านผีเข็นผียักษ์ผีเย็นอย่ามาใกล้ตั้งกลุ่มพันยักษ์ลายคนลายผีลายเคาะลายผาญาติลายไฟลายลมลายจุงเต้ต้องไปหนีปันโอมสหปโตมังสุหายโอมปโตเพทาสหจักรวโลพุทธมังรสกัสสังมีจามปิสังปวุติขังนามามิหังสัวหายสีโลมังสะเฮกเวติสันโตปฏิยาโนโซนตาหะอะไรเงี้ยโซนตาหะอะไรเงี้ยโซนตาหะอะไรเงี้ยปัดวะปัดเวปัดเสเววะปัดวะปัดเวปัดเสเววะปัดวะปัดเวปัดเสเววะมาอาอูมาอูมาอะญะสะมหาญะสะเวสุปโนปะละยันติพุทโธสะดอกเคราะห์ธัมโมสะดอกเคราะห์สังโฆสะดอกเคราะห์พุทธสะดอกธรรมสะดอกสังฆสะดอกกูสะดอกจ้างก็โหนกูสะดอกคนก็ป้ายกูสะดอกตั้งผีสางนางไม้ก็ขอขึ้นหนีสะดอกตั้งผันญาติร้ายก็ขอขึ้นหายอิกะวิตินามาปทาพุทธานิยมธรรมนิยมสังฆนิยมตึงขนมคนสาวนิยมตั้งหนุ่มสาวเจ้าแม่กันว่าศรัทธาญาติโยมที่ฟังรายการ 96.0 เมกะเฮิรตซ์พร้อมกับตึงศรัทธาญาติโยมที่กระทำบุญต่อพระป่าสามัคคีวันนี้เรียกร้องแล้วขอสู่อยู่ไหนสู่ร้องให้มหาอิกาวิตินามาปทาพุทธามีมาธรรมะมีมาสังฆามีมาพุทธารวยธรรมะรวยสังฆารวยสีวลีเจ้ามหานามังสปาลาพังพบิสติอิทิโตตานิโจเอหิปิยังมามะนาจาริติปิยังมามะอิติปิโสวิเศษอิเศษนัมอิเสพุทธานาเมอิเมนาพุทธตังโสอิโสตังพุทธปิติอิ
สาธุสาธุสาธุอุงกากาธิกากามหากาเอาละเนาะอยู่ดีมีสุขเอาไปให้กึ่งก่อนเอาไปให้กึ่งถ้าเขาได้เต็มที่จะไปที่เชียงดาวเนอะ สาธุเนาะหาเนาะเอ้าสาธุเอ้าขอบคุณครับขอบคุณครับอาจารย์ต่อไปนิมนต์ท่านพระครูสุชัยมงคลรัตน์ปูจ่าครับFCสักหน่อยนิมนต์ ฟังคาถาเป็นปออัปปยรับแล้วนะ วันนี้มีโอกาส ได้มาพบปะกับญาติโยม ที่ฟังรายการ96ขออาตมาภาพตอนเช้า7 โมงครึ่งศุกร์เสาร์อาทิตย์ จะเอาสืบอายุสืบชะตาให้กับศรัทธาญาติโยมทั้งหลายแต่กี้ลดน้ำมนต์ไปเรียบร้อยแล้ววันนี้ดีใจเนี่ยดีได้มาร่วมกินร่วมทานต่อพระป่าประจำปีปีนี้เป็นปีที่2ที่อาตมาภาพได้มาเนี่ยนะเพราะว่าก็ได้มาเผยแพร่ใน2 ปี2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเพราะฉะนั้นก็วันนี้ดีใจที่ปะกับศรัทธาญาติโยมบางผู้บางท่านบางหูจักอาตมาภาพพระครูสุชัยมงคลรัตน์อาจารย์วัดวัดชัยมงคลตำบลเมืองงายอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่อยู่คนละฝ่ายปิงกับท่านพระครูมาด้วยกันแต่กี้ก็ไปด้วยกันมาอยู่คนละฝั่งน้ำปิงเป็นอยู่ทางฝั่งมันออกอาตมาภาพอยู่ฝั่งมันตกอยู่ในตำบลเมืองงายเป็นอยู่ตำบลหุกกระพวงวัดปิ่นวัดปีวัดน้องไปมาสู่กันเป็นประจำอันนี้ก็ศรัทธาญาติโยมนี้ใจเนอะที่ได้พระพบปะกับศรัทธาญาติโยมจุคู่จุคนของท่านมีชีวิตหรือว่าชีวิตจิตใจมันมีความสุขอย่างอาจารย์แล้วมันอยู่ที่ใจคนว่าไปมันได้มันก็อยู่ที่ใจมันไปมันได้หรอแต่ถ้าใจมันสู้ใจสู้ให้อย่างใดมันก็ถึงชนะถ้าใจบ่สู้นะเอาเถอะถ้าใจบ่สู้ก็ยังก็ได้มันก็ถึงบ่มันการใจไม่สู้ใจบ่สู้เพราะในมีใจสู้ถ้าหากว่าใจมีความสุขตัวก็มีความสุขร่างกายก็มีความสุขเพราะฉะนั้นเมื่อเขามาได้เปิ้นว่าถ้าจะไปไหนก็ตามนิสดาญาติโยมทั้งหลายเอาเอาตาดีไปเอาหูดีไปเอาปากดีไปอันนี้3 อย่างนะเอาไปตัวเด้ออันเรื่องปัจจัยเงินทองกำแก้วเนี่ยมันเรื่องเป็นปัจจัยที่เขาใช้จ่ายในโลกมนุษย์นั่นน่ะเขาจะเนี่ยได้จะคือเป็นบุญเป็นกุศลเนี่ยได้จะคือมันเป็นทรัพย์ตั้งหน้าเขาก็เอานี่ตัวปากดีก็หมายความว่าไปหันเขาปากดีไปตัวเนี่ยเขาบันดาคนนั้นบันดาคนนี้บอกว่าคนนั้นถึงวันที่บันดากันเนี่ยนี่กันเนี่ยคิดกันเถียงกันก็เพราะว่าปากเนี่ยปากมันมีปากเดียวเนี่ยแต่มันยุ่งนะมีอย่างก็กินข้าวนี่มดกินพริกกินเกลือกินอย่างก็กินข้าวนี่มดเอาตาดีไปตาดีเอาไปพอหันบางคนไปหันแล้วโอ้ว่าท่านนั่นท่านนี่ตาดีหูดีเอาหูดีเนี่ยไปมันจะเอาหูดีไปหูดีคือหูหาเรื่องเพราะฉะนั้นวันนี้ดีใจที่ได้มาพบปะกับศรัทธาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายวันนี้มีภารกิจนักอย่างเด็กกี้ทุกที่ทุกแห่งก็มีเรื่องเกี่ยวกับการเน้นสอบนักธรรมดนตรีทุกอำเภอทุกที่อาตมาพระวัดอำเภอเชียงดาววัดอินทารามก็เป็นกรรมการจะต้องไปตรวจต้องไปพอไปกอยมีหน้าที่จะต้องไปทำทุกคนเขาก็มีหน้าที่นั่นแหละหน้าที่ของตัวเก่าวันนี้ก็ขอดีอกดีใจเนอะอันน่ะได้พบปะกับศรัทธาญาติโยมที่ก็ดีอกดีใจละนะมอบไม้ให้ตั้งเจ้าหน้าที่ต่อไปจะเดินพรเนอะท่านพระครูชุชัยมงคลเนาะวัดชัยมงคลเชียงดาวแล้วก็ท่านอาจารย์พระครูโอภาสมงคลกิจวัดสว่างมงคลจากเชียงดาวศรัทธาญาติโยมพบปะ
กับอีกท่านหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะได้เข้าสู่พิธีการทอดพระป่าที่ต้นบุญยังไม่ได้เตี้ยศรัทธาญาติโยมที่อยู่ต่างบ้านเนอะเอิญไปตัวหากว่าท่านอยากจะร่วมทำบุญทอดพระป่ากับขึ้น96นะในโอกาสนี้ก็ยังมีเวลาอีกครึ่งชั่วโมงนะเดี๋ยวเราจะได้พบปะกันพระอาจารย์พระมหาสมบัติชนะเมธีท่านเจ้าคณะตำบลศรีภูมิเขต3เนาะเขต2วัดผาบองชัยมงคลนะอันนี้ก็จะได้พบปะเด้อศรัทธาญาติโยม ขอเจริญสุขเจริญปอนบอกศรัทธาทุกท่านทางที่หันหน้ากันตลอดกาล แฟนคลับแล้วก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน วัดวารามีก็ไปร่วมงานในตลอดโมทนาท่านอาจารย์มหาอำนวยเทรนเนอร์พร้อมกับด้วยคณะจากเชียงสาธารณประโยชน์รักเชียงใหม่51สถานีวิทยุ 92.5 นะ 92.5 เมกะเฮิรตซ์เปิ้นก็ได้.50 เปิ้นก็ได้นำผ้าป่ามาร่วมตัวแล้วก็ได้มาตั้งโฮงตาลกับเฮาตัวญาติโยมศรัทธาทั้งหลายตมาภาพนี้มาช่วยงานแปลงนี่ตั้งแต่ตะวาละเนาะแปลงผ้าแปลงครัวช่วยอันนี้เอาเก้าอี้มาแถม100 ตัวเนี่ยสีเขียวเนี่ยที่ศรัทธาทั้งหลายร่วมกันเป็นเจ้าภาพที่ตมาภาพได้ประกาศไปแต่แล้วนะเนี่ยวันนี้เอามาใจนี่100 ตัวเนี่ย100 ตัวอันนี้ก็อย่างที่จะช่วยได้ก็พยายามช่วยมาโดยตลอดจริงๆวันนี้ก็ทุกรูปมีหน้าที่ในการไปดูแลสนามสอบอาตมาภาพนี้วันนี้ชื่ออยู่ที่วัดพระสิงห์ก็มีชื่อที่อยู่ที่อำเภอเสมิงก็มีเพราะเนี่ยการ2 ที่ผู้หาตั้งนี้พวกนี้ไปนี่จะไปนอนเสมิงมัน ไปอยู่ที่เสมิงมัน3 วันรวดนะไปเสาะกินแมงรถด่วนเสมิง โมทนากับญาติโยมทุกท่านเนอะตึงที่อยู่ที่นี่แล้วก็ที่ฟังอยู่ตั้งบ้านอย่าลืมเนอะว่าวันที่18เป็นวันเสาร์ก็จะมีงานทอดกฐินที่วัดผาบ่องพี่น้องศรัทธาท่านใดอยากจะเอาโฮงตาลไปร่วมก็ขอแจ้งตามที่อาตมาภาพได้แจ้งเบอร์โทรศัพท์ไปในรายการอาตมาภาพนั้นก็เป็นวันจันทร์อังคารแล้วก็วันพุธวันจันทร์อังคารเวลาบ่ายโมงจนถึงบ่าย2 โมงส่วนวันพุธเวลาบ่าย3 โมงถึงบ่าย4 โมงเนอะพี่น้องศรัทธาก็อย่าลืมมาร่วมงานกันในวันที่18เดือนหน้าวันนี้อนุโมทนาขอท่านทั้งหลายได้อยู่ดีมีสุขอายุมั่นขวัญยืนในทั่วกันตอนนี้ก็รักเชียงใหม่51สถานีวิทยุ 92.50 เมกะเฮิรตซ์นำโดยท่านอาจารย์พระมหาอำนวยปัญญาวชิโรนี่นะหนุ่มเสียงหวานจากแดนนครสวรรค์จากแดน4 แควนะกำลังเดินทางมาถึงแล้วจริงๆมาแต่เช้าละท่านอาจารย์มาแต่เช้านะมาช่วยงานปาศรัทธามาตั้งโฮงตาลอาจารย์วรินทร์เนี่ยนะเป็นไม่ออกอาจารย์ท่านสสเพชรวัฒน์อันนี้ก็ช่วยเหลือเกื้อกูลเป็นรัตนมหาบาสิกานำศรัทธาได้ทำบุญส่วนตานทุกวัดทุกวานะโมทนามาณโอกาสนี้ตัวในโอกาสบัดนี้ท่านอาจารย์พระมหาสมบัติชมนาเวทีพบปะกับFCในรายการเรียบร้อยในโอกาสนี้ท่านเจ้าพระมหาอำนวยปัญญาวชิโรขอพบปะกับญาติโยมก่อนขอพบปะพระญาติโยมก่อนเพราะว่าเพิ่นเป็นเจ้าภาพนะเดี๋ยวก้อยกันดินิมนต์หลวงพ่อพระครูประยัติ
นะครับวัดพระธาตุดอยสุเทพสหรัฐอเมริกาเนาะวันนี้หลวงพ่อได้ไอร์แลนด์หลวงพ่อมาจากประเทศไอร์แลนด์เนอะแต่ว่าเป็นคนเชียงใหม่เขาเนี่ยยังก็อันป้ายมันเนี่ยเสียงมาใครมีเนอะอันนี้เป็นวัดยังมาหายดีจ้ะยะถาวาลิวหาปุราปริปุเรนติสากลังเอวเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสเปปุเรนโตสังกปาจันโตปนะละโสยะถามณิโจติละโสยะถาบันนี้ไม่มีสมณะศรัทธาและมูลศรัทธาทั้งหลายอันไม่มีท่านอาจารย์พระมหาอำนวยปัญญาวชิโรรายการธรรมะเพื่อประชาชนพร้อมกับญาติธรรมกุคนปากันสลงคงควายน้อมนำมายังมัทุบุปามาลาดวงดอกข้าวตอกดอกไม้ลำเตียนและเครื่องใจยาตาทั้งหลายมวลพวกนี้ต้นมาแปลงเป็นต้นพระป่าทัปนาภายเป็นตาในติคากาละบัดนี้แม่นกรรมกรรมพาธนาแห่งสมณะศรัทธาและมูลศรัทธาทั้งหลายมีด้วยภาการชันใดสมิจตุจุงเฮือปันอุดมสมมโนในไปอ้างจุงอย่างจุภาการนับตั้งแต่มหุตากาละอันใดฮือตานี้ไปเป็นต้นแม้นจักอยู่ก็คือมีใจจักไปก็คือมีโจกมีลาภแพ้ขัดซึกสัตตรูหมู่ปัจจามิตรทั้งหลายอย่าได้มาไกลได้พากันไปพ้นเสียยังอุปัตตวะกังวลอนดาลายทั้งหลายคือว่าได้พ้นจากข้อปีข้อเดือนข้อวันข้อยามข้อเมื่อรับเมื่อตื่นข้อเมื่อยืนเตียวเลี้ยวพอข้อต่อหน้าและตามหลังข้อเมื่อคืนมาหันข้อเมื่อวันมาหูข้อเมื่ออุมาจาข้อนาต่างๆจุงลำงับกระหมายจากตนตัวแห่งเจ้าสมณะศรัทธาและมูลศรัทธาทั้งหลายไปเหมือนดังน้ำตกจากใบบัวใบบอนนั้นจุงจะมีเที่ยงแต่ดีลีจองฮือมีหาติขายุมันยืนยาวได้ร้อยสาวขบเข้าวาสาได้ตั้งอยู่กัมจูปูจาศาสนาแห่งองค์สลีสัพปัญโยพระพุทธเจ้าไปสังจีและทิการเมินยาวนั้นนักนั้นจุงจะมีสปิติโยวิวัจจันตุสัพพะโลโกวินัสสตุมาเตภวตวันตรายโยสุขีติขายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสานิจังวุฒาปจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลังสาธุสาธุนะถ้าจะได้หลายหมื่นอยู่เนอเนาะตัวนี้ออกก่อนตรงนี้ก็ได้ครับตรงนี้ดีกว่าไปเป็ดอยู่มาได้มาได้ขอกราบถวายความเคารพในเมตตาของหลวงพ่อพระครูปริยัติหลวงพ่อพระครูปริยัตินั้นอาตมาเคารพมากถึงมากที่สุดก็อยากให้ญาติโยมทุกท่านได้รับทราบสักครู่หนึ่งนะเมื่อครู่อาตมาก้มลงกราบหลวงพ่อพระครูปริยัติของอาตมาภาพแล้วก็อาตมาก็แตะเท้าท่านเอามาแตะที่ศีรษะอาตมาอยากจะเล่าให้ฟังสักนิดหนึ่งแต่ก่อนเล่าเนี่ยรายงานตัวก่อนเนาะเพราะว่าท่านอาจารย์มหาสมบัติบอกว่าตอนนี้ท่านอาจารย์มหาสมบัติบอกว่าตอนนี้ถ่ายทอดสดอยู่ย้อนกลับไปเมื่อปีพศ 2536 สมัยอาตมาถือย่ามใบหนึ่งกับกระเป๋าเดินทางมาเรียนที่จังหวัดเชียงใหม่มาเรียนที่วัดสวนดอกครูบาอาจารย์รูปแรกๆที่อาตมาได้มีโอกาสสัมผัสรูปหนึ่งที่ทั้งรักและก็เคารพที่สุดอาตมาเรียกท่านว่าพระอาจารย์ดร.พระมหาสวัยสมัยนั้นก็จำชื่อท่านอย่างนั้นมาโดยตลอดถึงปัจจุบันหลวงพ่อพระอาจารย์ของอาตมาภาพจะมีพระราชทินายามที่เปลี่ยนไปจากเดิมก็ตามแต่ความรู้สึกของอาตมาภาพยังรักและก็เคารพพระอาจารย์ของอาตมาเสมอต้นเสมอปลายบางทีไม่ได้จำพระราชทินานามแต่จำชื่อพระอาจารย์ดร.พระมหาสวัยหลวงพ่อเป็นพระอาจารย์ที่อาตมาเคารพมากๆไม่ใช่ว่าเคารพเพราะว่าท่านเป็นอาจารย์อาตมาแต่เพียงอย่างเดียวนะไม่ว่าจริยาสัมมาปฏิบัติของพระอาจารย์ของอาตมาภาพรูปนี้เป็นต้นแบบของอาตมาภาพ
ขอด้วยความเคารพมิได้ว่ายกย่องครูบาอาจารย์ตัวเองนะพระอาจารย์ของอาตมาภาพนั้นไม่ยึดติดในยศถาบรรดาศักดิ์แล้วก็เป็นสิ่งที่อาตมารักมากที่สุดนะโยมแม่ดารุณีอาตมาจะรักแล้วก็เคารพพระสงฆ์ทุกรูปที่ไม่ยึดติดในยศถาบรรดาศักดิ์อาตมาจะเคารพมากๆหลวงพ่อสละหลายอย่างเพื่อทำหน้าที่ความเป็นพุทธบุตรที่สมบูรณ์อาตมาจึงถือว่าพระอาจารย์นั้นเป็นที่สุดเป็นต้นแบบในใจของอาตมาภาพวันนี้รายการของอาตมาภาพคือรายการธรรมะเพื่อประชาชนก็มีโอกาสได้พบกับญาติโยมสาธุชนทุกท่านถึงจะมาเกือบพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าแต่ก็เชื่อว่ามาเหมือนกันหนีจากการจับไมค์เป็นแผนกประชาสัมพันธ์สนามสอบมาเป็นแผนกประชาสัมพันธ์ที่นี่แทนวันนี้ดีใจนะญาติโยมอาตมาได้พบพระสงฆ์หลายๆรูปโดยเฉพาะตุเจ้าจากเชียงดาวเมื่อครู่นี้ปัดเคราะห์ปัดโศกให้ญาติโยมนี่เล่นเอาบางท่านบอกว่าขวัญกระเจิงหมายถึงว่าไอ้ขวัญที่มันไม่ดีนะกระเจิงไปความดีเกิดขึ้นทันทีเป็นกำลังใจที่สำคัญที่สุดด้วยเวลาที่อาตมาได้จากช่วงเวลาจากนี้ไปเนี่ยอยากจะบอกความในใจสักนิดหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของความสำคัญของรายการธรรมะไม่ว่ารายการช่วงใดก็ตามแต่เบื้องต้นขออนุโมทนากับองค์กรสาธารณประโยชน์รักเชียงใหม่51ของอาตมาภาพก่อนสำหรับองค์กรนี้เป็นจะเรียกว่าเป็นต้นสังกัดของอาตมาภาพก็ได้คลื่น 92.50 เมกะเฮิรตซ์อาตมาจัดรายการอยู่ที่คลื่นนั้นวันนี้ก็มาด้วยกันเกาะกันมานะมาเป็นเรียกว่ากระเตงกันมาเพื่อมาร่วมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันให้รู้ว่าคลื่น2คลื่นเราเป็นพี่เป็นน้องกันญาติโยมก็กลุ่มเดียวกันสาธุจ้ะจ้ะอาจารย์ของอาตมาภาพจะอนุโมทนากับแม่นะจ้ะเดี๋ยวบ่ายเดี๋ยวจัดรายการเดี๋ยวอนุโมทนาอีกรอบหนึ่งจ้ะแต่แม่ก็วันพรุ่งนี้นะจ้ะยินดีจ้ะเจริญพรแม่สุนาจ้ะอนุโมทนาจ้ะแม่สุนาสาธุจ้ะบุญรักษาจ้ะสาธุจ้ะเมื่อครู่นี้อาตมาพูดถึงบอกว่าความสำคัญของธรรมะเมื่อครู่นี้ตอนที่ท่านพระครูจากอำเภอเชียงดาวท่านปัดเคราะห์ให้พวกเราคือความจริงท่านปัดเคราะห์ส่วนหนึ่งเนี่ยถ้าเรามองเป็นปริศนาธรรมนะญาติโยมทุกคนก็คือท่านสอนให้เรารักตัวเองด้วยขนาดพระสงฆ์เนี่ยท่านยังรักเราเลยท่านยังกลัวว่าตัวเราจะทุกข์เลยแต่ว่าเราหลายคนกลับไม่รักตัวเราเองช่วงนี้สิ่งที่อาตมาเป็นห่วงมากที่สุดนะก็อยากจะฝากพระคุณเจ้าทุกรูปนะครับที่จัดรายการวิทยุช่วงนี้มีคนอัตตวินิบาตกรรมก็คือฆ่าตัวตายเยอะเนาะโยมพี่โยมแม่ทุกคนวันนี้ยังเป็นกลุ่มวัยรุ่นด้วยซ้ำเพราะรายการธรรมะเนี่ยที่สำคัญที่สุดด้วยเมตตาของพระอาจารย์ของอาตมานั่งฟังอาตมาอยู่นะอยากให้ญาติโยมเนี่ยและพระคุณเจ้าทุกคนได้บอกญาติโยมให้รู้สึกนอกจากเรารักคนอื่นเป็นแล้วเราต้องรักตัวเราด้วยอย่างเรามาเปิดโรงทานเนี่ยอย่างแม่บุภามาเปิดโรงทานมาหลังสุดเนี่ยนะอย่างน้อยเราก็ห่วงเรากลัวว่าคนอื่นจะหิวข้าวกลัวว่าคนอื่นจะเป็นทุกข์กลัวว่าคนอื่นจะไม่สบายหลายคนเอาน้ำเอาท่ามากลัวคนจะหิวกลัวคนจะเหนื่อยกลัวคนจะล้ามาตั้งเต็นท์ให้กลัวเขาจะร้อนแต่บางทีเรามัวรักคนอื่นห่วงคนอื่นจนบางทีเราลืมห่วงตัวเราเองไปทุกวันนี้เราต้องสอนให้เยาวชนรุ่นใหม่เนี่ยนอกจากเขารักคนอื่นเป็นแล้วเขาต้องรักตัวเราเองเป็นด้วยก็ไม่ได้ว่าจะไปพูดเพื่อตอกย้ำซ้ำเติมโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นวัยรุ่นบางคนก็ฆ่าตัวตายเพราะการที่ตนไปรักใครบางคนเราก็ไม่ได้ดั่งใจสุดท้ายก็คิดสั้นขึ้นมาแปลว่าเขารักคนอื่นเป็นแต่เขาก็รักตัวของเขาไม่เป็นซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายเนาะแม่ดารุณีแล้วก็ญาติโยมเราทุกคนแม่บุญด่วนเนาะไปรักผู้หญิงคนนั้นรักผู้ชายคนนี้สุดท้ายแล้วพอเขาไม่รักตัวก็เลยฆ่าตัวตายแปลว่าแม้แต่ตัวของตัวยังไม่รักตัวแล้วในโลกใครจะรักตัวเราเป็นดังนั้นการให้ธรรมะจริงๆนอกจากเบื้องต้นแล้วเราต้องสอนให้คนรักตัวเองเพราะฉะนั้นก็อยากจะส่งเสียงไปยังลูกหลานที่ฟังรายการวิทยุในขณะนี้ไม่ว่าฟังอยู่บนรถก็ตาม
ถึงวันนี้จะเป็นวันหยุดก็ตามเนาะเหมือนจัดรายการเลยเนาะแต่จริงๆรายการของอาตมาจะมา4 โมงเย็นนะอย่าลืมนะวันจันทร์อังคารพุธแต่วันนี้อาจจะยอมเสียสละ1 วันถ้ามีการถ่ายทอดก็อยากจะฝากให้ลูกหลานทุกคนแล้วลูกหลานที่ฟังพระอาจารย์อยู่ในขณะนี้เราอยู่กับคลื่น 96.0 เมกะเฮิรตซ์เราอยู่กับช่วงเวลาพิเศษของคลื่นของพวกเราช่วงของการระดมทุนเพื่อค้ำชูธงชัยแห่งการเผยแผ่ธรรมจะเรียกว่าเป็นกองทัพธรรมก็ได้พระอาจารย์หลวงพ่อพระอาจารย์ของอาตมาภาพที่นั่งอยู่ข้างๆอาตมาเนี่ยท่านไปอยู่อินเดียไปอยู่หลายประเทศท่านไปหมุนกงล้อธรรมจะมีพระสงฆ์พระคุณเจ้าที่ท่านเดินเพื่อรณรงค์เผยแพร่ธรรมประกาศธรรมนี่ก็เป็นหนึ่งในกงล้อธรรมจักรหรือกลุ่มบุคคลที่หมุนกงล้อธรรมจักรทั้งญาติโยมทั้งหลายด้วยเราร่วมด้วยช่วยกันวันนี้ขึ้น96นะญาติโยมที่ฟังอยู่ทางบ้านกำลังระดมทุนอย่างเร่งด่วนที่สุดและเป็นความปรารถนาที่สุดเพื่อค้ำชูให้คลื่นของเราดำรงอยู่ต่อไปเพื่อทำให้สังคมของเราเข้มแข็งแล้วก็มั่นคงเพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากจะฝากไว้อันหนึ่งก็คือทำอย่างไรให้ลูกหลานทุกคนที่ฟังรายการของพระอาจารย์หรือจะเรียกว่าหลวงลุงก็ได้ในขณะนี้ว่าเราทั้งหลายต้องรักตัวเองให้เป็นนะลูกๆทุกคนที่ฟังวิทยุแล้วหลานทุกคนเวลาลูกหลานจะไปรักใครก็ตามอย่าไปรักจนหัวปากหัวปั๊มอย่างน้อยที่สุดก็ต้องนึกถึงคนคนหนึ่งคนคนนั้นก็อาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่หรือคนที่รักเรารักคนอื่นเป็นเราก็ต้องรักตัวเองเป็นอย่าไปคิดอะไรสั้นๆคิดอะไรยาวๆมีสติตั้งสติดีๆอันนี้ก็คงเป็นหนึ่งในส่วนหนึ่งที่ทางคลื่นวิทยุรายการธรรมะเนี่ยมอบให้กับสังคมมอบให้กับชุมชนอย่างต่อเนื่องและเสมอต้นเสมอปลายเพราะฉะนั้นช่วงนี้ยังมีเวลาอยู่นะใครที่ฟังวิทยุอยู่ในขณะนี้ถ้าสมมติยังพอเลี้ยวรถแวะมาแถวหลังอนุสาวรีย์3 กษัตริย์ควงพญาเมงรายได้อันนี้ก็เชิญชวนมาตอนนี้ก็ยังทันอยู่เพราะครูวันลบนามองค์พรหมรัตนอุบาสกผู้อำนวยการสถานีท่านก็รออยู่แถวนี้เมื่อครู่นี้ท่านก็อะไรนะเอาไลน์อะไรให้อาตมาสักอย่างเนี่ยนะอาตมามีไลน์แต่ว่าเป็นไลน์ที่มันไม่มีโทรศัพท์มือถือมันเป็นยังไงไม่รู้อาตมาเล่นไม่ใช่เป็นนะมันเป็นของโรงเรียนแล้วก็ต้องถ่ายรูปต้องอะไรไม่รู้นะหลายอย่างเหลือเกินกับพระครูวันลบอาตมาเพิ่งจะถ่ายรูปอะไรท่านถ่ายรูปให้อาตมาแล้วเดี๋ยวจะพยายามเชื่อมต่อไปอาตมาคงไม่ตกข่าวนะวันนี้จริงๆอาตมาต้องบอกว่าเป็นพระคุณเจ้าที่อาภัพเนาะตัวเจ้าเชียงดาวอยู่ไกลคงฟังวิทยุอยู่อย่างพระอาจารย์ถึงอยู่ใกล้ก็เหมือนไกลเพราะว่าไม่มีเส้นทางเชื่อมต่อกับพ่อครูวันลบบางทีข่าวสารเนี่ยอาศัยจดหมายเอาเขาประชุมเสร็จแล้วจดหมายเพิ่งไปถึงที่กุฏิก็มีอันที่ได้จดหมายเสร็จถึงเพิ่งรู้ว่าเขามีงานมีการอะไรกันก็คงต้องอาศัยแต่นี้ไปก็คงสืบต่อแล้วก็สานต่อกับพ่อครูวันลบได้และอนุโมทนากับท่านอาจารย์พระมหาสมบัตินะครับท่านพระอาจารย์มหาสมบัติกำลังจะขนของกลับจัดเตรียมพื้นที่ต่างๆพร้อมเสร็จสับดูจากสถานการณ์แล้ว4 โมงเย็นอาตมาอาจจะได้เจอกับท่านทั้งหลายอีกรอบหนึ่งเพราะฉะนั้นบ่ายวันนี้ขออนุโมทนากับทุกท่านนะขอให้ทุกท่านอยู่ดีมีสุขขอกราบในบารมีของพระสงฆ์พระมหาเถระทุกรูปนะเบื้องหน้าอาตมาภาพมีหลวงพ่อพระอาจารย์ครูบาอาจารย์ของอาตมานั่งอยู่เป็นเก้าเป็นหัวจิตหัวใจเป็นกำลังใจให้อาตมาภาพขอทุกท่านอยู่ดีมีสุขพรที่วัดเชียงดาวให้อาตมาขอยืมพรท่านเนอะท่านวัดเชียงดาวให้ญาติโยมให้สำเร็จสำฤทธิ์สมหวังทุกประการขออนุโมทนาสาธุเอาไว้ไหนค่ะทดสอบครับได้นิมนต์ท่านอาจารย์พระครูปริยัติยานุศาสตร์นะครับอาจารย์ดร.พระมหาสวัยเดี๋ยวหูจับกันนะครับเพื่อจะได้พบปะอู้จ๋ากับศรัทธาญาติโยมของเฮาในลำดับต่อไปนะครับกราบนิมนต์อาจารย์พระครูครับช่วงนี้มันว่างเนี่ยวันนี้ที่มันมีไผพิธีกรก็ไปไหนมาฮู้มาแล้วพิธีกรมาแล้วเข้ามาได้จะถวายพระป่าได้บอกถวายพระป่าเอาตอนนี้เลยบอกเอาเลยห้องมีผ้าหน้าห้องมีผ้าการเทศนี่กันมันจะเข้าเร็วพิจารณาท่านเลยอันเดียวขออนุญาตอันนี้ไปปูนก่อนป้าจะรวย
แล้วก็เกิดว่าฝึกเขานี่เป็นวันสุดท้ายจากเมื่อนี้มาอยู่ที่ใหม่กิจกรรมหลายวันแล้วไปกินได้วันไหนไปฝึกปูน้ำแต่ว่าอะไรนะเจอที่เบอร์ลินเนี่ยมาเจอที่ลอนดอนตามมาเที่ยวกิจครับเที่ยวก็ติดตามเพราะว่าจะต้องสวยทำให้ลูกชายมีเฟรนเขามี energy ตรงกันนะเหมือนกับเอกกันเลยใจเป็นดวงร้อยฟ้าหน้าอาจารย์ก็สวยในหน้ามีความสุขหน้านะครับครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะมีการเตรียมตัวถวายผ้าป่าเห็นนะครับพอถวายผ้าป่าแล้วถือได้ว่ากิจกรรมต่างๆเนี่ยเราได้สมบูรณ์ด้วยเอาถวายเห็นเนาะมันอึดอัดอะไรก็แม่จันเพนอยู่นี่ก็อุ่นละเดี๋ยวเขาจะได้กล่าวคำถวายผ้าป่าพร้อมกันเลยนะครับเชิญเลยครับเชิญครับทุกท่านนะทุกท่านเขาจะขออนุญาตนะครับว่าปีนี้ตั้งสถานีวิทยุของเราเนี่ยได้ปรับเปลี่ยนในการบริหารจัดการเงินใหม่กุฏิเขาจัดการเงินมี2 บัญชีเนาะบัญชีแรกคือบัญชีที่จะถวายอาจารย์พระมหาประสิทธิ์ที่คุมวิทยุอยู่บนนี่นะคุมรายการอยู่บนเนี่ยไปไหนก็ไม่ได้บิณฑบาตก็ลำบากจะไปการไปงานก็ไม่ได้เพราะว่าอย่างพ่อจะต้องคุมวิทยุตลอดถ้ามันอั้นเสียงมันบอกก็เลยถวายปัจจัยคือเป็นได้พอสมควรคือใช้บัญชีนี่แหละครับแต่เดี๋ยวนี้บัญชีนั้นเขาปิดไปก่อนจากบัญชีหลักคือบัญชีผ้าป่าที่เป็นหลักเนี่ยสตุกสตางค์ที่เพิ่งได้เพิ่งมีนี่คือฝ่ายการเงินเอาไปเข้าบัญชีแล้วมีกิจกรรมด้านเรื่องของเครื่องส่งประจำปีหนึ่งนี่ก็น่าจะประมาณหลายหมื่นบาทหากว่าไฟฟ้าดับสายไฟมันดับไฟฟ้าต้นไม้ก้นสายไฟฟ้าดับมันก็ต้องไปแปลงกระเซียงสตางค์อยู่คราวที่แล้วนี้อาคารมันหัวท่านอาจารย์ดร.พระครูปริยัติลูกเมืองนอกมาประกอบว่าอาคารเครื่องส่งหัวไม่ตกใจคือท่านประสิทธิ์เปลี่ยนไม่หมดใจเสี่ยงไปหลายหมื่นดีแล้วอันนี้เป็นต้นนะครับเพราะเขาจะจ่ายเงินบัญชีนี่แหละครับเพราะนั้นการจ่ายเงินบัญชีแล้วเนี่ยประมาณมาถึง100,000เสี่ยงมาสัก50,000ยังมีเงินอยู่เพราะนั้นถ้าเขาได้วันนี้นี่เขาค่าบางเงินเดือนของอาจารย์ประสิทธิ์น่าจะประมาณปีละ100,000ครับก็ได้มาจากการทอดกฐินนี่แหละครับเพราะนั้นวันนี้ท่านทั้งหลายได้มาช่วยหอมต่ออารมณ์หายใจให้กับสถานีวิทยุของเขาได้มีการออกอากาศโดยเฉพาะอย่างยิ่งอาจารย์พระมหาอำนวยปัญญาวชิโรที่เป็นขวัญใจเขานะครับในภาคบ่ายคนขับรถไปถึง4 แยกไฟแดงฟังอาจารย์นะครับบ่ายแมลงแต่หลายคนก็บอกว่าเล่านิทานกล้องไปหน่อยเล่ากล้องไปหน่อยก็จะเพิ่มเวลาขึ้นเด้อมันสั้นไปหน่อยพระเอกยังมาตันจะจบเด้อต่อมันผูกอ่ะหมดเลยละแต่เอาไว้เป็นเทคนิคของเพิ่นนะครับแต่ว่าเขาก็ได้หลายๆรูปที่ได้จัดรายการทันในวิทยุเขาผมเองมีความประสงค์อยากความหลากหลายนะอย่างพระไตรปิฎกขึ้นเขาได้ใจเบิร์นได้แล้วสาธุมาแทนรายการผมหมดเวลาพอดีเลยได้ว่าที่นี่เขาได้ที่สุดไทยใหญ่ไปเสาะหาทุกเจ้าไทยใหญ่มาจัดพงนะยองมีละใครเอาสื่อสารครับอย่างคนเจ้าพุทธที่เป็นไทยใหญ่อะเวลามีกิจกรรมอย่างนะกูเต้าแต่หมดเขาได้เอาเขาได้ทุกเจ้าที่ผู้จะผู้ไทยใหญ่นะมาจัดรายการแบ่งเวลานะหาอยู่นะมหาจารย์เปิ้นไปตังปุ้นมันมาใหญ่แท้
ไปตั้งแผงไปตั้งอู้ไทยอู้อย่างมันบอกอู้วันไทยใหญ่อ่ะอ้อขาบอกมันมีอีอ่ะแล้วก็ได้อีนะกูเต้าเพื่อปัญหายังมาเจอจ้ะอู้นักแต่ว่าคนที่จะมาอู้เป็นน้ำเป็นธรรมอีบอกเขาจะพอมีเพราะนั้นต้องหาว่าบอกให้ทางมจรอาจารย์ไพศาลช่วยเสาะทุกเจ้าไทยใหญ่ที่เป็นอันปริญญาอย่างห้องมาอู้ได้ไปเปลืองถ้าอู้ถึงมาอารีนะถ้าไทยใหญ่ติด96นะงานวิทยุนี่นะน้องกูเต้าเนี่ยว่าจะแห่กันมาได้น้องคนไทยใหญ่เป็นนั่งนะเนี่ยบอกให้ท่านครูบากูเต้าจัดหาว่าจะองค์หนึ่งมันจะได้เพิ่มเนื้อหาสาระต่างๆคือครบถ้วนบางครั้งคิดเหมือนกันผมก็ได้อีสานโดยอู้อีสานอะเพราะเมื่อก่อนผมอยู่กรุงเทพผมบวชอยู่ผมอู้เหนือคนติดใจคนเหนืออยู่ที่ภาคกลางได้ฟังวิทยุที่ผมอู้เมืองเหนือเขามีแฟนเยอะถ้าบ้านเฮานี่คนอีสานก็มาใจน้อยถ้ามาจัดรายการอีสานห้องยังห้องแอมมันก็จะได้เป็นรสชาติธรรมะมันได้เข้าถึงคนหลายประเภทและก็ความน่าสนใจมันก็จะมีขึ้นนะเพราะมันหลายรสหลายชาติเยอะเนี่ยต้องการว่าแต่ห้างเวลาไปละหาบุคลากรที่น่าสนใจมาออกอยู่นะครับถ้าหากท่านใดเนื่องอาจารย์ไพศาลเนี่ยหมอจะรอถ้ามี มีแนวแบบอย่างเงี้ยสนใจนะมันจะได้มีความเครือข่ายทีนี้ได้นครสวรรค์นั่นโอ้เพิ่งใจขนาดนั้น เพิ่งใจนะครับ ตอนนี้เขาจะมากล่าวคำถวายเนาะแล้วก็จะได้พิจารณาภาพป่าแล้วก็จะได้บรมวลนะครับตั้งใจเน้อตั้งใจเน้อ เขาไม่ต้องไหว้พระห้าศีลเนาะกล่าวคำถวายเลยเนาะพ่อเดี๋ยวเจ้าไปแล้วทุกท่านเนอะทุกท่านที่นี่เป็นตัวแทนเจ้าบ้านเนอะตั้งนะโมพร้อมกัน3 จบเนอะนะครับเดี๋ยวก่อนตั้งนะโมน้อยไปจราจรมันที่สักคนนะเขาว่าเขาจะไปเข้าเว้นจ่ายไปเลี้ยง อาจารย์ไพศาลสุมาเนี่ยอาจารย์ไพศาลจ่ายไปเลี้ยงของจราจรคนละ400 โบกมือ ไปจะไป ห้องมานี่ปกติคือเขา300ขึ้นหน่อยถ้าเขาหึงวันนี้นั่งนะเขาหน้ามาลงได้แล้วมาขึ้นติ๊กแม่นเนาะก็เขาจะหูมายังเขาว่าจะไปเข้าเวรไปให้พอดี มาได้พอดีคนละสีเนี่ยมานี่นะมาเนี่ยขอจราจรมาทางนี้ก็มาวันนี้รถบัดติดก็เพราะจราจรนี่แหละรถติดก็เพราะจราจรนี่แหละ ขวางเนาะขอเมตตากำเตอสองหมอบแม่นสาธุเนอเขาแบ่งกันเด้อฮะสองนี่สอดมอพวกเนี่ยแบ่งกึ่งเนี่ยแบ่งกึ่งแบ่งกึ่งท้ายหูกันเอาขอบพระคุณเนอะขอแบ่งกึ่งกันเนอะ2ดี2ดีแล้วครับ2เลยครับครับสาธุเนอะอันปีหน้าถ้าประกาศเสียนมาใหม่เนอะนะครับครับแล้วโมเดลนอมมีอย่างห้องบติดค้างกันแล้วเนาะครับพวกตั้งนะโมพร้อมกันเนอะ นะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมานิมะยังพันเตปังสุกุลาจีวลานิสัปริวาลานิภิกขุสังฆสสะ
โอโนชยามะสาธุโนพันเตภิกขุสังโฆอิมานิปังสุกุลาจีวลานิสัปปลิวาลานิปฏิคันหาตุอัมหากังทีคันลตังหิตายะสุขายะข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพระเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายซึ่งผ้าปังสกุลจีวรพร้อมของบริวารทั้งหลายเหล่านี้แด่ภิกษุสงฆ์ขอภิกษุสงฆ์จงรับผ้าปังสกุลจีวรพร้อมของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อความสุขความเจริญความชัดเจนของวิทยุคลื่น96 เมกะเฮิรตซ์ไปตลอดกาลนานเทินสาธุขอเมตตาพิจารณากำเนิดเอาทายหูปนิมนต์เอาบทต้องเอาระดับปัดเปิดปีกแล้วเอาไปแล้วเอาไปแล้วเอาเนี่ยเอาถ่ายรูปกันมั้งเดี๋ยวขอท่านอาจารย์ดร.พามโดยกล่าวปิดก่อนจะปิดถ่ายทอดบนนี้นะเนาะเดี๋ยวกล่าวกันเลยปิดถ่ายทอดเด้อเอาพิจารณาก่อนปันป้อนนี่ก่อนไม่ไหนผ้าไม่ไหนผ้านะครับนะครับเนี่ยนะครับผ้าปังสกุลอยู่ประเทศในปัจจาในอดีตอิมังปังสุกุละจีวลังอัสสมิกังไมหังปาปุนาติอิมังปังสุกุละจีวลังอัสสมิกังไมหังปาปุนาติอิมังปังสุกุละจีวลังอัสสมิกังไมหังปาปุนาติอะไรครับเดี๋ยวขอฮับป้อนเต็มก็เนี่ยมีอย่างยกไปถวายพวกนี้มีต้นอย่างพ่องยกไปถวายเอาป้อนก็มาโอ้ละเอามีอย่างเอาไปถวายเป็นเครื่องมือปั่นป้อนนี่ไปหอมเอามาสักหน่อยเอามาเป็นเจ้าถ่ายทอดแม่บุญโดดดึงเน็ตแต่อันนี้ว่าบุญถวายโอ้เอาปั่นป้อนยาวๆเนอะปั่นป้อนนั่นนะฮะแม่บุญโดนครับยะถาวาลิวหาปูลาปลิปุเรนติสากลังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจจตุสเปปุเรนโตสังกปาจันโตปนะละโสยะถามณิโจติละโสยะถาบัดนี้หมายมีสมณะสัตตาและมูลสัทธาคณะวิทยากรจัดรายการวิทยุอันมีพ่อครูวันลบนามวงพรมเป็นเป็นประธานปากันสลงคงฝ่ายน้อมนำมายังจตุปัจจัยไตรยาทานต้นผ้าป่ามาทัปนาฝ่ายเป็นตานเปิดจักนำเอาจตุปัจจัยอันใดจากการทอดผ้าป่านี้ไปตอนนบำรุงสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติและจริยธรรมคลื่น FM 96ว่าสนิทแต่ดีหลีแม้นกำมักกำผาธนาแห่งเจ้าสมณะศรัทธาและมูลศรัทธาทั้งหลายมีโดยประการชันใดสมิจตุจุงคือปันอุดมสมโนในฝ่ายอ่างจุงอย่างจุประการนั้นจุงจังมีเตียงแต่ดีหลีตามบาทคาถาบาลีดังต่อไปนี้วิวัชชันตุสัพพะโลกโควินาศตุมาเตภวัตวันโยสุขิธิขายุโกภวะอภิวันธนาสิริจังวุฒาปัจจายโนจัตตาโลธรรมวัฏติอายุวันโนสุขังภาลังอายุวั
ทะโกธนวัตสุขาวัตทะโกโหตุสัพพทาทุกขโลกพยาเวลาโสกาสัตตุจุปัฏฐวาอเนกาอันตรายาปิวินาศสันตุจเตจะสาภวติทิทานังลาภังโสทิภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุฒิจะยัสวาสตวัตสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธาเวนัสสัทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสัมมานุภาเวนัสสัทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสสัทธาโสติภวันตุเต สาธุสาธุสาธุก่อนที่จะท่านอาจารย์พระมหาอำนวยจะกล่าวปิดการถ่ายทอดถึงหมดทั้งเสียงเขาบินหน้าไปตั้งพุทธิผมว่าเจ้าเนาะข้อเก่านะดวงวิญญาณเป็นนั่งเต็มหมดอะถูกประหารชีวิตพองอย่างว่าเนาะเขาแผ่เมตตาเนี่ยหลวงพ่อใจแผ่เมตตานักไว้แล้ว ขึ้นต้นเสียงก็มาเสียงผมมันใหญ่อีตังเนี่ยวันนี้นะครับอันนี้ก็วันนี้เดี๋ยวโอ้อิตังตานากัมมังนิพพานาปัญญายโยโหนตุโนนิจังอิตังศีลกัมมังนิพพานาปัญญายโยโหนตุโนนิจังอิตังภาวนากัมมังนิพนาปัจจายโยโหตุโนนิจังยังกินเจกุสาลังกาตาปังกัมมังสัพเพหิกาเตหิกาตังบุญยังโนอนุโมตันตุสุนันตุพุนโตเยเทวาอาสามิงธาเนอาทิกาตาทิคายุกาหุนโตสัพพสัตตานังสุขีอัตตานังนิหาลันตุมาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาปามุญจันตุสัพเพยาระกาสุขิตาโหนตุทุกขาปามุญจันตุสัพเพอายาตากาสุขิตาโหนตุทุกขามปามุญจันตุสัพเพภิกษายะขาสาเปเปตาสุขิตาโหนตุทุกขามปามุญจันตุสัพเพนาคาตาสุขิตาโหนตุทุกขามปามุญจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขามปามุญจันตุสัพเพอาจาริโยปัจฉายาสุขิตาโหตุทุกขามปามุญจันตุสัพเพอาจาริวันตามิพันเตสัพพังอาปาลาทังคามาทะเมพันเตกะตังปุญญังสามินานุโมติสามินากะตังปุญญังไมหังทาตปังสาธุ
สาธุอนุโมทามิ จัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลัง สาธุเบื้องท้ายนี้ขอเมตตาท่านอาจารย์พระมหาหน่วยได้กล่าวธรรมะอะไรก็ได้แล้วแต่จะกล่าวด้วยปิดรายการเดี๋ยวนี้นะครับสาธุขอเมตตาครับ ด้วยบารมีของหลวงพ่อพระครูปริยัติครูบาอาจารย์ของอาตมาภาพที่อยู่ณที่นี้พระคุณเจ้าที่เคารพนับถือทุกรูปแล้วก็ท่านสาธุชนทุกท่านเส้นทางการสร้างบารมีของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของพวกเรานั้นยาวนานถึง20อสงไขยกำไรแสนกับโบราณท่านว่าจิตติตังสัตตะสังเขยังทรงดำริไว้ในพระทัย7อสงไขยทรงเปล่งเป็นถ้อยวาจาจำนวน9อสงไขยและหลังจากได้รับพุทธพยากรทรงตั้งมโนมั่นที่จะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตลอด4อสงไขยกำไรแสนกับในคัมภีร์สัมภารวิบากนั้นท่านพรรณนาว่าบนเส้นทางของการสร้างบารมีของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นหากนำกองกระดูกหรืออัฐิที่ทรงสูญเสียพระชนชีพทอดทิ้งพระวรกายในสังสารวัฏคือการเวียนว่ายตายเกิดมากองแล้วท่านบอกจะท่วมทับภูเขาจักรวาลหากนำเนื้อที่ทงสละเป็นทานมาประมวลรวบรวมไปแล้วมากกว่าผืนแผ่นดินทั้งมวลรวมกันหากจะนำน้ำหรือว่านำน้ำพระเนตรของพระองค์ที่หลั่งไหลเพราะความระทมทุกข์ในสังสารวัฏนั้นมารวมกันมากกว่าน้ำในมหาสมุทรทั้ง4มารวมกันหากนำดวงพระเนตรที่ทรงสละเป็นทานมารวมกันแล้วมากกว่าดวงดาวดาราบนท้องฟ้ามารวมกันหากจะนำหยาดพระโลหิตที่ทรงสละเพื่อเวนยสัตว์ทั้งปวงมารวมกันนั้นโบราณท่านว่ามากกว่าแหล่งน้ำทั้งปวงในพื้นพระสุนทรามารวมกันเส้นทางการสร้างบารมีของพระองค์ยาวนานอย่างที่สุดแต่ครั้นถึงการตรัสรู้ทรงใช้เวลา45ปีในการเผยแผ่พระธรรมถ้าเทียบกับเส้นทางการสร้างบารมี20อสงไขยกับแสนกับแต่45ปีในการเผยแผ่ธรรมกับพระธรรมคำสอน 84,000 พระธรรมขันธ์อันจำแนกเป็นพระวินัยพระสูตรและพระอภิธรรมแต่เราทั้งหลายที่เป็นเหล่าพุทธบุตรที่นำธรรมะของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาถ่ายทอดผ่านทางรายการธรรมะรายการวิทยุและเหล่าท่านสาธุชนทุกท่านที่รับฟังนั้นเป็นเพียงเศษอนูเพียงเศษธุลีของคำสอนธรรมะแม้เราทั้งหลายขวนขวายเสียสละด้วยความศรัทธาความรักอย่างสูงสุดต่อพระพุทธเจ้าของพวกเราช่วยกันหมุนกงล้อแห่งธรรมแม้เราทั้งหลายจะเพียง1ธุลีที่เข้าถึงคำสอนแต่เชื่อว่าบุญบารมีที่เราทั้งหลายนั้นสร้างสมกันก็จะทำให้ธรรมะของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทรงใช้เส้นทางยาวนานเหลือเกินสร้างสมมาถึงพวกเราได้ถูกสานต่อส่งต่อไปอย่างไม่ขาดสายสำหรับบ่ายวันนี้กิจกรรมการร่วมสร้างบารมีในการค้ำชูคลื่น96หมุนกงล้อแห่งธรรมก็ขอยุติลงแต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลจงบังเกิดแก่คณะสงฆ์และสาธุชนทุกท่านเหล่าคนของพระรัตนตรัยทุกท่านขอกราบอนุโมทนาและขออนุโมทนาสาธุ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 ขอบพระคุณท่านขึ้น104เนาะท่านพระครูวิศวัตรเนาะที่ทำการเกาะสัญญาณถ่ายทอดสดตลอดหลายคลื่นโดยนะครับวิทยุ96ขอได้เกาะสัญญาณนี้ไปขอกราบขอบพระคุณท่านพระครูสมุวิศวัตรณโอกาสนี้ตัวนะครับขอบพระคุณแล้วก็ขอบพระคุณทุกท่านที่ฟังอยู่ทางบ้านนะครับคิดว่าเมื่อมีโอกาสข้างหน้าจะได้มีการถ่ายทอดทำต่อไปครับวันนี้ถ้ามีอย่างขัดตกบกพร่องในนามของผอ.สถานีคลื่น96ขอ
อาโหสิกรรมเนอะและขอสุมาเถอะนะครับปะกันใหม่ในโอกาสต่อไปขอบพระคุณครับทุกท่านครับสาธุครับมาเป็นยังถ่ายทอดตัดสัญญาณไปแล้วก็ถ่ายทอดด้วยครับ